รงเย็นที่คุณณสุภักขนันท์กิรติรัชตพรคุณจารุวิทย์บุญประกอบเด็กชายวชิรวิทย์บุญประกอบพร้อมด้วยคุณวิษณุวงเกตน้อมเป็นเจ้าภาพโรงเย็น7โรงละ 65,000 บาทขออนุโมทนาสาธุกับคณะท่านเจ้าภาพขออนุโมทนาท่านเจ้าภาพรับเป็นเจ้าภาพถวายมหาสังฆทานแด่พระสงฆ์สามเณรขออนุโมทนาท่านรองศาสตราจารย์ดร.เกียรติศักดิ์นารำปางหอชัยกิติคุณปองทองเจ้าพ่อหนานทิพย์ช้างบ้านท่อตำบลสันทรายอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่พร้อมคณะลูกศิษย์ทุกท่านและคณะกัลยาณมิตรทุกคนน้อมถวายข้าวสารไข่ดิบน้ำมันพืชน้อมถวายปัจจัยสมทบทุนภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สามเณรและน้อมถวายทุนการศึกษาสามเณรของโรงเรียนธรรมราชศึกษาวัดพระสิงห์วรมหาวิหารตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่คณะที่2นั้นขออนุโมทนาคุณธีรชาติธีรวิทยากุลพิอุตเป็นต่อได้น้อมถวายข้าวสารไข่ดิบน้ำมันพืชน้อมถวายปัจจัยสมทบทุนภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สามเณรและน้อมถวายทุนการศึกษาสามเณรของโรงเรียนหางดงสังฆราชอุปถัมภ์วัดกำแพงงามตำบลหางดงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ท่านที่3ขออนุโมทนาคุณรัตรวิพัฒน์พลบุญคุณใบเฟิร์นดารานักแสดงพิธีกรได้น้อมถวายข้าวสารไข่ดิบน้ำมันพืชน้อมถวายปัจจัยสมทบทุนภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สามเณรได้น้อมถวายทุนการศึกษาสามเณรของโรงเรียนสันปะตองศึกษาวัดศรีปันเงินตำบลยุหว่าอำเภอสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่คณะที่4ขออนุโมทนาคุณชัดชัยจำเนียนกุลพี่บอลเชิญยิ้มดารานักร้องนักแสดงพิธีกรยูทูบเบอร์นักธุรกิจได้น้อมถวายข้าวสารไข่ดิบน้ำมันพืชน้อมถวายปัจจัยสมทบทุนภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สามเณรและน้อมถวายทุนการศึกษาสามเณรของโรงเรียนหอประยัติศึกษาวัดพระธาตุธริพุนชัยวรมหาวิหารตำบลในเมืองอำเภอเมืองลำพูนจังหวัดเชียงใหม่คณะที่5คุณแม่อาทิชายานรัชเมธีเจ้าของอาทิชาการ์เด้นฟาร์มซึ่งมีฟาร์มควายงามและผสมควายงามที่ร่วมทำกับคุณน้ำระพีพัฒน์ดารานักแสดงพร้อมด้วยคุณจักรินยานรัชเมธีคุณนัทธริกายานรัชเมธีคุณวารุณีจันทิพย์น้อมถวายข้าวสารไข่ดิบน้ำมันพืชน้อมถวายปัจจัยทุนการศึกษาแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรโรงเรียนดอยสะเก็ดพดุงศาสตร์พระปริยติธรรมแผนกสามัญวัดปทุมสารารามตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ได้น้อมอนุโมทนาถวายทุนการศึกษาด้วยแด่พระสงฆ์สามเณรในวันนี้เรียนทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงในมณฑลพิธีวัดคันธารามแห่งนี้แล้วขออนุญาตเรียนเชิญได้หาที่นั่งให้เป็นที่สัปปายะและเราจะได้ร่วมประกอบพิธีการถวายโรงศพและถวายโรงเย็นถวาย
ทุนการศึกษาแด่พระสงฆ์สามเณรในโอกาสนี้ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่และประกอบเป็นบุญประจำเดือนทุกวันที่16ของเดือนเราจะมาร่วมกันถวายโรงศพและโรงเย็นแด่ผู้ยากไร้แด่ผู้อนาถาในถิ่นทุรกันดารก็ได้อาศัยน้ำใจของท่านสาธุชนผู้ที่เดินทางมาร่วมอนุโมทนาบุญทั้งที่ติดตามในส่วนที่ผู้ที่ติดตามใน Facebook ไลฟ์ก็ดีในส่วนที่เดินทางมาร่วมด้วยตนเองณวัดคันธารามแห่งนี้และผู้ที่ได้รับชมรับฟังในขณะนี้และมาในพิธีในวันนี้จะร่วมอนุโมทนาในลำดับขั้นตอนของพิธีการในวันนี้เมื่อท่านประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจะได้รับเกียรติจากท่านผู้มีเกียรติจำนวน18ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานจุดเทียนมหามงคลบนสัตพันธ์และศาสนพิธีกรได้กล่าวนำคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระรับศีลพระสงฆ์ทั้งนั้นสวดเจริญพระพุทธมนต์ประธานและผู้มีเกียรติได้ทอดผ้าไตรบังสกุลจำนวน32ไตรท่านอาจารย์พระมหาบัณฑิตญาณเมธีที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอสันปะตองเจ้าวาดวัดคันธารามกล่าวนำคำถวายโรงศพและกล่าวคำอธิษฐานจิตหลังจากนั้นจะได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่โรงเรียนพระสงฆ์สามเณรอันมีรองศาสตราจารย์ดร.เกียรติศักดิ์นารำปางอาจารย์โอได้น้อมถวายทุนการศึกษาและข้าวสารไข่ดิบน้ำมันพืชแด่พระสงฆ์สามเณรผู้ที่ศึกษาโรงเรียนธรรมราชศึกษาวัดพระสิงห์วรมหาวิหารอำเภอเมืองเชียงใหม่คณะที่2คุณอาชิตธีรวิทยากุลพี่อุดเป็นต่อดารานักแสดงจะได้น้อมถวายแด่พระสงฆ์สามเณรโรงเรียนหางดงสังฆราชอุปถัมภ์วัดกำแพงงามอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่คุณรัตรวิพัฒน์พลบุญคุณใบเฟิร์นจะน้อมถวายแด่พระสงฆ์สามเณรโรงเรียนสัมปะตองศึกษาวัดศรีปันเงินอำเภอสัมปะตองจังหวัดเชียงใหม่คุณชัดชัยจำเนียนกุลพี่บอลเชิญยิ้มจะได้น้อมถวายโรงเรียนหอประยัติศึกษาวัดพระธาตุธริพุนชัยวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนคณะที่5คุณแม่อาทิชายานะรัชเมธีพร้อมครอบครัวจะได้ถวายแด่พระสงฆ์สามเณรโรงเรียนดอยสะเก็ดพดุงศาสตร์วัดปทุมสารารามอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่และจะได้มอบทุนการศึกษาถวายแด่พระเดชพระคุณพระราชวชิรากรเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์จำนวน100ทุนจะได้มอบปัจจัยถวายสมทบแด่พระสงฆ์สามเณรอาพาธถวายแด่หลวงพ่อท่านพระครูสถิตเขมาพินันท์รักษาการเจ้าคณะอำเภอสันปะตองวัดอินทรวิชัยแม่ข่องคณะสงฆ์อำเภอสันปะตอง8นั้นจะได้น้อมถวายเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์แด่คณะสงฆ์อำเภอสันปะตองและจะได้น้อมถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์เมื่อได้ถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์แล้วจะได้น้อมถวายภัตตาหารและบริวารทั้งปวงประธานผู้มีเกียรติทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาน้อมประเคนทยธรรมแด่พระสงฆ์สามเณรประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนิยกถาพระสงฆ์ทั้งนั้นอนุโมทนา
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้กรวดน้ำรับพรและประกอบพิธีมอบโรงเย็นลงศพเด็กน้ำมันเผาศพผ้าห่มศพผ้าห่อศพแก่มูลนิธิและองค์กรสารกุศลได้เป็นเสร็จพิธีจึงขออนุญาตเรียนประกาศเพื่อทราบเพื่อที่จะได้ปฏิบัติในขั้นตอนของการปฏิบัติพิธีในวันนี้กับขออนุโมทนาวันนี้เราจะได้รับทราบในสายกองบุญสายกองกุศลที่เราจะได้มอบโรงศพและโรงเย็นประจำวันที่16สิงหาคมพุทธศักราช2569ซึ่งมีหน่วยงานกู้ภัยสมาคมโรงพยาบาลวัดหนึ่งนั้นโรงพยาบาลลีตำบลลีอำเภอลีจังหวัดลำพูน20โรงกู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่าตำบลปงทุ่งอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่20โรงผ้าห่อศพ5พับคณะที่3ชมรมตอบโต้ภัยพิบัติเชียงใหม่ตำบลสันทรายหลวงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่20โรงผ้าห่อศพ5พับมูลนิธิเพชรเกษมเชียงใหม่ตำบลช้างคานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่20โรงผ้าห่อศพ5พับสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยเกาะคาตำบลสาราอำเภอเกาะคาจังหวัดเชียงใหม่20โรงผ้าห่อศพ5พับคณะที่6สมาคมกู้ภัยลำปางจุดเมืองปานตำบลทุ่งกวาวอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง20โรงผ้าห่อศพ5พับคณะที่7มูลที่กู้ภัยลำปางจุดเม็ดตุ๋ยตำบลบ้านเอื้อมอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง20โรงผ้าห่อศพ5พับสมาคมกู้ภัยรวมใจลำพูนตำบลในเมืองอำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูนโรงศพ20โรงผ้าห่อศพ5พับคณะที่9สมาคมกู้ภัยเมตตาธรรมจังหวัดเชียงใหม่20โรงผ้าขาวห่อศพ5พับศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดน้ำพุตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน20โรงศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดสาราตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่20โรงศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดโชติกุลสุวรรณารามวัดหมูบุญตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่20โรงและที่จะได้มารับโรงเย็นจำนวน7โรงนั้น1โรงพยาบาลนครพิงค์ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่2หมู่บ้านเปาสามขาตำบลออนกลางอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่3ศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดลอยเคาะตำบลช้างม้อยอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่4ศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดมหาธาตุตำบลในเมืองอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์5ศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดคุ้งตะเภาตำบลบ้านคุ้งตะเภาอำเภอเมืองอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์6ศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดโพธิยารามตำบลสารจิตตำบลสารจิตอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย7ศูนย์ช่วยเหลือเขตสงเคราะห์สงเคราะห์เขตวัดขอนทองคำตำบลถ้ำกระต่ายทองอำเภอพานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรและที่จะได้มารับโรงศพเด็กสมาคมดับเพลิงร่วมกตัญญูเชียงใหม่ตำบลสันพเนตรอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่20โรงสำนักงานเทศบาลตำบลนาแก้วอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง
งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจำนวน20โรงน้ำมันเผาศพ100ถังจำนวน2,000 ลิตรศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดมหาธาตุตำบลในเมืองอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์2ถังศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เมตตาองค์กรผู้ปิดทองหลังพระทำความดีอวดผี8ถังต้องขออนุโมทนาในกองบุญกองกุศลทุกท่านที่ได้ร่วมน้อมถวายปัจจัยในการบริจาคโลงศพโลงเย็นและน้ำมันเผาศพและผ้าห่อศพทั้งหลายทั้งปวงในวันนี้ท่านที่ได้รับทราบได้อนุโมทนาได้มาร่วมในกุศลในพิธีบุญนี้จะติดตามเราไปในทุกที่เพราะบุญนี้จึงเปรียบเสมือนเงาที่เฝ้าตามติดบุญเป็นมิตรในทุกที่คอยช่วยเหลือเอื้ออารีห่างราคีปลอดภัยภัยถ้าบุญพิทักษ์บุญรักษาบุญนำพาพบสุขสดใสแม้ชีพรับดับร่วงไปบุญนี้ส่งให้เราสุขสวัสดีซึ่งเดินทางมาณวัดคันธารามแห่งนี้ได้สักการะบูชาองค์พระพุทธปฏิมาประธานซึ่งอยู่ในวิหารเรียบร้อยได้กราบสักการะหลวงพ่อปลดหนี้กราบสักการะเศรษฐีนวโกฏและขอพรพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณทันใจปังประทานพรวันนี้ขอให้ได้เรียกว่าพ่อปู่จะให้พรว่าใครจนไม่มีกินไม่มีใช้ปู่ให้รวยให้มีกินให้มีใช้คนไหนรวยแล้วปู่จะให้พรรวยยิ่งขึ้นไปซึ่งถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราท่านทั้งหลายได้มาร่วมบุญใหญ่กองบุญใหญ่กุศลใหญ่ทุกวันที่16ของเดือนเราจะได้มาร่วมบุญกันณที่วัดคันธารามแห่งนี้ซึ่งถือว่าเป็นที่เดียวและเป็นที่แรกในจังหวัดเชียงใหม่ที่ถวายชัยธรรมก็ดีและสาธารณภัยช่วยเหลือสาธารณภัยต่างๆเรียกว่าผู้ยากจนเข็นใจก็จะได้ช่วยในส่วนที่ท่านอาจารย์พระมหาบัณฑิตญาณเมธีได้บอกบุญได้ประชาสัมพันธ์ได้ช่วยเหลือทุกองค์กรเรียกว่ามาวันนี้มาหลายจังหวัดทั้งในจังหวัดเชียงใหม่ลำปางในจังหวัดใกล้เคียงเช่นลำพูนและจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นที่สุดก็มาร่วมบุญวันนี้ถือว่ามาร่วมเป็นบุญใหญ่สร้างกุศลไว้ที่ใจนำเราไปในทุกที่ทรัพย์สมบัติอื่นถึงเรามีทิ้งทันทีเมื่อเราตายบุญนี้จะติดตามเราไปในทุกที่และในทุกที่ทุกสถานในการทุกเมื่อเราได้กระทำบำเพ็ญในกองบุญกองกุศลอย่าได้คิดว่าบุญเล็กบุญน้อยที่เราได้ร่วมกันถวายจะไม่มีผลบุญกุศลนั้นจึงมีกุศลมากเปรียบเสมือนว่าเวลาเรารดน้ำต้นไม้ไม่ได้เห็นความเติบโตของต้นไม้แต่เพราะว่าต้นไม้จะเติบโตอยู่ทุกวันเวลาเราไปถวายสังฆทานพระท่านก็จะบอกว่าเวลากวดน้ำแล้วให้นำน้ำไปรดที่ต้นไม้เป็นรดไปรดที่ต้นไม้เราจึงเห็นว่าน้ำที่รดที่ต้นไม้เราไม่สามารถสังเกตได้ว่าต้นไม้นั้นเจริญเติบโตในขณะที่เรารดน้ำลงไปแต่ว่าต้นไม้นั้นมีความเจริญทุกวันเหมือนกับกองบุญกองกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้ทำแล้วไม่ได้เห็นว่าบุญที่เราทำนั้นอาจจะเจริญขึ้นทุกวัน
แต่ว่าบุญนั้นจะเรียกว่าเซฟเอาไว้ในใจของเราบุญนั้นจะอยู่ในใจของเราอยู่เสมอแม้ว่าเราจะทำน้อยๆทำบ่อยๆบุญกุศลนั้นก็จะเจริญขึ้นอยู่ทุกวันไปจนกระทั่งว่าบุญนั้นได้ส่งผลให้กับเราเมื่อได้สมปรารถนาบุญบันดาลให้เราได้มีทุกสิ่งทุกอย่างได้แคล้วคลาดจากพยันอันตรายได้แคล้วบ่วงมารต่างๆก็เพราะอาศัยบุญวันนี้เดินทางมาณวัดคันธารามแห่งนี้ซึ่งได้รับเกียรติจากเราศิลปินดารานักร้องนักแสดงพิธีกรยูทูบเบอร์ที่ได้เดินทางมาในวันนี้ซึ่งนำโดยคุณอาชิตธีรวิทยาตระกูลพี่อุดเป็นต่อคุณรัตน์ระวิพัฒน์พลบุญพี่ใบเฟิร์นดารานักแสดงพิธีกรคุณชัดชัยจำเนียนกุลพี่บอลเชิญยิ้มดารานักแสดงพิธีกรยูทูบเบอร์นักธุรกิจแล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ดร.เกียรติศักดิ์นารำปางหอชัยกิตติคุณปองทองเจ้าพ่อหนานติบช้างได้กรุณาเดินทางมาในมณฑลพิธีในวันนี้ได้ทุกท่านทั้งที่ได้เอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดีเราได้มาร่วมสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับสังคมของเราให้น่าอยู่ด้วยการแบ่งปันด้วยคำว่าให้เมตตาให้สิ่งดีๆให้สิ่งที่มีประโยชน์เพื่อการพัฒนาตนพัฒนาคนพัฒนาชาติและเราในวันนี้นั้นถือว่าเราได้มาร่วมบุญกันอย่างเต็มที่ทุกวันที่16ทั้งที่ได้มาก็ดีไม่ได้มาก็ดีแต่ได้ร่วมอนุโมทนากุศลนี้หากว่าทราบไปถึงอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายท่านก็จะอวยชัยให้พรกับเราท่านทั้งหลายได้ให้แคล้วบ่วงมารได้พบสิ่งดีๆในชีวิตให้ความสมความมุ่งมา่ปรารถนาที่เราได้ตั้งใจและนี้ทำบุญให้อธิษฐานทำทานได้สละเพราะบุญกุศลที่เราทำนั้นมีมากหากจะนับเป็นปริมาณนับไม่ได้เพราะว่าบุญกุศลที่เราได้กระทำในวันนี้นั้นทั้งถวายทุนการศึกษาแด่พระสงฆ์องค์สามเณรด้วยถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์สามเณรด้วยวันนี้ได้ถวายทุนการศึกษาแด่พระสงฆ์สามเณรนั้นในหลายโรงเรียนเรียกว่าหลายวัดในการศึกษาเรียกว่าให้ทานก่อนใครเป็นใหญ่ในจักรวาลวันนี้จึงได้อนุโมทนาพระสงฆ์สามเณรก็จะได้มารับทุนการศึกษาและมีเรียกว่าได้ฉันข้าวฉันน้ำที่ท่านสาธุชนท่านผู้เป็นเจ้าภาพได้ถวายเมื่อเราได้ถวายภัตตาหารเพลก็ดีถวายน้ำก็ดีดังพระท่านให้พรว่าอายุโทเรียกว่าอายุโทให้ข้าวให้น้ำได้ชื่อว่าให้อายุนะครับในวันนี้ในทางคณะเหล่าศิลปินดารานักร้องนักแสดงมีพี่อุดเป็นต่อพี่บอลเชิญยิ้มแล้วก็คนใบเฟิร์นนี่มาตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะได้รับทราบนี่อนุโมทนาในกองบุญกองกุศลร่วมมาเป็นเจ้าภาพในวันนี้ทั้งในทุนการศึกษาและถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์สามเณรด้วยและก็ถวายเป็นเจ้าภาพถวายโรงเย็นอีกด้วยและทุกคนทุกท่านที่เดินทางมาในวันนี้ได้มาร่วมอนุโมทนาเรียกว่ามากระทำบุญนั้นให้ยิ่งขึ้นไปตั้งจิตตั้งใจตั้งไว้ให้ดีตั้งแต่บัดนี้ขอตรงตั้งใจที่จะได้กระทำบำเพ็ญสิ่งที่ดีๆ
ที่เราจะได้ให้มอบให้กับสังคมให้เพื่อพัฒนาสังคมนั้นให้น่าอยู่ และเป็นที่เรียกว่าเป็นที่ปลอดภัยมีน้ำใจให้กันคำว่าให้นั้นไม่มีที่สิ้นสุดเรียกว่าเขียนง่ายๆคำสั้นๆเขียนง่ายๆแต่ทำได้ยากคำว่าให้นี่เรียกว่าหาได้โดยยากวันนี้ทุกท่านเดินทางมาด้วยใจแล้วมาให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามโนปุพังขมาธรรมาเป็นต้นเรียกว่าทำทุกอย่างนั้นมีใจเป็นประธานวันนี้มีใจแล้วจึงมาให้ทานให้การบริจาคเป็นจาคะเรียกว่าให้ทั้งถวายทานไว้ในบวรพระพุทธศาสนาด้วยเพราะว่าพระสงฆ์นั้นเป็นเนื้อนาบุญของพระพุทธศาสนาดังที่เราได้สวดสรรเสริญว่าปุญญเขตังโลกัสสะพระสงฆ์นั้นเป็นเนื้อนาบุญของชาวโลกวันนี้เราได้มาให้ทุนการศึกษาถวายเพลแด่พระสงฆ์ด้วยได้มาให้การบริจาคทานแด่เป็นโรงศพโรงเย็นเรียกว่าให้ทานที่ให้ตลอดวันนี้ในขณะนี้เราศิลปินดารานักร้องนักแสดงพิธีกรยูทูบเบอร์นะครับซึ่งนำโดยพี่อุ๊ดเป็นต่อคนใบเฟิร์นและก็พี่บอลเชิญยิ้มได้กรุณาเดินทางมาถึงในมณฑลพิธีแห่งนี้แล้วนะครับสักครู่หนึ่งนั้นจะได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์พลตินเรศจิตรักษ์ศาสนพิธีกรจะได้นำเราท่านทั้งหลายได้เข้าสู่พิธีการเป็นลำดับไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับกับทุนการศึกษาในวันนี้ที่จะได้มอบถวายแด่พระสงฆ์เรียกว่าพระสงฆ์สามเณรเพราะว่าเราจะได้น้อมถวายเป็นกำลังใจให้พระสงฆ์นั้นได้มีกำลังใจในการศึกษาซึ่งในช่วงเข้าพรรษานั้นพระสงฆ์สามเณรก็จะได้ศึกษาพระธรรมวินัยในบวรพระพุทธศาสนาจะถามว่าเมื่อครั้งพุทธกาลนั้นมีผู้ที่พระสงฆ์ได้กราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่าธุระในพุทธศาสนานั้นมีกี่อย่างอะไรบ้างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสบอกพระสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาว่าธุระในบวรพระพุทธศาสนานั้นมีอยู่สองอย่างหนึ่งคันธะธุระสองวิปัสสนาธุระคันธะธุระคือการศึกษาพุทธพจน์บทใดบทหนึ่งเรียกว่านิกายหนึ่งสองนิกายสามนิกายก็ดีเป็นการศึกษาพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าด้วยการพระปริยัติเพื่อนำมาปฏิบัติให้เกิดปฏิเวทการศึกษาของพระสงฆ์องค์สามเณรในปัจจุบันจึงอาศัยกำลังศรัทธาของท่านสาธุชนที่เดินทางมาร่วมในกองบุญกองกุศลที่ได้ร่วมมอบทุนการศึกษาในวันนี้ถือว่ามอบได้ถวายทุนการศึกษาให้ทานก่อนใครเป็นใหญ่ในจักรวาลวันนี้ได้ตั้งจิตอธิษฐานทำบุญนั้นให้สละบุญกุศลนี้จึงมีมากมีพละอานิสงส์มากดังนั้นทุนการศึกษาในด้านคันธธุระส่งเสริมให้พระสงฆ์มีกำลังใจในการศึกษาเราก็จะได้กำลังใจ
ในเรียกว่าได้ทุนการศึกษาด้วยของพระสงฆ์สามเณรเราก็จะได้อานิสงส์คือมีปัญญานอกจากคันธะธุระแล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่าวิธุระอีกประเภทหนึ่งคือวิปัสสนาธุระดังวัดคันธารามแห่งนี้ทุกวันพระวันโกนและทุกๆวันเราก็จะได้มาร่วมกันสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาและมาประพฤติปฏิบัติธรรมณวัดคันธารามแห่งนี้วิปัสสนาธุระคือการประพฤติปฏิบัติทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานสมถกรรมฐานเป็นอุบายสงบใจและวิปัสสนากรรมฐานที่เรื่องปัญญาเราได้มาประพฤติปฏิบัติณเวลานี้นับแต่นี้จะเป็นเวลาสั้นๆที่เราจะได้ร่วมบุญกันเรียกว่าเป็นอานิสงส์ที่ว่าทำใจให้สงบเพียงแค่แวบหนึ่งหลวงปู่ท่านพระเดชพระคุณพระสุพรหมยานเถระหลวงปู่ครูบาพรหมาได้กล่าวสอนลูกศิษย์ว่าเพียงแค่ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นไก่จิกน้ำก็มีภาระอานิสงส์มากผู้ที่มาร่วมพิธีในวันนี้เราทำใจให้ใสๆทำใจให้ดีๆบุญบารมีที่เราจะได้ร่วมสร้างพร้อมกันกับท่านอาจารย์พระมหาบัณฑิตยานะเมธีในวันนี้ถือว่าเป็นภาระอานิสงส์อันยิ่งใหญ่กล่าวกับผมขอถ้าอนุญาตใช้เสียงนี้กราบอาราธนาพระสงฆ์ผู้ที่ได้รับอาราธนามาเป็นเนื้อนาบุญของญาติโยมในวันนี้ขอได้เมตตาได้ประจำอาสงฆ์เพื่อที่จะได้ประกอบพิธีการถวายวันนี้ทุกท่านมาแล้วทำจิตให้สบายทำกายให้สงบและเราจะได้พบแต่สิ่งดีๆในชีวิตวันนี้เราตั้งจิตตั้งใจตั้งไว้ให้ดีตั้งแต่บัดนี้ขอจงตั้งใจเพราะบุญกุศลนี้จะเปรียบเสมือนที่น้ำที่มาเอิบอาบในใจของเราวันนี้น้ำใจของทุกท่านได้แสดงให้ปรากฏเรียกว่าน้ำเอ่ยน้ำใจจะมากจะน้อยใครจะว่าแม้น้อยนิดก็ซาบซึ้งติดตึงตาขอเพียงอย่าแห้งหายสิ้นไมตรีผูกน้ำใดในเล่าเท่าน้ำจิตผูกน้ำมิตรมากแม้นแสนสุขีผูกน้ำคำเจรจาคอยพาทีสามสิ่งนี้ผูกไว้ถูกใจเอ่ยวันนี้น้ำใจที่ท่านสาธุชนผู้ร่วมบุญได้มาร่วมสร้างสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์ให้ก่อเกิดกับผืนแผ่นดินไทยผืนนี้ให้เป็นประโยชน์ในทั่วทุกพื้นที่ที่เป็นที่หินพื้นที่ที่ธุรกันดารบุญกุศลนี้เราก็จะได้เรียกว่าไม่เกิดมาแล้วจะไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครเกิดมาพบที่ใดๆเราจะมีแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตดังนั้นวันนี้มีโอกาสแล้วได้ทำจิตให้เลื่อมใสทำใจให้ศรัทธาพิธีการในวันนี้เมื่อได้พร้อมเพียงกันท่านประธานในพิธีจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยท่านผู้มีเกียรติจำนวน18ท่านจุดเทียนมหามงคลบนสัตพันธ์ท่านศาสนพิธีกรนำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระและสมาทานศีลพระสงฆ์ได้เจริญพระพุทธสวดพระพุทธมนต์และท่านผู้มีเกียรติประธานในพิธีจะได้ทอดผ้าบังสกุลจำนวน32ไตรเท่ากับอาการของเรามี32พ่อให้21แม่ให้12รวมเป็นนี่เรียกว่าอาการ32มีเกษาผมโลมาขนเป็นต้นและหลังจากนั้นเมื่อเราได้ทอดผ้าไตรบังสกุลจำนวน32ไตรแล้วท่านอาจารย์พระมหาบัณฑิตยานะเมธี
ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอสันปะตองและเจ้าวาดวัดคันธาราม จะได้นำเรากล่าวคำถวายลงศพและกล่าวคำอธิษฐานในขณะนั้นทุกท่านได้ตั้งใจปนมมือเปล่งวาจาด้วยความตั้งใจบุญกุศลนี้เป็นบุญเรียกว่าอาศัยจิตขณะที่เรากล่าวคำถวายจิตที่เรากล่าวคำถวายนั้นเป็นคณิกะสมาธิเป็นสมาธิเล็กๆเรียกว่าเป็นโมเลกุลเล็กๆแต่เมื่อเราตั้งใจกล่าวคำถวายเหมือนกับคลื่นเสียงของเราคลื่นเสียงเล็กๆจะเพิ่มดีซิเบลเพิ่มขึ้นจนเกิดให้เกิดก่อเกิดเป็นพลังเสียงที่ใหญ่พลังบุญก็เหมือนกันเราจะอาศัยพลังคณิกะสมาธิที่กล่าวคำถวายเล็กๆให้เกิดเป็นพลังบุญที่ยิ่งใหญ่จนเป็นสมาธิที่มั่นคงเป็นอุปจารสมาธิเข้าไปดังนั้นจึงอาศัยในการกล่าวคำถวายนั้นเราจึงตั้งใจกล่าวคำถวายตามท่านอาจารย์พระมหาบัณฑิตหลังจากนั้นเราจะได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่พระสงฆ์สามเณรเรียกว่าเราได้ถวายทำทานแด่พระสงฆ์สามเณรทั้ง4 ทิศและ8 ทิศเรียกว่ามาโดยเรียกว่ามาถวายทานเป็นทุนการศึกษาทุนการศึกษานั้นก็เป็นปัจจัย4มีจีวรอาหารและบิณฑบาตเสนาสนะและได้ถวายขีฬานเพศัตอีกด้วยวันนี้เราจะได้ถวายมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแด่พระสงฆ์สามเณรซึ่งนำโดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.เกียรติศักดิ์ณรำปางอาจารย์โอจะได้น้อมถวายแด่โรงเรียนธรรมราชศึกษาวัดพระสิงห์วรมหาวิหารได้น้อมถวายโดยอาจารย์โอและคุณอาชิตธีรวิทยากุลพิอุตเป็นต่อจะได้น้อมถวายแด่พระสงฆ์สามเณรโรงเรียนหางดงสังฆราชอุปถัมภ์วัดกำแพงงามอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ในคณะที่3นั้นคุณรัตน์รวิพัฒน์พลบุญคุณใบเฟิร์นจะได้ถวายทุนการศึกษาแด่พระสงฆ์สามเณรโรงเรียนสันปะตองศึกษาอำเภอสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่และคุณชัดชัยจำเนียนกุลที่บอนเชิญยิ้มจะได้น้อมถวายแด่พระสงฆ์สามเณรหอพระปริยัติศึกษาวัดพระธาตุธริพุนชัยวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนคุณแม่อาทิชายานรัชเมธีพร้อมครอบครัวน้อมถวายแด่พระสงฆ์สามเณรผู้ที่ศึกษาเล่าเรียนในโรงเรียนดอยสะเก็ดพดุงศาสตร์ปัดวัดปทุมสารารามอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่และเราจะได้มอบทุนการศึกษาถวายแด่พระสงฆ์สามเณรโดยถวายแด่พระเดชพระคุณพระราชวชิรากรเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์จำนวน100 ทุนและเมื่อได้ถวายทุนการศึกษาแล้วเราจะไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครเราจะอธิษฐานถวายปัจจัยสมทบทุนแด่พระสงฆ์ผู้อาพาธถวายแด่หลวงพ่อท่านพระครูสถิตเขมาพินันท์รักษาการเจ้าคณะอำเภอสันปะตองวัดอินทรวิชัยแม่คองคณะสงฆ์อำเภอสันปะตองเรียกว่าเราจะถวายตูนไหนตูนพี่ตูนมีไหนนะเราจะได้ถวายแด่พระสงฆ์เรียกว่าผู้ใดอุปถากภิกษุไข่เหมือนอุปถากเราตถาคตเพราะว่าพระสงฆ์นั้นพระสงฆ์เป็นผู้ออกจากเรือนเป็นผู้ไม่มีญาติเราได้มาทำนุบำรุงพระสงฆ์
ถือว่าเป็นญาติพระศาสนาดังนั้นวันนี้ถือว่ามีโอกาสได้มาร่วมในกองบุญกองใหญ่ได้ถวายทุนแด่พระสงฆ์อาพาธด้วยในของคณะสงฆ์อำเภอสันปะตองเรียกว่าทำจากอำเภอเล็กๆก่อนแล้วค่อยขยายไปในหลายๆอำเภอท่านอาจารย์พระมหาบัณฑิตยนะเมธีท่านได้มีความเมตตาที่เรียกว่าให้ไม่ได้ถวายเฉพาะพระสงฆ์สามเณรแต่ที่นี้มาประกาศในที่นี้เพื่อที่ให้ญาติโยมท่านสาธุชนท่านผู้มีบุญทุกท่านได้อนุโมทนาจริงๆแล้วในส่วนที่ร่วมสร้างบ้านให้ผู้ไร้บ้านท่านอาจารย์มหาท่านก็ทำแต่ว่าไม่ได้มาประกาศให้ทราบเพราะว่าเราเรียกว่าเดี๋ยวจะโฆษณาจนเกินไปก็ประกาศแต่ว่าถวายแด่พระสงฆ์แต่ทีนี้เราจะท่านอาจารย์มหาได้ก็ติดตามที่เฟซบุ๊กเพราะว่าทำแล้วปิดทองหลังพระจะปิดทองหลังพระองค์พระปฏิมานี่คือปฏิปทาที่ท่านอาจารย์มหาท่านได้ให้กับสังคมและเราได้ทราบได้อนุโมทนานี่ถือว่าเราได้มีใจอนุโมทนาก็เรียกว่าอนุโมทนาใหม่บุญที่สำเร็จด้วยการอนุโมทนาน้อมถวายการต้อนรับหลวงพ่อท่านพระครูสถิตเขมาพินันท์เจ้าคณะอำเภอสันปะตองวัดอินทรมิชัยท่านพระครูสถิตธรรมาพินันท์นะครับหลวงพ่อใช่ไหมครับท่านขออนุญาตถวายครับเอกสารผิดนะครับหลวงพ่อท่านพระครูสถิตธรรมาพินันท์วันนี้หลวงพ่อจะเมตตาเดินทางมาเป็นในนามของคณะสงฆ์อำเภอสันปะตองจะรับมอบทุนการบำรุงธาตุขันธ์แด่พระสงฆ์ของคณะสงฆ์สันปะตองทั้งหมดแล้วก็วันนี้ขอน้อมถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณพระราชวชิรากรเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านสาธุชนที่เดินทางมาร่วมในบุญพิธีได้หาที่นั่งอันเป็นที่สัปปยะนะครับที่ในขณะนี้เราจะได้เริ่มประกอบพิธีนะครับเก้าอี้อยู่โซนด้านหน้าและด้านข้างขออนุญาตเรียนเชิญครับขออนุญาตได้ใช้เสียงนี้กราบอาราธนาครูบาอาจารย์พระมหาเถระที่ได้รับเมตตามาเป็นเนื้อนาบุญของคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านครับขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับวันนี้พระเดชพระคุณพระราชวชิรากรเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์ได้เมตตามีน้ำใจนะครับเมตตาต่อท่านอาจารย์พระมหาบัณฑิตครับในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์พลตินเรศจิรักษ์ได้ติดท้ายรายชื่อมาหารายชื่อพระมาไปเขียนรายชื่อพระเอาสองรูปพอแล้วนะครับเพราะว่าในนามของเจ้าวาดวัดคันธารามนะครับคือพระมหาบัณฑิตยานเมธีและคณะสงฆ์คณะศิษยานุศิษย์คณะศิลปินดารานักร้องตลกศิลปินแห่งแผ่นดินนะครับกอบด้วยน้องใบเฟิร์นรัตนวิพัฒน์ผลบูรณ์นะครับรัตนมหาอุบาสิกากอบด้วยอู๊ดเป็นต่ออาชิตธีรวิทยากุลนะครับแล้วก็บอนเชิญยิ้มชัดชัยจำเนียนกุล
ทั้งสามท่านกราบถวายความเคารพถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวชิรากรเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์เจ้าวาดวัดท่าไม้เหนืออำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ประธานสงฆ์พร้อมทั้งพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการอันมีหลวงพ่อพระครูสุวิมลธรรมรักษ์เจ้าวาดวัดลอยเคราะห์เป็นต้นนะครับด้วยความเคารพนอบน้อมบูชาโดยยิ่งและในนามของคณะศรัทธาประชาชนพี่น้องประชาชนคนล้านนานะครับไม่เพียงแต่เชียงใหม่ก็เรียนต้อนรับน้องใบเฟิร์นอู๊ดเป็นต่อแล้วก็น้องบอนเชิญยิ้มนะครับผมพลตรีนเรศจิตลักษณ์อดีตอนุศาสนาจารย์ฐานบกนะครับเจอกับอู๊ดเป็นต่อที่อินเดียครั้งหนึ่งดูเหมือนจะเจอที่ศรีลังกาด้วยนะก็ถือว่าบุญสัมพันธ์นะครับวันนี้เราท่านทั้งหลายเดินทางมารักษาบุญเดิมมาเพิ่มบุญใหม่น้องกระผมนาวาอากาศเอกอัศนัยวัยานนท์นะครับเพิ่มให้เป็นนาวาอากาศเอกเลย เรืออากาศเอกอัศนัยวัยานนท์นะครับอนุศาสนาจารย์กองบิน41ได้เรียนประชาสัมพันธ์มาตั้งแต่เช้าถึงวันสำคัญวันนี้นะครับเมตตาร่วมบารมีในหลวงพ่อพระราชวชิรากรหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์เมตตากับวัดคันธารามมาทุกเดือนทุกครั้งที่มีมหาบุญมหาบารมีอย่างเช่นพิธีทำบุญโลงศพ500โลงแล้วก็เดือนนี้วันที่16สิงหาอันเป็นเดือนแห่งมหามงคลนะครับที่พวกเราลูกๆน้อมรำลึกนึกถึงพระอรหันต์ในบ้านก็คือแม่ของเราหรือแม่ของแผ่นดินนะครับ วันแม่แห่งชาติเพราะฉะนั้นเดือนสิงหาจึงเป็นเดือนมหามงคลเดือนนี้วันที่16คือวันนี้ท่านพระมหาบัณฑิตพร้อมทั้งคณะศิษย์จึงได้มีกุศลศรัทธามีเจตนาที่จะเอื้อเฟื้อเจือจานโดยการบำเพ็ญมหากุศลนะครับบริจาคโรงศพ500โรงเย็น7โรงน้องบอลโรงเย็นนี่ปกติแล้วจะมี5โรงนะฮะแล้วก็โรงเย็นที่วัดคันธารามสร้างนี้เป็นโรงเย็นที่พิเศษกว่าที่ท้องตลาดเขาจำหน่ายท้องตลาดจำหน่ายนั้นขนาดว่าใหญ่แล้วนะน้องบอลแต่ว่าวัดคันธารามนี้สั่งต่อให้ใหญ่ที่สุดความหมายก็คือว่าคนที่วัยชนแล้วน้ำหนัก100 กิโลขึ้นไปเข้าไปนอนได้น้ำหนัก100 กิโลขึ้นไปแปลว่าอ้วนมากนะนั้นลองโรงเย็นของวัดคันธารามมีแห่งเดียวมีวัดเดียวไม่อยากจะบอกว่าในโลกเอาในประเทศไทยนี่คือบุญใหญ่เป็นมหาบุญเป็นมหากุศลเป็นมหาบารมีผมพูดคำว่าบารมีส่วนใหญ่ทุกคนก็จะนึกถึงสายมูนั่นแปลว่าท่านเข้าใจผิดนะครับคนมีบารมีน้องบอลมีบารมีบอลเชิญยิ้มมีบารมีอู๊ดเป็นต่อมีบารมีใบเฟิร์นมีบารมีพูดได้เพราะอะไรครับบารมีคือเพียรพยายามที่จะปฏิบัติบำเพ็ญเพื่อความเต็มทำให้เต็มน้ำมันจะเต็มได้มันต้องเติมเพราะเราใช้น้ำไปน้ำในตุ่มน้ำในบ้านไม่รู้ละใช้ไปถ้าไม่หมั่นเติมมันก็ไม่เต็มนั้นบารมีมีอยู่10พูดกับพระก็ได้พูดกับฆราวาสญาติโยมเราท่านก็ดีบอลเชิญยิ้มอู๊ดเป็นต่อน้องใบเฟิร์นมาสร้างบารมีที่วัดคันธารามถ้าคนไม่เข้าใจบารมีบอกโอ้ยกยอเกินไปโปรปกันดาเนี่ยแปลว่าเขาไม่เข้าใจแต่ถ้าพูดอย่างพลตรีนเรศจิตลักษณ์จบปริญญาธรรม8ประโยคน้องบอลเป็นเนน11ปีเป็นทุเจ้าพระมา10ปีรวมแล้ว21ปีเป็นอดีตอนุศาสนาจารย์ทหารบกพูดแล้วไม่ผิดต่อหน้าหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนั่งอยู่ที่นี่เพราะคำว่าบารมีมีอยู่10เริ่มตั้งแต่ทานบารมีการบริจาคทานใบเฟิร์น น้องอู๊ดน้องบอนศิลปินดารานักร้องนักแสดงตลกแห่งแผ่นดินเดินทางมารักษาบุญเดิมมาเพิ่มบุญใหม่ที่นี่มาเติมเพื่อให้มันเต็มเพราะฉะนั้นชีวิต
เราต้องเติมนอกจากเราจะเติมอาหารใส่เข้าไปตั้งแต่เล็กๆจนกระทั่งโตมาก็เติมมันอยู่ตลอดเวลาทุกเช้าทุกกลางวันทุกเย็นหรือ2 มื้อแล้วแต่อย่างพระท่านก็เติมแต่ว่าชีวิตต้องเติมบุญเพราะถ้าไม่มีบุญค้ำจุนชีวิตอยู่ไม่ได้ทำอะไรก็จะไม่ประสบความสำเร็จบุญคือค่าความดีของชีวิตบุญคือจิตน้อมไปในกุศลบุญคือความหลั่งไหลจากใจตนบุญคือผลกรรมดีเคยมีมาบุญคือแหล่งสร้างความหวังกำลังจิตบุญคือมิตรคู่คบสู่พบหน้าบุญคือแสงรวมสุขทุกเวลาบุญคือตราประทับใจกำไรตนนั้นคนมีบุญนี่จะค้ำจุนชีวิตให้ประสบความสำเร็จบุญจะทำให้เจริญอย่างน้อย4เจริญศิลปินคนใดดาราคนใดตลกท่านใดพี่น้องประชาชนคนในแผ่นดินคนใดชาวพุทธคนใดเข้าใจเรื่องบุญจึงพยายามรักษาบุญเดิมเพิ่มบุญใหม่เติมบุญอยู่ตลอดเวลาก็จะเจริญเจริญชีพยาวไกลในชีวิตอายุยืนน้องบอลเจริญธุรกิจรุ่งเรืองเฟื่องสดใสนี่มีธุรกิจกันหมดแหละเจริญสุขพ้นโศกพ้นโรคภัยเจริญชัยวัฒนาอายุยืนเป็นอานิสงส์ของบุญเพราะฉะนั้นบารมีอันเกิดจากทานบารมีเดี๋ยวเราจะรักษาศีลสมาทานศีลเรียกว่าศีลบารมีศีลบารมีภาวนาบารมีเราเข้าใจแต่เพียงว่าต้องไปนั่งยุบหนอพองหนอพุทโธพุทโธในวัดเข้ากรรมฐานจึงจะเป็นภาวนานั่นแปลว่าเข้าใจผิดถูกแต่ถูกไม่หมดพี่น้องประชาชนคนแฟนเพจวัดคันธารามน้องใบเฟิร์นอู๊ดเป็นต่อบอลเชิญยิ้มพี่น้องประชาชนคนใจบุญเดินทางมาวัดคันธารามตอนนี้มาเจริญภาวนาไม่ได้หลับตาไม่ได้พุทโธแต่ฟังพลตรีนเรศจิตรลักษณ์บรรยายเป็นธรรมเทศนาใหม่บุญอันเกิดจากการพูดสาระอัตถะให้เป็นอัตให้เป็นธรรมตั้งใจฟังภาวนาแปลว่าการอบรมเพราะฉะนั้นอบรมมันก็มีอยู่ทั้งหมด2อบรม1อบรมกายรักษากายให้นิ่งให้สงบไม่ไปเบียดเบียนใครรักษาศีลข้อ1ข้อ2ข้อ3วาจาสงบอบรมวาจาอบรมใจอบรม3อบรมกายอบรมวาจาอบรมใจได้ชื่อว่าศีลบารมีดังนั้นวันนี้บารมียังเกิดจากการบริจาคโลงศพมอบโลงศพพี่น้องประชาชนแฟนเพจตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ด้วยนะครับก็จะมีภาพอินเสิร์ตมีภาพตัดต่อโดยทีมงานHD Mediaและคณะนะครับมีโลงศพ500โลงมีโลงเย็น7โลงนะครับมีโลงศพเด็กมีผ้าห่อศพมีน้ำมันเผาศพทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับมาบรรจบกันในงานบุญมหาบุญในงานบารมีมหาบารมีพูดได้ว่าเป็นมหาบารมีเพราะจะอุบัติอย่างนี้ได้ต้องมีจิตใสต้องมีใจบุญและเป็นใจที่ไม่ตระหนี่เราเทน้ำออกจากหม้อน้ำหมดหม้อเทน้ำออกจากไหหมดไหหยดสุดท้ายทำบุญให้หมดใจไม่ได้หมายก็ว่าทำบุญจนหมดตัวทำบุญจนหมดบ้านทำบุญจนขายที่ขายทางไม่ใช่คำว่าหมดในที่นี้หมายถึงว่าหมดใจคือตั้งใจทำจริงๆดังนั้นมองโลงศพเรามองเห็นโลงศพตอนนี้นะครับมองโลงศพเห็นที่มาคราสุดท้ายมองความหมายความไม่แน่เปลี่ยนแปลผันมองโลงศพเห็นธรรมะสารพันไม่ยึดมั่นถือมั่นชีวันตนเรามองโลงศพจักเห็นศพสงบแล้วโลงศพนี้จะไปเป็นที่นอนสุดท้ายของคนที่วายชนเห็นโลงศพเราก็มโนไปว่าต้องเห็นคนตายหรือคนหมดลมหายใจเพราะโลงศพจะไปเป็นที่นอนของศพดังนั้นจึงกล่าวได้ว่ามองโลงศพก็จะเห็นศพสงบแล้วสู่เมืองแก้วเมืองฟ้าสถาผลมองโลงศพเห็นความดีมีในคนบุญกุศลน้อยใหญ่ได้สร้างมามองโลงศพเห็นสิ่งใดในชีวิต
เนี่ยตอนนี้น้อมเข้ามาหาตัวเรานะครับ เรามองลงศพเราเห็นสิ่งใดในชีวิตที่จะคิดที่จะทำนำรักษามองลงศพเราเห็นสัจธรรมนำชีวาสร้างบุญญาไว้ก่อนตายไม่สายเกินเราไม่ประมาทเหตุนี้ครับพระมหาบัณฑิตญาณเมธีท่านจึงเป็นสมณะที่รักษาความสงบกายวาจาใจเป็นบรรพชิตที่ละเว้นที่ฆราวาสญาติโยมเขาไม่เว้นแต่พระต้องเว้นทั่วเลยนะครับทำอย่างโยมไม่ได้ท่านเป็นภิกษุผู้เห็นภัยนะครับนอกจากจะแปลว่าขอแปลว่าผู้เห็นภัยถ้าจะขอก็ขอญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาของท่านเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทขอให้ญาติโยมปกป้องชาติพระพุทธศาสนาขอให้ญาติโยมปฏิบัติธรรมของพระสัมมาขอให้ญาติโยมอาสาทำความดีทั้งสิ้นจนดินกลบกายถ้าจะขอก็มี4ขอเนี่ยและก็ท่านเป็นพระรูปหนึ่งที่เป็นไอเดียเป็นไอดูเป็นไอดอลไอเดียก็คือสมองท่านความคิดของท่านวิสัยทัศน์วิสัยธรรมของท่านอย่างที่เราเห็นครับท่านมาทำวัดคันธารามให้งามไปด้วยคติและสติวัดนี้งามไปด้วยคติแปลว่าท่านกำลังส่งเสริมวัฒนธรรมวัฒนธรรมก็คือสิ่งที่ดีงามในชาติในบ้านในเมืองเป็นสมบัติของพวกเราคนไทยวัฒนธรรมมี4สาขา4แขนงนะครับเราไม่ค่อยได้พูดกันกับเด็กด้วยถึงเวลาครับต้องเอาศีลธรรมเอาวัฒนธรรมกลับมาต้องจุดพลังสมองต้องเติมพลังความคิดต้องช่วยกันฉีดชาร์จวัคซีนทางจิตต้องติดอาวุธทางปัญญาให้กับละอ่อนลูกหลานเราให้เข้าใจเรื่องวัฒนธรรม1คติธรรมนำตนให้พ้นผิด2เนติธรรมนำจิตคิดเหตุผล3วัตถุธรรมนำข้ามพ้นความจน4สหธรรมนำตนพ้นภัยเอ่ยผู้ใหญ่คนใดเด็กคนใดถ้ามีวัฒนธรรม4ครบผู้ใหญ่คนนั้นเด็กคนนั้นจบที่ความสุขไม่เบียดเบียนไม่โหดร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็วไม่ขี้ปดไม่หมดสติเขาจะอยู่ได้ด้วยธรรมะคุ้มครองวัฒนธรรมคือธรรมะจะคุ้มครองให้เกิดความดีงามนะครับดังนั้นจึงจะสังเกตเห็นว่าท่านพระมหาบัณฑิตญาณเมธีรูปนี้มีไอเดียความคิดของท่านทำวัดคันธารามให้เป็นวัดมีลมหายใจทำห้องสุขาให้เป็นห้องสุขามีลมหายใจทำต้นไม้ให้เป็นต้นไม้มีลมหายใจพูดได้ผมพูดนี่ไม่ได้เกินจริงเป็นเรื่องจริงครับวัดคันธารามเป็นวัดพูดได้เพราะเป็นวัดมีลมหายใจคืออะไรสร้างวัดมา1วัดแต่วัดไม่มีไหว้พระสวดมนต์เช้าเย็นพระไม่ทำวัดเช้าพระไม่ทำวัดเย็นไม่มีการประกาศธรรมแสดงธรรมไม่ทำกิจของพระวัดนั้นหมดลมหายใจคนถ้ามีลมหายใจมันอยู่ได้แต่ถ้าหมดลมหายใจอยู่ไม่ได้วัดที่มีลมหายใจก็คือวัดที่มีกิจกรรมบำเพ็ญอยู่เป็นนิดวัดที่พาญาติโยมอธิษฐานจิตเป็นประจำวัดที่นำญาติโยมโมโหสิกรรมแก่ทุกคนวัดที่พยายามสร้างบุญสร้างกุศลเป็นไอเดียเป็นไอดูเป็นไอดอลไอเดียความคิดไอดูทำให้ดูอยู่ให้เห็นเลยเป็นไอดอลแบบอย่างครับไม่งั้นหลวงพ่อจากนักจังหวัดอุตรดิตถ์ไม่มาทุกเดือนมาทุกเดือนและหลวงพ่อก็มาส่งเสริมไอเดียไอดูไอดอลของท่านพระมหาบัณฑิตพาศิษย์ของหลวงพ่อลูกหลานชาวอุตรดิตถ์มาบรรพชาเป็นสามเณรที่นี่ถวายพระราชกุศลน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมอุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับที่ผ่านมานี้นะฮะอันนี้คือของจริงเพราะฉะนั้นต้องเรียนว่าศิลปินที่ทำบุญจริงศิลปินที่ดีจริงก็มากันทุกเดือนครับอย่างขณะนี้นี่บอลเชิญยิ้มนี่เป็นหนึ่งในนักแสดงตลกเ
เป็นพิธีกรเป็นนักร้องเป็นผู้จัดรายการโทรทัศน์ชั้นนำของประเทศไทยนี่บอนเป็นตลกที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงยิ่งเป็นตลกคนหนึ่งที่เชื่อมช่องว่างระหว่างยุคตลกยุคคาเฟ่กับตลกยุคทีวีดิจิทัลได้เข้ากันโลกไม่ช้ำทำไม่เสียไม่มีใครเกินบอนเชิญยิ้มและไม่มีพิธีกรคนไหนพูดอย่างนี้ด้วยบอนเพิ่งมาฟังนี่แหละเขาเป็นตลกที่รักษาโลกไม่ให้ช้ำรักษาทางธรรมไม่ให้เสียเป็นสื่อตรงกลางเหมือนกับน้ำที่ประสานตลกยุคคาเฟ่กับตลกยุคทีวีดิจิทัลเนี่ยให้ผนวกเข้าหากันได้อย่างกลมกลืนเหมาะเจาะหมดจดถูกบทถูกแบบอันนี้พรรณนาเฉพาะบอนก่อนนะส่วนอู๊ดเป็นต่อนะครับอาชิตน้องอาชิตธีรวิทยากุลนี่เป็นทั้งตลกเป็นทั้งพิธีกรเป็นทั้งนักธุรกิจชาวไทยสร้างชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักไปทั่วฟ้าเมืองไทยและในต่างประเทศในบทบาทของอู๊ดในชิตคอมเป็นอู๊ดระดับตำนานในเป็นต่ออู๊ดจะมีความโดดเด่นมีเสน่ห์เฉพาะตัวไม่ว่าจะเป็นนักร้องเพื่อชีวิตสไตล์ของเขามีเอกลักษณ์โดดเด่นด้วยการแต่งกายนี่ชัดเจนมากผ้าโพกหัวเห็นแล้วรู้เลยว่านี่อู๊ดเป็นต่อแล้วโดยเฉพาะเอกลักษณ์วลีฮิตติดปากพี่น้องครับเด็กก็ยังพูดเลยเด็กอนุบาลยังพูดเลยพ่อแม่มารับพี่น้องครับนี่มันดังอ่ะมันติดหูมันติดตามันติดปากมันติดใจผู้คนพูดจนกระทั่งติดปากเป็นบทในเรื่องของเป็นต่อที่กลายมาเป็นวลีฮิตติดปากคนไทยไปทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับอันนี้คืออาชิตอู๊ดเป็นต่อส่วนน้องใบเฟิร์นรัตนมหาอุบาสิกานะครับรัฐรวิพัฒน์พลบูรณ์คนนี้รัฐรัชตะแปลว่าเงินรวิแปลว่าแสงสว่างแสงทองพัชระก็แปลว่าเพชรใบเฟิร์นเลยมีทั้งเงินมีทั้งทองมีทั้งเพชรจากมงคลนามนี้เป็นนักแสดงเป็นพิธีกรเป็นดีเจชาวไทยชื่อเสียงโด่งเด่นโดดเด่นด้วยเสน่ห์ด้วยอารมณ์ดีความเป็นธรรมชาติโดยเฉพาะเป็นลูกสาวของตลกซุปเปอร์ตลกเป็นลูกสาวของจตุรงค์มกจกลุงทำกันบ้านมาถูกไหมไม่งั้นไม่เป็นพิธีกรระดับพระมหาบัณฑิตเรียกใช้หรอกพระมหาบัณฑิตเป็นเจ้าวาดระดับไม่อยากจะพูดขอประทานโทษนะจะบอกว่าระดับดารามันก็ดึงท่านลงไม่ใช่หรอกท่านสูงเป็นเจ้าวาดเป็นพระมหาที่ไม่ธรรมดาเพราะอะไรครับเพราะเป็นที่ศรัทธาของประชาชนทั้งในล้านนาและนี่แหละศิลปินดารานักร้องตลกเดินทางมากราบมาไหว้ท่านพระมหาท่านทำให้ดูท่านอยู่ให้เห็นท่านเป็นไอเดียไอดูไอดอลในที่ผมเรียนแล้วก็เชิญมานะครับผมก็มามอบกายถวายตัวเป็นลูกศิษย์ท่านนะครับแล้วก็ถวายงานท่านพระบัณฑิตและมีอนุศาสนาจารย์บอกกับน้องบอลกับอู๊ดกับน้องใบเฟิร์นนะและทุกคนนะครับมีวัดเดียวนะที่มีอนุศาสนาจารย์มาปฏิบัติงานทั้งกองทัพบกกองทัพอากาศในเชียงใหม่ครบหมดเลยครับผมพลตรีนเรศจิตลักษณ์อดีตอนุศาสนาจารย์ทหารบกเมื่อก่อนก็เป็นอนุศาสนาจารย์อยู่ค่ายกาเวละมณฑลทหารบกที่33เกษียณแล้วยังมาถวายงานเพราะท่านให้มาถวายงานพันเอกวิรสิทธิ์จันแดงอนุศาสนาจารย์ผู้ใหญ่ค่ายกาเวละพันเอกพิเศษนะครับวิรสิทธิ์จันแดงวันนี้น่าจะติดราชการได้ป่ะกำลังมานะนี่พันตรีทองคู่จันทิกาอนุศาสนาจารย์จังหวัดพะเยาครับอนุศาสนาจารย์มณฑลทหารบกที่34นะครับเมื่อสักครู่นี้เรืออากาศเอกอัศนัยวายานนท์อนุศาสนาจารย์กองบิน11กองทัพอากาศมีวัดเดียวที่มีอนุศาสนาจารย์มาถวายงานครบทุกกองทัพว่างั้นเถอะวัดเดียวจริงๆที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าบารมี
ที่ผมเรียนว่ามีทานบารมีศีลบารมีภาวนาบารมีทานศีลเนคขมะปัญญาบารมีสัจจะบารมีอย่างท่านมหาบัณฑิตท่านทำบริจาคญาติโยมบริจาคผ่านเฟซแพนเฟซเขาเรียกอะไรเพจ Facebook ก็ดีอะไรก็ดีนะฮะบริจาคเข้ามาผ่านบัญชีวัดคันธารามท่านก็นำปัจจัยที่ญาติโยมบริจาคนั้นมาดำเนินการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของผู้บริจาคตรงไปตรงมาดังนั้นจะสังเกตเห็นว่าวัดคันธารามโดยเจ้าวาดรูปนี้ท่านโดดเด่นในเรื่องของวิสัยทัศน์วิสัยธรรมท่านพลิกโฉมวัดนี้ให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนรุ่นใหม่และคนสายมูก็ดีสายบุญก็ดีโลกไม่ช้ำทำไม่เสียในยุคดิจิตัลเนี่ยครับในยุคนี้ครับเป็นยุค 4G เป็นยุค 5G เนี่ยควบคู่ไปกับบทบาทสำคัญทางด้านการศึกษาและสาธารณกุศลอย่างยิ่งใหญ่ไพศาลตลอดมานะครับแนวคิดวัด 4G 5G ของท่านพระมหาบัณฑิตทำวัดนี้เพื่อดึงดูดเด็กรุ่นใหม่และผู้หลักผู้ใหญ่ให้เข้ามาสัมผัสที่ผมเรียนว่าวัดนี้เป็นวัดที่ให้คติวัดนี้เป็นวัดที่ให้สติต้นไม้พูดได้ห้องน้ำพูดได้มีลมหายใจเพราะจะติดคติธรรมเอาไว้อ่านแล้วก็ได้คติสอนใจอ่านแล้วได้สติทำให้เราระลึกนึกรู้เป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาทสอนอยู่ตลอดเวลาต้นไม้ข้างหลังผมนี้ท่านก็เขียนว่าทำไปเดี๋ยวก็พร้อมอย่ารอให้พร้อมแล้วค่อยทำจงทำวันนี้ให้ดีที่สุดณจุดที่ทำอ่านแล้วก็ทำให้เราอ่านตัวเองออกบอกตัวเองได้ใช้ตัวเองคุมตัวเองอยู่รู้ตัวเองจริงนะครับเพราะฉะนั้นกล่าวกับเราท่านทั้งหลายขณะนี้ 9:30 นาทีนะครับเมตตาร่วมบารมีในพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์และพระเถระผู้ใหญ่เดินทางมาในพิธีนะครับอีกท่านหนึ่งที่ต้องขอเรียนว่าวัดนี้อยู่ในความอุปถัมภ์ของท่านอาจารย์โอรองศาสตราจารย์ดร.เกียรติศักดิ์ณลำปางอาจารย์ท่านนี้ท่านเป็นสุดยอดรัตนมหาอุบาสกยกย่องพระรัตนตรัยเชิดชูบูชาเหนือสิ่งใดที่สำคัญท่านเป็นผู้ดูแลและดำเนินงานหอชัยกิตติคุณปองทองนะครับอาจารย์โอนั้นเป็นบุคคลสำคัญท่านหนึ่งในเชียงใหม่ในล้านนาอาจารย์ท่านมีความรู้มีความสามารถมีบทบาทโดดเด่นสำคัญอย่างยิ่งในหลายๆด้านนอกจากด้านวิชาการแล้วด้านการบริหารจัดการด้านการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมล้านนาด้านพิธีกรรมพิธีการด้านประเพณีทุกสิ่งทุกประการผ่านหอชัยกิตติคุณปองทองนะครับผมร้อยกลองกวีให้ท่านอาจารย์ด้วยความเคารพว่าอาจารย์โอณลำปางสร้างกุศลเป็นมงคลสรรพสิ่งยิ่งไพศาลอาจารย์โอณลำปางสร้างตำนานทุกบุญทานยิ่งใหญ่ชื่นใจชนมวลชนชอบปฏิปทาน่าเลื่อมใสอาจารย์ให้ความเมตตาสถาผลมวลชนเชื่อคำสอนพรมงคลเป็นกุศลชีวิตงามความดีครองมวลชนบอกว่าใช่คือใช่ที่เห็นเย็นสว่างนะครับถ้าไปหอชัยกิตติคุณปองทองจะบอกว่าใช่ที่เห็นเย็นสว่างอาจารย์สร้างบุญยิ่งใหญ่ไว้ทั้งผองนี่วันนี้อาจารย์จะมอบเครื่องอุปโภคบริโภคถวายแด่วัดต่างๆแด่พระสงฆ์สามเณรนะครับอาจารย์ท่านสร้างบุญยิ่งใหญ่ไว้ทั้งผองมวลชนต่างเชิดชูสู่คลองสิ่งถูกต้องอาจารย์ให้ได้ร่มเย็นนะครับต้องขออนุโมทนาสาธุการในกุศลศรัทธาในเมตตากุศลของท่านอาจารย์โอนะครับรองศาสตราจารย์ดร.เกียรติศักดิ์ณลำปางนะครับซึ่งท่านรับวัดคันธารามเป็นวัดที่ท่านได้ถวายความอุปถัมภ์บำรุงถ้าจะกล่าวถึงวัดคันธารามผ่านกวีภาษากวีต่อไปนี้ใช่เลยนะครับวัดคันธารามคือวัดดีชี้ทางส่องวัดคันธารามบุญผุดผ่องมองสดใสวัดคันธารามเจ้าอาวาสทักทายเชื่อมสายใย
วัดคันธารามบุญยิ่งใหญ่ให้เมตตาวัดคันธารามจงรักภักดีเป็นที่ตั้งวัดคันธารามมีพลังเล่าเรียนเพียรศึกษาวัดคันธารามส่งเสริมประเรียนธรรมพระสัมมาวัดคันธารามงามสง่าคู่ฟ้าดินเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวได้เวลาก็จะนำเราท่านทั้งหลายได้เข้าพิธีนะครับเป็นบุญญาพิธีพิธีบำเพ็ญบุญพิธีบำเพ็ญบารมีนะครับถ้าจะกล่าวถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดนี้ก็พรรณนาผ่านกวีได้ดังนี้นะครับวัดคันธารามมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตครบบุญบรรจบให้รุ่งเรืองเฟื่องสดใสท่านพระมหาบัณฑิตญาณเมธีมีน้ำใจศรัทธาไทยกราบบูชาสาธุการวัดคันธารามมีนวมหาบุรพาจารย์ดูครับลานนวมหาบุรพาจารย์เบื้องหน้าเรานะครับมีครูบาเจ้าศรีวิชัยประดิษฐานให้เราเห็นอยู่ในบัดนี้นะครับและอีก8องค์ด้วยกันวัดคันธารามสถิตนวมหาบุรพาจารย์บุญแผ่ผ่านให้ชาวเหนือเพื่อสืบสารวัดคันธารามมีพระศรีวลีหลวงพ่อปลดหนี้ที่โอรานบุญเบ่งบานมีคล้องยักษ์หลักความจริงมีเสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณท่านศักดิ์สิทธิ์เกิดบุญญาฤทธิ์กว้างไกลที่ใหญ่ยิ่งวัดคันธารามบุญถึงให้พึ่งพิงรวมทุกสิ่งมีครบจบด้วยบุญนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันดีเป็นวันทองของเราท่านทั้งหลายเดินทางมาวัดนี้เพื่อมารักษาบุญเดิมมาเพิ่มบุญใหม่ให้สมกับเราท่านเกิดมาเป็นมนุษย์เกิดมาพบพระพุทธศาสนาเกิดมาแล้วต้องมารักษาบุญเดิมมาเติมบุญใหม่นะครับเพื่อเราจะได้เป็นก็เรียนท่านทั้งหลายว่าจะเปรียบเทียบดังนี้นะหากพวกเราเป็นดินขอให้เราเป็นดินพระพุทธพิสุทธิ์ล้ำหากเป็นน้ำขอให้พวกเราเป็นดุจสายน้ำปิงที่ยิ่งใหญ่หากพวกเราเป็นลมก็ขอให้พัดร่มเย็นเป็นร่มใจหากพวกเราเป็นไฟขอให้เป็นไฟฝันส่องปัญญาหากเป็นฟ้าเราจะเป็นฟ้างามความสว่างหากเป็นทางเราจะเป็นทางบุญหนุนรักษาหากเป็นพระเราจะเป็นพระในบ้านการบูชาหากเป็นตำราพวกเราจะเป็นตำราคัมภีร์ธรรมที่สำคัญหากเป็นไม้ขอให้เราเป็นเหมือนโพไซได้ปกปักหากเป็นหลักก็ขอให้ช่วยกันเป็นหลักฐานการสร้างสรรค์นะครับหากเป็นครูพวกเราต้องสอนไม่สิ้นลูกหลานได้ยินทุกวันหากเป็นจันทร์ก็ขอให้เป็นจันทร์ที่กระจ่างใสในใจคนทั้งหมดนี้จะอุบัติขึ้นได้ก็ด้วยบุญครับเพราะบุญจะบันดาลดังเช่นวัดคันธารามเจ้าวาดท่านทำบุญสร้างบารมีท่านพระมหาบัณฑิตสร้างลานนวมหาบุรพาจารย์นั้นมากล้นเจ้าอาวาสวัดนี้ท่านสร้างคนให้อยู่ดีมีความสุขเจ้าอาวาสท่านพัฒนาวัดคันธารามให้รุ่งเรืองฟูเฟื่องยุคท่านพระมหาบัณฑิตปลุกทุกพลังความตั้งใจท่านดูครับทุกงานบุญทุกงานบารมีก็จะมีเฮดดีมีเดียมาถ่ายทำมาเผยแพร่มาไลฟ์สดเราทั้งหลายเดินทางมาก็ได้ปฏิบัติพิธีกรรมพิธีการทางบ้านแฟนเพจวัดคันธารามก็ติดตามรายการนี้เพราะฉะนั้นวันนี้มีคนติดตามนะครับเป็นล้านๆทั้งในประเทศและในต่างประเทศเพราะเจ้าวาดคอยปลุกทุกพลังความตั้งใจเจ้าวาดท่านเป็นพระกตัญญูชูหน้าที่
เจ้าอาวาสท่านสร้างสิ่งดีที่มุ่งมั่นทันสมัยเจ้าอาวาสท่านใส่ค่านิยมดีงามความเป็นไทยท่านพระมหาบัณฑิตมีหัวใจบริหารงานทั้งมวลนี่เจ้าอาวาสท่านส่งเสริมประเรียนธรรมเลิศล้ำยิ่งวัดนี้ทำทุกสิ่งสร้างสรรค์อันดีล้วนเจ้าอาวาสท่านกล้านำชาวประชาพาชี้ชวนวัดคันธารามจึงครบถ้วนทุกสิ่งอย่างสร้างความดีด้วยประการฉนี้นะครับผมมี Facebook มี TikTok มี YouTube เมื่อเช้าก็นำลงไปแล้วผ่าน TikTok ก็ผ่าน YouTube ผ่าน Facebook นะครับ Facebook ของพลตรีนเรศนั้นมีคนติดตาม 38,000 ติดตามนะ 38,000 แต่มีคนกดเข้ามาดู10 กว่าล้านแต่ที่ผมทำไม่เหมือนคนอื่นก็คือพลตรีนเรศไม่ต้องการเงินในอากาศไม่เข้าเงินไขของ Facebook ทั้งที่เขาให้เข้าส่งนั่นส่งนี่ทำนั่นเพื่อให้ได้เงินน่ะแต่ไม่เอาเงินตอบสั้นๆคือมีกินแล้วไม่หวังรวยพออยู่พอกินพอมั่งพอมีถึงจะไม่มั่งมีเหมือนอู๊ดเป็นต่อเหมือนบอลเชิญยิ้มเหมือนใบเฟิร์นนี่พวกนี้เขามั่งมีพลตรีนเรศขอมีมั่งพอแล้วเพราะถ้าได้เงินกลางอากาศเดี๋ยวไอเดียมันจะเพี้ยนโลภะมันจะเกิดพูดน้องๆเห็นเลยไอสิ่งที่ไม่ควรโพสต์ก็โพสต์ไอสิ่งที่ไม่ควรพูดก็พูดเพียงเพื่อให้ได้ยอดไลค์เพียงเพื่อให้ได้ยอดวิวเพียงเพื่อเงินในอากาศที่มาไปเป็นหมื่นเป็นแสนเพี้ยนเลยครับและผมกล้าประกาศใน Facebook ลองไปติดตามดูถ้าใครยังถ้าจะติดตาม Facebook พลตรีนเรศเขียนพลตรีนเรศจิตรักษ์พิมพ์เข้าไปมันจะขึ้นมากดติดตามไว้เพจ Facebook พลตรีนเรศไม่พูดให้ใครช้ำไม่ทำให้ใครเจ็บไม่เหน็บให้ใครเคืองไม่หาเรื่องให้ใครปวดหัวมีแต่ธรรมะทั่วเพื่อจุดพลังสมองเติมพลังความคิดปลูกรากแก้วให้แก่ชีวิตปลุกความคิดให้กับสังคมโดยไม่สนใจยอดวิวไม่สนใจยอดไลค์ไม่สนใจว่าใครจะด่าใครจะชมไม่สนใจเป็นเรื่องของเขาเยนกตังตัดเสวโหติใครทำใครได้โดยประการนี้เราสบายและเพจผมจะเน้นในเรื่องของบุญในเรื่องของกุศลนะครับดังที่เรียนแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันดีเป็นวันที่พวกเราเดินทางมาที่นี่เดี๋ยวจะได้เข้าพิธีที่ผมกำลังพูดอยู่นี้เพราะว่ากำลังขอมงคลนามของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับซึ่งกำลังน้อมรับจากท่านอาจารย์พระมหาบัณฑิตนะครับท่านอาจารย์พระมหาบัณฑิตท่านเผยแผ่ธรรมะผ่านวัดคันธารามผ่านFacebook ก็มีนะครับท่านก็ทำอยู่ Facebook ของวัดคันธารามท่านบอกว่าวันนี้คณะผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายได้ร่วมกันสร้างกุศลด้วยจิตอันเป็นกุศลนะครับขอน้อมถวายโรงศพนี้ไว้แด่พระสงฆ์เพื่อใช้ในการสงเคราะห์ผู้วายชนและเพื่อประโยชน์แก่สาธารณะทั่วๆไปนะครับบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่ได้กระทำบำเพ็ญในวันนี้จะเป็นเนติเป็นแบบอย่างเป็นแบบแผนเป็นแบบฉบับนะครับโดยเฉพาะมาที่วัดคันธารามแล้วเราจะสังเกตเห็นนะครับเสด็จปู่ประดิษฐานอยู่ที่นี่ท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งขุมทรัพย์เป็นมหาเทพแห่งความร่ำรวยท่านเปิดขุมทรัพย์ให้กับผู้ที่พร้อมด้วยเหตุด้วยปัจจัยตามหลักจักรธรรม4ประการนะครับเรียนเป็นอัดเป็นธรรมหน่อยเสด็จปู่จะประทานพรประทานความสำเร็จให้กับคนที่มากราบมาไหว้ผ่านจักรธรรมธรรมะที่ดุจล้อนะครับ1ปฏิรูปประเทศสวาสะหรือปฏิรูปประเทศเราได้แล้ววัดคันธารามเป็นวัดที่มีความเหมาะสมเดินทางมาสะดวกไปมาสะดวกนะครับอยู่ในปฏิรูปประเทศเราได้แล้วนะฮะข้อที่1แล้วเราก็มาไม่มาก็ส่งปัจจัยมาเบิร์ตธงชัยแม็กอินไตยังส่งมาเลยครับบอลชยิ้มพี่เบิร์ตธงชัย
ส่งปัจจัยมาถวายอาจารย์มหาบัณฑิตนะอันนี้ประชาสัมพันธ์บอกนะจริงๆท่านไม่ให้พูดหรอกนะครับสุนารีราชสีมาก็ส่งมาสรุปก็คือตลกทั้งหลายทั้งปวงมาที่นี่นะครับแล้วก็ดารานักร้องก็มากันที่นี่ค่อยๆทยอยกันมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่นะครับนั่นสะท้อนให้เห็นว่ามาแล้วมาขอปู่แล้วได้อะหนึ่งก็คือปฏิรูปประเทศวัดคันธารามเป็นปฏิรูปประเทศคือสถานที่เหมาะสมนะครับสะดวกสบายสองสัพพริสูปัสสยะมีสัตบุรุษตั้งแต่เจ้าวาดท่านเป็นพระมหาปรริญญาท่านเป็นพระสุปฏิบัติปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติควรปฏิบัติชอบนะครับมีเสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่คือโลกก็คือเสด็จปู่ท่านพิทักษ์รักษาพุทธศาสนานะครับโดยเทวานุภาพของท่านมหาเทวานุภาพท่านพระมหาดิษฐ์เป็นสัตบุรุษเป็นพระปฏิบัติดีเราได้สองข้อแล้วนะฮะหนึ่งปฏิรูปประเทศสองสัพพริสูปัสสยะประการที่สามครับปุพเพกตปุญญาตาเราก็ได้อีกเพราะเรารักษาบุญเดิมเราเติมบุญใหม่เราเลยมีโอกาสมาที่วัดคันธารามถ้าไม่มีบุญไม่ได้มานะภาษาผมพูดคือว่าถ้าไม่มีบุญไม่ได้มาปะถ้าไม่มีพระไม่ได้มาสร้างถ้าไม่มีทางไม่ได้ไปถ้าไม่มีใจไม่ได้มานี่แปลว่าปุพเพกตปุญญาตาล้อที่สามเราก็มีแล้วเช่นกันนะอุนะมีแล้วนะสามล้อนะล้อรถมันมีสี่ล้อเรามีแล้วสามล้อและเป็นล้อที่มีลมล้อไม่แฟบด้วยล้อที่สี่สำคัญที่สุดครับจะได้หรือจะไม่ได้อยู่ที่ล้อที่สี่ล้อที่สี่คืออะไรครับอัตตะสัมมาปณิธิตั้งตนไว้ชอบความหมายคือกระดุมเม็ดแรกเราติดถูกไหมถ้ากระดุมเม็ดแรกติดถูกคือคิดดีคิดถูกคิดเป็นบุญคิดเป็นกุศลพูดมันก็เป็นบุญกุศลทำก็เป็นบุญกุศลดังนั้นกระดุมเม็ดแรกติดถูกเม็ดต่อไปก็ถูกฉันใดบุญกุศลที่เราตั้งใจมาครบสี่ล้อครับจึงไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมาอธิษฐานกับเสด็จปู่แล้วบังเกิดผลสำลิดบังเกิดผลสำเร็จทันใจด้วยเหตุผลของสี่ล้อตามหลักจักรธรรมครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นวิทยาศาสตร์ชีวิตถ้าเพียงแต่คิดแล้วไม่ทำจะไม่สำเร็จแต่ถ้าคิดแล้วพิสูจน์ด้วยการกระทำปัจจัตตังเวทิตาโพมินยูหิผู้ทำแล้วผู้พิสูจน์แล้วจะรู้ได้เฉพาะตนชัดเจนมากนะครับตำแหน่งพวกผมนี่เป็นพลตรีพระราชทานยศพลตรีตำแหน่งพวกผมนั้นแค่พันเอกพิเศษครับบอลตำแหน่งอานเรศลุงนเรศเนี่ยได้แค่พันเอกพิเศษเพราะพวกไม่ได้จปรแต่ถ้าเป็นจปรก็แค่จบปรริญญาแล้วมาเป็นในร้อยเพราะอนุศาสนาจารย์รับผู้ที่ได้ปรริญญาธรรม9ประโยคถ้าไม่ได้9ประโยคต้อง4ประโยคขึ้นไปแต่ต้องจบพุทธศาสตร์บัณฑิตหรือศาสนศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยสงฆ์เท่านั้นศาสตร์อื่นไม่รับครับถ้าเปรียบให้เห็นง่ายๆก็คือพวกนเรศลุงนเรศนั้นเป็นพระก็ลาสิกขาศึกมาลงจากบูตึงลงจากเส้าหลินลงจากตักม้อว่าไปแล้วไปสอบแข่งขันกันกองทัพบกรับตามคุณสมบัติรับไม่มากอย่างปีที่ลุงไปสอบรับแค่คนเดียว200คนรับคนเดียวแข่งขันกันอย่างนี้เป็นต้นแล้วได้รับพระราชทานเพราะบุญนำพาบารมีหนุนส่งทำความดีอยู่กับคนปราณีอยู่กับผีไม่โกรธาอยู่กับเทวดาสนับสนุนเพราะบุญครับเพชรมณีใช่มีอยู่ทุกภูผากฤษณาใช่หาได้ทุกไพรสนแม้ช้างเผือกใช่เลือกได้ทุกตำบลยศนายพลใช่มีทั่วทุกครัวเรือนเรื่องจริงดังนั้นจึงขออนุโมทนากับทุกสายบุญนะครับที่เดินทางมาและพี่น้องประชาชนคนแฟนเพจวัดคันธารามนะครับความงดงามความดีงามเกิดขึ้นแล้วในบัดนี้เมตตาร่มบารมีในพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์เมืองพญาพิชัยดาบหักนะครับหลวงพ่อเมตตามาที่นี่ทุกเดือนทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นบุญใดบารมีใดงานใดหลวงพ่อก็เมตตามา
มาส่งเสริมมาสนับสนุนนะครับผมได้ร้อยกองกวีถวายหลวงพ่อไว้ว่าร่มพลังบุญญามหากุศลร่มมงคลเลิศล้ำคำสั่งสอนร่มพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวชิรากรบุญกรรมจรวัดท่าไม้เหนือเพื่อปวงชนพระเดชพระคุณพระราชวชิรากรบุญสะท้อนทุกทิศทางสร้างกุศลเมตตาธรรมร่มเย็นเป็นมงคลสาธุชนกราบบูชาตราบฟ้าดินพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดรูปนี้ท่านจบด็อกเตอร์สาขาปรัชญานะครับก่อนจะจบด็อกเตอร์ก็จบปริญญาโทบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนเรศวรศูนย์วิทยาบริการจังหวัดอุตรดิตถ์จนกระทั่งจบด็อกเตอร์สาขาปรัชญาคำขวัญจังหวัดอุตรดิตถ์มีว่ายังไงครับเหล็กน้ำพีหรือเรื่องเมืองลางศาสตร์หวานบ้านพระยาพิชัยดาบหักถิ่นศักดิ์ใหญ่ของโลกและที่สำคัญก็คือทุเรียนรับแลหลวงพ่อนำมาลงรับแลหลวงพ่อนำมาทุกเดือนเหมือนกันเป็นต่อวันนี้หลวงพ่อคงเมตตาติดรถมาด้วยครับอ๋อนี่เห็นไหมอันนี้มาแล้วถวายอาจารย์มหาบัณฑิตแล้วนี่อาทิเดี๋ยวหลวงพ่อประธานเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์มหาบัณฑิตประธานให้เนี่ยที่เอาแล้วครับนะก็เรียนอย่างนี้ตอนนี้ยังรอมงคลนามอยู่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพื่อการมีส่วนร่วมชี้ชวนชักชวนเชิญชวนอยากจะทราบความรู้สึกของน้องบอลเชิญยิ้มบอลเชิญครับน้องเชิญลุกหน่อยเดี๋ยวให้น้องบอลพูดกับพี่น้องประชาชนแฟนเพจวัดคันธารามบอลเปิดใจวันนี้จะขอสัมภาษณ์บอลเปิดใจให้กับพี่น้องประชาชนคนล้านนาเชียงใหม่ล้านนานะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนคนแฟนเพจวัดคันธารามถึงความรู้สึกมาดูมารู้มาเห็นตั้งใจมาเหตุที่มาแล้วมีความรู้สึกยังไงขอบอลพูดเลยครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาร่วมบุญในวันนี้นะครับแล้วก็ที่กำลังชมในไลฟ์สดของวัดคันธารามนะครับและสวัสดีคุณอาด้วยอันดับแรกก่อนจะชื่นชมวัดผมชื่นชมคุณอาก่อนเลยเป็นชั่วโมงคุณอาไม่เหนื่อยเหรอครับแล้วฟังแล้วรู้สึกว่าคือเพลินมากผมบอกเลยว่ามันได้ฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้ยคุณอาเนี่ยเสียสละเหมือนลงจากเราเหมือนที่คุณอาพูดแบบปะตักมอบูตึงแล้วลงมาถวายงานให้กับวัดให้กับหลวงพ่ออันนี้ผมชื่นชมจริงๆผมจะหลับผมต้องตื่นเพราะคำพูดคุณอาถ้าคุณอาเงียบนี่ผมหลับไปแล้วนะแต่คุณอาทำให้ทุกคนรู้สึกว่าได้ฟังได้เพลินได้รู้ว่าหลวงพ่อของเรามีวัตถุประสงค์อะไรบ้างนะฮะทำไมพ่อแม่พี่น้องทุกคนแม้กระทั่งพวกเราทำไมต้องมาที่วัดคันธารามจุดประสงค์หลวงพ่อทำอะไรบ้างแล้ววันนี้ที่มาได้เห็นปั๊บเป็นครั้งแรกที่ได้มามีการถวายโลงศพนะฮะถวายโลงศพผู้ใหญ่โลงศพโลงเย็นถวายโลงเด็กผ้าห่อศพน้ำมันเผาศพผมว่ามันเป็นมหาบุญที่ยิ่งใหญ่คุณอาเดี๋ยวร้องเพลงคู่กับผมเลยมาไม่คู่กันเลยนะครับต่อก็ต้องขอบคุณและขอบคุณผลิตภัณฑ์ด้วยนะฮะนี่ครับผมนะฮะที่หน่อยโฆษณาหน่อยประชาสัมพันธ์หน่อยครับผมแล้วก็คุณอูเป็นต่อผลิตภัณฑ์จุ๊บด้วยที่นำพวกเรามาร่วมบุญในวันนี้นะครับได้มาเห็นการเผยแพร่บุญจากหลวงพ่อวัดคันธารามนะครับได้มาไหว้องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็หลากหลายสถานที่ในวัดนี้ที่มีการไหว้ขอพรเยอะแยะมากมายเลยนะครับคนไทยยังซึ้งใจน้ำใจของพี่บอลเชิญยิ้มนักคอมชวนชื่นนะครับเขากตัญญูเขามีน้ำใจพูดถึงน้ำใจหน่อยครับน้ำใจไมตรีคนดีนี่หรือเอาไปก่อนเลย ก็นั่นแหละครับคนเราอยู่ด้วยกัน
นั่นแหละครับมันไม่ใช่เฉพาะนักคอมพี่โรเบิร์ต อืม เราอยู่ด้วยกัน อืม นั่นแหละครับผมมันไม่ใช่แค่ผม ก็อย่างคุณตั๊กบริบูรณ์ด้วยมันก็มีน้ำ พี่ ใจ เด๋อก็เหมือนกันพี่เด๋อไปมีน้ำใจกับพี่เด๋อ นะครับอันนี้คือเขาเรียกครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ ใช่ครับผม ครับ ถ้าเราไม่มีครูบาอาจารย์ไม่มีเขาเรียกว่าผู้ใหญ่ที่ถางทางไว้ให้เราได้เดิน ครับ นะฮะเหมือนท่านมีตุ่มมีน้ำให้เราได้มาตักน้ำกิน อืมอย่างที่มาเนี่ยอันนี้ก็น้ำใจเหมือนกันที่บริจาคลงศพพี่บอลมาวันนี้ก็มาด้วย ก็ผม น้ำใจ ก็จองเอาไว้ อืม ครับผมจองเอาไว้แล้ว คำว่าจองเอาไว้นี่คือจองเอาไว้บริจาคคนอื่น ครับผม นั่นนะครับ คนเราผมบอกเลย มันหนีไม่พ้นหรอกครับ นี่ หนีไม่พ้น นี่ตรงนี้ครับ จริงครับครับสวัสดีครับพี่ไหว้ใคร สาธุ อ๋อ อยู่ๆนึกว่าชอบคำพูดผม คนเราหนีไม่พ้น เออ ทุกวันนี้ผมมองมันคือภาพลวงตา ครับ ภาพลวงตา เราเคยมี อืม เราเคยกิน อืม เราเคยได้ อืม วันหนึ่งทุกอย่างมันเอาอะไรไปไม่ได้ ครับอืม นั่นเลยครับ มันเอา อัน ไป นี้ ไม่ สัจ ได้ ธรรมชีวิตเลย ฮะ สัจธรรมของชีวิต เมื่อก่อนคิดไม่ได้ เมื่อก่อนคิดไม่ได้ครับ เออ ทุกวันนี้ก็ยังคิดไม่ได้ แต่พอ อันนี้หยอกเล่นอยากให้เรามีรอยยิ้ม เข้าใจ นะฮะเอาหน่อยปฏิโถ เออ ก็คือมันรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้เห็นคนได้เสียชีวิตต่อหน้าเราเป็นคนมีชื่อเสียง อืม เป็นคนมีชื่อเสียงกำลังมีทรัพย์สินมีเงินทองมีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่วันหนึ่งปั๊บไปแค่ร่างลมหายใจก็ไม่มี ครับ เอาอะไรไปไม่ได้ ไปไม่ได้เลย ชื่อเสียงเงินทองที่คุณสร้างมาโน่นนี่นั่น ของที่คุณอยากมีอยากได้ มันมีแค่วันที่คุณ มา ลมหยใจ เปล่าไปเปล่าจริง ๆ ถ้า ถูก เราได้ทุกอย่างดังที่คิดสิ้นชีวิตจะเอาของกองที่ไหน อ่า จะได้บ้างเสียบ้างช่างประไร ไม่เป็นไร เพราะเราเคยทำเอ่ย เคยทำอะไรเรียนตลกอัจฉริยะเพราะอะไรครับ เพราะเป็นตลกเป็นศิลปินตลก ปฏิภาณตลกสุดยอดสุดแล้วบอลเชิญ ตอ ยิ้ น ม นี้ คน ตื้ นี้ อมากตอนนี้ง่วงมากเลยครับผม เอาละแรงบันดาลใจที่ให้มาวันนี้น้องบอลมีแรงบันดาลใจอะไรครับ นั่งเครื่องบินมาครับผม น่ะแรงบันดาลใจถ้าไม่มีเครื่องบินก็มาไม่ถึงอ่ะ โอ้ท่านนั่งรถดีกระหลับกันยาวเลยครับผม นะแล้วก็คือถือว่ามันได้มาร่วมบุญได้ ครับ ได้หนึ่งได้มาอ๋อเคยเห็นอ๋ออันนี้เป็นอย่างนี้ อืม หนึ่งแล้วอยากมาไหว้องค์พ่อท้าวเวสสวรรณด้วย ครับน้องบอลเชื่อในเรื่องของบุญเชื่อของเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่ออยู่แล้วอ้าวถามว่าอย่างองค์พ่อท้าวเวสเนี่ยผมจะท่อง แล้วท่องได้จริงๆท่องแบบไม่ต้องดูด้วยอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสโนโมนาสงฆาตุกโตนะโมพุทธายะท้าวเวสโนจตุมหาราชิกายะขับพันตาพระปุริโตไว้เนี่ยสามพุทธังอรหังพุทโธ โอ้ปรบมือให้กับน้องบอลหน่อยครับ ไม่เป็นไร โอ้โหไม่ธรรมดา ไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมึงมาพูด เออ เพื่อต้องพูดมึงท่องได้หรือเปล่าจริงหรือเปล่า อืม อันนี้ให้รู้ว่าเฮ้ยผมศรัทธาแล้วเราคือเราฝากตัวเราอะ ครับ เป็นลูกท่าน ครับ เพราะวันหนึ่งท่านต้องมารับเรา อืม วันหนึ่งท่านต้องมารับเราบางทีเราอาจจะยังไม่ถึงคาด ท่านอาจจะมาช่วยชีวิตเรา อืม นั่นแหละครับผม เอาละนี่แหละเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ผมเคยท่องแล้วหายตัวได้เชื่อไหม เอา คุณอา เล่า เชื่อ ห ไหม น่อยเล่าหน่อย คุณอาเชื่อไหม เอาเชื่อก่อนเชื่อก่อน คุณอาเชื่อไหมผมถามก่อน เอาเชื่อ ถ้า ก่อน คุณอาเชื่อถ้าคุณอาเชื่อนี่คือ คุณอาต้องกินยาแล้ว ใช่ ครับผมอยากให้มีรอยยิ้ม ใช่ นะฮะเพราะวันนี้เรามาทำบุญเราต้องมีความสุข ครับ นะครับ นี่แหละสม เพราะคุณอู๊ดกับคุณเฟิร์นใบเฟิร์นเนี่ยเขาอยากจะพูดมาก ว่าทำไมเขาถึงมาวันนี้ ครับ แต่ว่าเดี๋ยวคุณอู๊ดคนสุดท้าย ครับ เป็นน้องใบเฟิร์นก่อน ได้เลย เอา ละใบเฟิร์น ใบเฟิ เชิ ร์น ญครับ เชิญครับ ใบเฟิร์นเชิญครับพี่บอลส่งไม้ให้น้องใบเฟิร์นใบเฟิร์นนี่เป็นพิธีกรสุดยอดแล้วก็เป็นลูกสาวของสุดยอดศิลปินตลกแห่งแผ่นดินท่านหนึ่งเหมือนกัน นมัสการพระอาจาร ครั ย์ บ ทุกท่านด้วยนะคะ อันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับใบเฟิร์นลองคุยเกี่ยวกับเรื่องแรงบันดาลใจที่มาวันนี้ลูก ค่ะ ก็น่าจะเป็นแบบบุญนำพา อืม ที่ได้รับการแบบชักชวนมาจากพี่จิ๊บด้วย บุญ อะไร นำแหม ด้วย ชอบใจคำนี้ครับพี่บอลบุญนำพาเทวดาหนุนส่งที่มา ใช่ที่ได้มีโอกาสที่ได้มาจริง ๆ แล้ว ถ้าสมมุติว่าปกติเราทำงานอยู่ที่กรุงเทพอย่างเงี้ย ครั ค่ะ บ เราจะหาวัดสักวัดหนึ่งที่แบบครบทุกอย่าง อืม ร่มเย็นได้ปฏิบัติสมาธิได้กราบไหว้บูชา อืม พระหลาย ๆ รูปแล้วรวมถึงท้าวเวสสุวรรณด้วยก็น่าจะหาได้ไม่ง่าย ครับ แล้ววันเนี้ยโอ้โหมีโอกาสได้มาเชียงใหม่ด้วย แล้วก็มาทำบุญแบบเต็มรูปแบบเลย ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นวาสนาที่ดีที่วันนี้ได้มีโอกาสที่ได้ วันนี้ มา พูดเรื่องวาสนาค่ะ เพราะวาสนานั้นเป็นเรื่องที่ทำมาก่อน อ่า ถ้าไม่มีวาสนาวันนี้ก็ไม่มีบุญอ่ะ อ่า บุญเป็นเรื่องปัจจุบัน แปลว่าอะไรนะ
อ๋อ อ่า อ่า นี่เขาชมเลยนะ มองใกล้ๆจริงๆมองไกลๆยังไม่เห็น แต่พออยู่ใกล้ๆนี่ใบเฟิร์นนี่ถอดพ่อมาเลยสำเนาถูกต้องอ่ะ ค่ะ ใบหน้าและทักษะในการ ขอบคุณค่ะ พูด ค่ะ พิธีกรสุดยอดสุดแล้ว ค่ะ เอาต่อ อ่าจบแล้วค่ะหนูพูดจบแล้ว อ้าวมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่ะ ใบเฟิร์นได้อะไรบ้างทันติมาเนี่ย โหก็จริง ๆ อ่ะ ตอนที่เฟิร์นก้าวเท้าแรกเหยียบวัดเนี่ย อืม เท้าแรกไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรเหมือนครั้งแรก ไม่ต้องส่ง รู้สึกว่าร่มเย็นมากเลยค่ะ เรารู้สึกเราอุ่นใจเราสบายใจที่ได้เข้ามาร่วมบุญในวัดแห่งนี้ ใบเฟิร์นลองอธิบายที่อาพูดไปว่า วัดเนี่ยเป็นวัดมีลมหายใจ ค่ะ วัดนี้เป็นวัดพูดได้ ค่ะ หมายความว่ายังไงบ้าง ต้นไม้ป่ะคะหนูรู้สึกว่ามันมี ต้นไม้ ความร่ม ห้ เย็ อน งน้ำแล้ว ใช่ แต่ ทุกอย่างมันมีความแบบอยากจะหายใจเข้าให้มันเต็มปอดรู้สึกว่าออกซิเจนมันดีบรรยากาศมันดี แล้วก็แบบไม่มีมลภาวะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันสบายใจมันสบายจิตที่ได้เข้ามาในวัดแห่งนี้ ในฐานะเป็นลูกของพ่อพ่อเป็นตลก ค่ะ แล้วเราเองก็มาสืบสารมรดกของพ่อ ไม่ว่า ค่ะ จะเป็นความปราดเปรื่องความอัจฉริยะอะไรต่าง ขอบคุณ ๆ จากพ่อ ค่ะ เนี่ยนะจตุรงค์ ค่ะ เนี่ยนะได้อะไรจากพ่อแล้วก็มีความรู้สึกกับพ่อยังไงอ่ะ เศร้าเลยคันนี้ว่ามีความรู้สึกกับพ่อเนี่ย เออ เอาเรื่องจริงมาพูดไหมหรือว่าเอาเป็น เอา ภาพ สิเอาเดี๋ยวพูดไปเถอะพูดไปเถอะ ก็รู้สึก พ่อกำลังฟังอยู่เนี่ย ไม่น่าจะฟังนะ ช่วงนี้น่าจะหั่นไอ้เนี่ยทำลูกชิ้นขายอยู่ ก็รู้สึกดีละค่ะที่ได้เป็นลูกของคุณพ่อค่ะแล้วคุณพ่อก็ให้ ภูมิใจ ให้สิ่งดีๆ เยอะมากๆเลยแล้วก็สนิทกันค่ะ เป็นพ่อลูกที่สนิทกัน แล้วก็ล่าสุดก็ยืมเงินพ่อมา50,000ยังไม่ได้คืนเลย ใช่ก็รู้สึกว่าพ่อมีแต่ให้ จริง ๆ ไม่รู้จะเอาคืนหรือเปล่า อ้าวถามเจ้าวาดวัดคันธารามมาแล้วคุยกับท่านสนทนากับท่านมีความเลื่อมใสศรัทธาท่านด้านใดบ้าง ด้านไหนบ้างใช่ไหมคะ ก็หนูก็ไม่กล้าพูดเพราะหนูก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายกลัวพูดผิดไป แต่ก็เรื่องหนูก็เลื่อมใสในเรื่องของแบบจริง ๆ ถ้ามีโอกาสนะก็น่าอยากมานั่งทำปฏิบัติสมาธิมาแบบถือศีลอะไรอย่างนี้แบบ เหมาะเลยวันนี้เป็นวัดวิปัสสนานะพี่บอล ใช่ค่ะ เป็นวัดวิปัสสนาวันนี้นะเนี่ยเหมาะกับปฏิปทาท่าน มีโอกาสค่ะหนู มีโอกาส คิดว่าวันหนึ่งหนูจะมีโอกาสได้มาอีกครั้งแน่นอนที่ พี่ นี่ กิ๊กมายุรินทร์ก็มาแล้วนะ ค่ะ ก่อนที่จะไปบวชอ่ะ ใช่แล้วเมื่อกี้นี้หนูนั่งข้างพี่อูพี่อูเหมือนมีอะไรที่อยากจะบอกเกี่ยวกับเรื่องของประวัติของวัดนี้ที่พี่อูเขารู้มา แล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมวันนี้ทั้งหมด เดี๋ยว ว่า ให้พี่ เรา อู๊ด จะ พู ทำ ด อะไรก็ อ่า เดี๋ยวเรียนเชิญพี่อู๊ดเลยนะคะเชิ ส่ ญ ง นะ ไม้ คะ ให้พี่อู๊ดต่อ นี่ประกาศประชาสัมพันธ์นะเดือนหน้านะพี่อู๊ดเป็นต่อจะมาเปิดร้านชาบูที่เชียงใหม่นะ เดี๋ยวเราเตรียมต้อนรับพลตรีนเรศจะไปเลยเนี่ย อยู่ที่เจดีย์ขาวข้างๆกับอะไรนะ สถานทูตอเมริกัน ครับสถานทูตอเมริกา ชาบูอู๊ดเป็นต่อครับเอาเชิญครับ ครับ พี่อู๊ดพูดเลย นมัสการพระคุณเจ้าครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่ พูดอะไรนะ ได้เลยเอาเลย ตามความรู้สึกว่า ขอบ อู๊ด คุณ นี่เขาสายบุญอยู่แล้ว ขอบคุณน้องเฟิร์นครับ ส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยเชียว ก็ดีใจเลยครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆการบริจาคโลงศพเนี่ย อืม เราอาจจะไม่รู้จักเขาเลยก็ได้ ใช่ ที่เราไปบริจาคให้เขา อืม เราเป็นการส่งต่อ ส่งต่อ บ้านหลังสุดท้ายให้เขา เนี่ยพูดโอ้โหส่งต่อ ใช่ไหมฮะ สุ ผม ท้ย คิดว่าการบริจาคโลงศพเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องรู้จักแล้วไปซื้อให้กัน ใช่ ไม่ต้องรู้จักก็ได้ ถือว่ามอบถือว่าเป็นถวายเป็นเขาเรียกทำบุญใช่ไหมฮะ ใช่ บริจา ครั ค บ ทำบุญมีคนบางคนเขาจะคิดนะพี่บอลมันไม่เป็นมงคลสำหรับเรา ซื้อลงศพเอาลงศพมาคือมองลบ ไม่มองบวก มองลบ แต่เขาลืมไปว่าเวลาที่เราเอาพวงหลีดไปงานศพอะพวงหลีดไม่ดีใช่ไหมงานแต่งงานลองเอาพวงหลีดไปสิเป็นเรื่องเลยนะครับ เป็นความเลยนะ แต่ทำไมเอาชื่อนามสกุลไปติดที่พวงหลีดเอาเห็นไหมมันย้อนแย้งกันเพราะความเข้าใจผิด ดังนั้นการบริจาคโลงศพไม่ใช่เรื่องที่เป็นอัปมงคล เป็นมหามงคลครับ จริงๆ แล้วผมบริจาคเกือบทุกเดือนนะฮะ นี่ เพราะผมทำมูลนิธิโปรเทคตึงด้วย อ๋อ ผ ครั ม บ ก็จะเป็นจิตอาสาในเรื่องของก็ไม่ได้ไปเก็บศพเก็บอะไรหรอกฮะ ครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ผ่านหลักสูตรจริง ๆ วิธีการเก็บวิธีการห่อวิธีการกู้วิธีการเบื้องต้นเนี่ยเขาก็จะไม่ให้เราไปยุ่งเกี่ยว ครับ ฮะ ธุรกิจของพี่
พี่อุ๊ดเป็นไงบ้างตอนนี้ที่กรุงเทพเจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วล่ะที่ทราบ ครับ มีหลายตัว ก็ตั้งแต่หลังโควิดมาก็ฮะก็ถือว่าเจ็บเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่เคยบอกใคร แต่ว่าอยู่ได้ อยู่ได้ครับ แต่ก่อนนี้ผมมี70สาขา นั่น ภายใน3 ปี อืม เสร็จแล้วพอโควิดมาปุ๊บเนี่ยมันต้องปิดหมดเลย อืม ปิดปุ๊บเนี่ยผมเป็นหนี้ทันที20 ล้าน โอ้โห ผมไม่เคยบอกใคร ครับ ผมไม่เคยยืมตังค์ใคร นี่ ผมอะไรที่ไม่จำเป็นผมปล่อยออกรถกี่คันที่คิดว่ามันไม่จำเป็น ผมก็เอากลับคืนบริษัทเข้าไป อืม เริ่มใหม่จากที่ไม่มีอะไรเล นี่ ย เริ่มต้นใหม่ ค่อยๆคิดตั้งสติใช้หลักธรรมะเข้า โอ้ ชม เยี่ยมเลยก้าวแรกที่พลาดพลั้งก้าวหลังก็มั่นใจ ครับ เมื่อก่อนก้าวหนึ่งพลาดไปแต่ก้าวใหม่เดี๋ยวชาบูเชียงใหม่ดังระเบิดเถิดเทิงแน่ ขอบคุณครับ สาธุครับเนี่ย ก็หลังจากนั้นก็สู้มาตลอดสู้แบบเราต้องตั้งสติ ครับ เพราะถ้าเกิดเราจะวุ่นวายหรือว่าคิดอย่างเดียวในเรื่องธุรกิจว่ามันเจ๊งมันทำไมเป็นดังนี้ เราโทษคนนู้นคนนี้คนนั้น เราโทษ อ๋อ เราไม่เคยโทษตัวเอง นี่โอ้โหพี่บอลชอบใจตรงเนี้ย คำว่าเราไม่เคยโทษตัวเองคือ นี่ ทำไมเราไม่เตรียมตัวไว้ เออ เงินก้อนนี้จริงจังไปเลย มันจะได้ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ครับ ฉะนั้นแล้วใครที่กำลังล้มเหลวในเรื่องธุรกิจหรือกำลังท้อแท้ อย่าท้อแท้ ท้อแท้ขอบคุณพี่บอล ท้ ค แท้ รับก็ขอให้ อืม ตั้งสติก็ กลั พ บ อ มาตั้งสติ อยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจ นี่ ทุกวันนี้ผมทำอานาปานสติ นี่โอ้ ไม่จำเป็นต้องไปกดความรู้สึก อยากคิดไป อยากฟุ้งไป แต่เรารู้ว่าเรากำลังคิดอะไรทำอะไร โอ้ สัก ใช่เลย พักหนึ่งเดี๋ยวมันจะนิ่งๆของมันเอง เออ ทุกวันนี้ผมนิ่งฮะ อืม รู้ไหมครับ ผมนิ่งแค่ไหน นี่แค่ไหนครับ คนมาทวงเงินค่ารายวันผมเนี่ย นิ่ ผ ง ม เลย นอนอยู่ในบ้านเขาเคาะจนมือเขาจะหัก เราก็ ผม นิ่ง นิ่งกิ๊บผมไม่พูดสักค นี่แหละปฏิบัติจริง ๆ เลยละ ำใช่เขาจะได้รู้ว่าผมไม่อยู่บ้าน ลิ้นพันไปหน่อยเนาะ สุดยอด ครับ สุดยอดครับเลยโอ้พี่อุ๊ด ฮะก็ประมาณนี้ฮะก็อยู่แบบรู้เท่าทันจิตตัวเอง เพราะว่าตอนนั้นเกือบจะเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนกัน อืม ก็ฟุ้งอยู่ แต่ก็ใช้ธรรมะ เข้าไม่ใช่ข่มนะฮะ ครับ เอามาดูใจตัวเอง รู้ว่าคิดรู้ว่า ครับ อันเนี้ยคิดดีคิดไม่ดี เราจะไม่ควบคุมมันเพราะจิตมันเหมือนกับเด็กน้อย อืม วิ่งซุกซนถ้าเราไปจับไปล้องมันไว้มีแต่มันจะดิ้นออก โอ้นี่สายบุญเลยสายบุญต ครับ รงๆเลย ก็ อืม ก็หวังว่ามาทำบุญก็คงจะได้บุญนะฮะ ได้แน่นอนครั ผ บ มอยากได้บุญ ผมเลยมาทำบุญ สาธุ ถ้าผมอยากได้อะไรก็เราก็ต้องทำเอา ครับ แต่ถ้าอยากได้บุญต้องทำเอง ต้องทำเองใช่ ครับ โอ้เอาปรบมือให้กับพี่อุ๊ดเป็นต่อหน่อยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ นี่สังเกตไหมวันนี้สามท่านสามแล้วรวมเป็นหนึ่งเป็นรัตนะเหมือนกันนะ รัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สามวันนี้ศิลปินมาสามท่าน ต้นตื่นเต้น พบกับพี่บอลเชิญยิ้มแล้วตื่นเต้น กลางกลมกลืนพี่ใบเฟิร์นพูด จบจับใจโอ้โหขนลุกจริงๆนะ ไม่น่าเชื่อว่าเป็นต่อจะพูดจบแล้วจับใจเพราะรวมทั้งพี่บอลรวมทั้งน้องใบเฟิร์นเอามาจบลงให้จับใจที่เนี่ยที่พูดไว้ตะกี้เนี้ยพี่บอลบอกว่าต้องให้เป็นต่อสรุปตอนสุดท้าย ชัดเจนมากนะครับ ต้องขออนุโมทนาขอบคุณทั้งสามท่านนะครับ นี่ก็คือบุญญาลาภนี่คือบุญญาฤทธิ์จะพิชิตทุกสิ่งทุกประการนะครับ ขณะนี้ 10:09 นาทีถึงเวลานาทีอันเป็นมหามงคลแล้วนะครับ เบื้องต้นนี้ครับ จะได้นำเราท่านทั้งหลายเข้าพิธีนะครับ เข้าพิธีเพื่อเป็นมหามงคลสิริมงคล และก็ชัยมงคลกับเราศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะครับ เบื้องต้นนั้นนะครับจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับเรียนเชิญคุณอาชิตธีรวิทยากุลครับนะครับพี่วุฒิเป็นต่อครับเป็นท่านที่หนึ่งนะครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพี่น้องประชาชนเราท่านทั้งหลาย และแฟนเพจวัดคันธารามที่บ้านนะครับ เรียนเชิญทุกท่านตั้งจิตให้ใสตั้งใจให้เป็นกุศลครับอธิษฐานขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ให้ข้าพเจ้าประสบสุขสิริศักดิ์มีหลักฐานขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพานให้ข้าพเจ้าชื่นบานผุดผ่องพ้นผองภัย
ขอเดชะพระสังฆราชกำจัดโรคให้ข้าพเจ้ามีโชคสืบชนจงเกินไขขอเดชะพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัยให้ข้าพเจ้าเจริญไกลทวีสุขทุกประการเทินอธิษฐานกันนะครับเป็นบารมีอธิษฐานบารมีนะครับท่านที่สองครับกราบเรียนเชิญน้องใบเฟิร์นครับต้องเชิญใบเฟิร์นครับรัตรวิพัฒน์พลบูรณ์นะครับซึ่งเป็นสุดยอดของธิดาของศิลปินตลกแห่งแผ่นดินที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีใบเฟิร์นนะครับสมกับที่ได้เกิดมาเป็นลูกของศิลปินตลกนะครับเพราะว่าเธอรักษามรดกธรรมมรดกทองของคุณพ่อแล้วก็มาสืบต่อพระพุทธศาสนาโดยการรักษาบุญแล้วก็เสริมบารมีความดีพี่บอลเชิญยิ้มครับท่านที่สามครับตั้งจิตให้ใสๆตั้งใจให้เป็นมหากุศลโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนนะครับนาทีนี้เป็นนาทีทองของเราท่านทั้งหลายอธิษฐานขออธิษฐานทุกความดีเป็นที่ตั้งเป็นพลังบุญกุศลผลท่วนทีขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวยเป็นเศรษฐีและขอให้ข้าพเจ้าได้มีชีวีวัฒนาอายุยืนนะครับต่อไปครับเรียนเชิญคุณประพันธ์ขุนนาครับเรียนเชิญพี่ประพันธ์ขุนนานะครับในนามท่านอาจารย์โอนะครับโอ้ขออนุโมทนากับท่านอาจารย์ผ่านพี่ประพันธ์ขุนนานะครับท่านต่อไปครับเรียนเชิญคุณนำภัยจิตรักครับนี่เป็นพบทบเองครับน้องบอลผู้บังคับบัญชาที่บ้านครับนี่คุณนำภัยจิตรักนี่นะครับแล้วครับท่านต่อไปครับคุณแม่สมศรีเชื้อนันตาเหรัญยิกวัดคันธารามนะครับอธิษฐานจิตนะครับให้กับลูกชายเนี่ยพี่จอนนี่แอนเฟเน่จะเอาไปเป็นพระเอกละครเขาไม่ไปพี่จอนนี่แอนเฟเน่ไปบวชที่อินเดียครับเป็นลูกในเจ้าพระคุณสมเด็จพระธีรยามณีอุปชาเห็นลูกชายของคุณนำภัยเนี่ยชอบใจจะเอาไปเป็นนักแสดงเขาไม่ไปครับจะได้ถ้าติดต่อพ่อคงไปแล้วล่ะไปแสดงบทผู้ร้ายขออนุโมทนากับแม่สมศรีครับท่านต่อไปครับท่านผอ.ทองเนตรครับท่านผอ.ทองเนตรดูใจนี่ท่านมาดูจิตมาดูใจจิตท่านใสใจท่านบุญเป็นบุญนะครับผู้อำนวยการทองเนตรนั้นท่านเป็นผอ.กกต.จังหวัดลำปางเนี่ยครับเป็นรัตนมหาอุบาสกยกย่องพระรัตนตรัยนะครับสมกับที่ท่านเป็นกัลยาณมิตรกับท่านอาจารย์โอครับหอชัยกิตติคุณปองทองก็คือเจ้าพ่อหนานทิพย์ช้างพญาสุรวะฤทัยสงครามนี่แหละครับพระเจ้าทิพจักรนะครับท่านอาจารย์ผอ.ทองเนตรนี่ก็ถือว่าเป็นลูกชาวลำปางขออนุโมทนาครับเรียนเชิญท่านสจ.จิรัญพรครับสจ.จิรัญพรเตโชรานครับเจ้าของคลินิกหมอเพทายนะฮะแล้วก็ร้านขายยาหมอเพทายนะครับขออนุโมทนานะครับกับท่านสจ.จิรัญพรนี่มาทุกครั้งเหมือนกันนะครับนะชื่อเล่นของท่านก็คือสจ.อ้อมนะฮะที่ชาวเชียงใหม่รู้จักท่านเป็นขวัญใจของคนเชียงใหม่โดยเฉพาะสันป่าตองเนี่ยครับเรียนเชิญโยมมารดาของท่านพระมหาบัณฑิตนะครับโยมแม่อาทิชานะครับยานรัชตะเมธีครับเนี่ยโยมแม่นี่เป็นเจ้าของอาทิชาการ์เด้นฟาร์มนะครับมีควายงามครับพี่บอลบรรดาควายที่งามถ้าอยากจะดูควายงามอย่างไรไปที่ฟาร์มอาทิชาของโยมแม่ท่านพระมหาบัณฑิตนะครับแล้วก็ท่านทำร่วมกับคุณน้ำระพีพัฒน์นะครับน้ำระพีพัฒน์ดารานักแสดงท่านหนึ่งในฟ้าเมืองไทยเราน้องน้ำระพีพัฒน์นะครับร่วมบุญร่วมกุศลกับแม่อาทิชานะครับทำฟาร์มเรียกว่าการ์เด้นฟาร์มสร้างควายงามนะครับต่อไปครับเรียนเชิญคุณณสุภัคคนันท์ครับณสุภัคคนันท์กีรติรัชตพรครับสุภาครับณสุภัคคนันท์หรือณสุภัคนันท์นะสุภนันท์มาเขียนยังไงเนี่ย
คุณณสุพนันท์นะครับสุภักนันท์กีรติรัชตพรครับเจ้าของปลากระป๋องปุ๊บปั๊บใช่ไหมปุ๊บปั๊บนะครับเจ้าของน้ำแร่นะครับน้ำดื่มโอ้สาธุอนุโมทนาคุณสุภักนันท์นะครับอ่านสุภักนันท์หรือสุภักขนันท์ครับสุภักขนันท์เนี่ยตามภาษาบาลีผมอ่านถูกแล้วนะครับท่านณสุภักขนันท์นะครับขออนุโมทนากับท่านณสุภักขนันท์สาธุอนุโมทามินะครับเจ้าของปลากระป๋องปุ๊บปั๊บและเจ้าของน้ำแร่นะครับน้ำดื่มเรียนเชิญคุณวิษณุวงศ์เกตครับท่านต่อไปครับคุณวิษณุวงศ์เกตเรียนเชิญคุณพรพัฒน์สิงห์ศิราทองครับท่านต่อไปนะครับหงส์ศิราทองคุณวิษณุวงศ์เกตคุณพรพัฒน์หงส์ศิราทองเรียนเชิญคุณชนันการสายสิริสุขครับคุณชนันการสายสิริสุขเรียนเชิญคุณณปพัฒน์ทองหนูนุ้ยนะครับนี่มาเป็นการประจำนะครับเรียนเชิญคุณเยาวลักษณ์จันแดงนะนี่ศรีพัญญาของพันเอกพิเศษวีรสิทธิ์จันแดงน้องชายผมครับอนุสาจารย์ผู้ใหญ่ค่ายกวิระนะครับพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยนะครับโดยบุญบารมีน้องเยาวลักษณ์จันแดงนะครับลูกสาวก็ใกล้จะสำเร็จหมอแล้วตอนนี้ปีไหนแล้วปี6แล้วปีสุดท้ายนะมีลูกสาวคนเดียวพลตรีนเรศก็มีลูกชายคนเดียวนะครับพวกบวชนานเป็นอย่างเงี้ยมีลูกยากและมีก็มีน้อยพลตรีนเรศนั้นพอคลอดเสร็จเรียบร้อยแล้วปรากฏหมอทำหมันเมียเลยโดยที่เราก็ไม่ได้เซ็นยินยอมดูเขาทำจนสุดท้ายชอบใจพี่ต่อพูดตะกี้เนี้ยอย่าไปโทษท้ายเทวายักษาผีอย่าไปโทษที่ภูผามาข่มเหงอย่าไปโทษใครไหนอื่นในคืนเครงโทษกรรมเองทำไว้แต่งให้เป็นเชื่อไหมหมอทำหมันภรรยาผมเนี่ยพี่บอลผมอภัยอะโดยที่ผมไม่ได้เซ็นยินยอมภรรยาก็ไม่ได้เซ็นยินยอมนะท่านณสุภักขนันท์ไม่ได้เซ็นยินยอมแต่อภัยทานเพราะกรรมเราครับนะครับไอ้ตรงนี้ก็อนุโมทนาก็อโหสิกรรมกันไปแล้วนะครับขอเรียนเชิญคุณวารุณีจันทิพย์ครับเชิญครับคุณจักรินยานรัชตเมธีครับนี่ในสายบุญของโยมมารดาพี่วารุณีครับคุณจักรินเชิญครับคุณปิยรัตน์ภูตระกูลครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญคุณพิมพ์ปวีณยายศิลป์ครับพิมพ์ปวีณยายศิลป์นะครับนี่ไม่ใช่ใครครับคู่บุญคู่บารมีกับพี่อู๊ดเป็นต่อนะสาธุเชิญเลยครับนะครับสาธุอนุโมทามินะครับเอาละเนี่ยแหละขออนุโมทนาในทุกสายบุญทุกสายกุศลนะครับเยนกตังตัดเสวโหติใครทำใครได้ยามบุญมาวาสนาช่วยที่ป่วยก็จะหายที่ไหนก็จะรักบัดนี้พวกเรานะครับเรามารักษาบุญเดิมมาเพิ่มบุญใหม่ที่ป่วยเราจะหายใครที่เขาหน่ายเขาจะกลับมารักนะครับเพราะว่าบุญลงศพนั้นเป็นมหาบุญหนุนเนื่องให้พวกเรารุ่งเรืองก้าวหน้าสถาผลบุญลงศพเป็นยอดบุญญามหามงคลบุญลงศพให้ร่ำรวยล้นผลบุญครองถวายลงศพอายุยืนชื่นชีวิตถวายลงศพผลทำฤทธิ์ผลสำฤทธิ์ธุรกิจทั้งผองไม่เชื่อก็ดูชาบูเป็นต่อชาบูพี่อู๊ดเนี่ยเกิดขึ้นที่เชียงใหม่เดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวก็ดูไหลมาเทมาเงินไหลนองทองไหลมานะครับเพราะว่าบุญลงศพผลสำฤทธิ์ธุรกิจทั้งผองบุญลงศพมีอานิสงส์ส่งเงินทองบุญลงศพให้สมหมายปองทุกต้องการนะครับอีกหนึ่งใช่ไหมอีกหนึ่งนะขอเชิญเลยครับเชิญเลยครับเจ้าของน้ำมันบางจากเชิญเลยครับสาธุอนุโมทามิเทพเทวาเสด็จมาเพื่ออนุโมทนานะครับขออนุโมทนากับเจ้าของปั๊มน้ำมันบางจากใช่ไหมโอ้สาธุแต่ว่าสาขานครนายกนะคะหจกประกอบพรหจกประกอบพรสาธุนี่โอ้ขอบคุณมากเลยครับคุณกันนะครับคุณกันพัฒน์สุขถาวรโอ้โหกันพัฒน์แปลว่าผู้หญิงที่เจริญสุขถาวรก็คือมีความสุขตลอดการทุกเมื่อสุขถาวรนะครับอนุโมทนากับคุณกันพัฒน์นะครับสุขถาวรครับขอสมปรารถนาทุกประการจากนี้ไปครับอนุสาสนาจารย์จะได้นำเราเข้าพิธีณบัดนี้ครับ
ลำดับต่อไปเรียนเชิญทุกท่านได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระอาราธนาศีล สมาทานศีลพร้อมกันตามลำดับครับอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุเมชฌาจาลาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา อิ มิ มานิพัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สาธุ สีเลนะโภคสัมปทา สาธุ สีเลนะนิพุติงยันติ สาธุ ตัสสมาสีลังเวโสทะเย สาธุอามะพันเต ขออนุญาตพระเถรานุเถระทุกรูป ต่อไปพระมหาเถระพระภิกษุสามเณรจะได้สวดถวายพรพระและก็สวดมาติกานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังนังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังมิทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังนังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกาวิโทโลปุลิสาธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวะติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนายิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุโชปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาลิปุลิสายุกานิอัฏฐปุลิสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิการนิโยอนุตตลังเขตังโลกัสสาติยาภาหุงสหัสสมาพินิมิตัสสาวุทันตังขิเมฆลังอุทิตาโคลาตาเสนะมาลังทินาชิตาวามุเนนโทตันเตชะสาภวัตุเตชยามังคลานิมาลาติเลกามาปิยุสิตัสสะปาลติงโคลัมปนาราวกะทายากังกันติสุทันตาวิธินาชิตาวามุเนนโทตันเตชะสาภวัตุเตชยามังคลานินาลาคิลิงกัจจวารังอติภาวะขิจักกามาสนิวาสุธาลุนันตังเมตัมภูเสกาวิธินาชิตาวามุเนนโทสาภวัตุเตชยามังคลานิอุคิตาคัดคามติอัตาสุธารุนันตังทวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังชิตาวามุเนนโทตันเตชะสาภวัตุเตชยามังคลานิตัวนาคัตถามุทารังอิวาคาปินิยาจินยายาทุตาวาจานังชายากายามัชเชสันเตนะทินาชิตาวามุเนนโทตันเตชะสาภวัตุเตชยามังคลานิสัจจังวิหายามติสัจจกาวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตา
ติอัตตะภูตังปัญญาปฏิปัจจาริโตชิตวามุเนนโทตันเตวัตุติชยมังการานินันโทปนันทาภูชะกังวิพุทธังไมติปุตเตนะเทราพุทธเกนะทะมาปยันโตชิตวามุเนนโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังการานิทุกขาติติปุจจเกนะสุทัตถาทังพรหมังวิสุทธิสุติกาพิธานังญาณาคเทนาวิธีนาชิตวามุเนนโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังการานิเอตาปิพุทธชยอัตตากาทายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมะตันเทหิตวนาเนกาวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังยานะโรสะปัญโยวามหาการุณิโกนาโตอิตายาสัพพะปะนินังโปเลตวะปะละมิสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังหุนตุเตชยมังการังชยันโตโพธิยามูเลสักกะยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังกาเลชิตาปัลลังเกสีเสปัทาวิปุคาเลอภิเสเกสัปปะพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนกตังสุมังคลังสุโหจิตังสุขโนโสโมโตจะสุยิทังพัมมจาริสุปัทขินังกายะกัมมังวาจากัมมังปัทขินังนังมโนกัมมังปณิติเตปัทขินาปัทขินานาราปันตเตปัทขิเนกุศราธรรมากุศราธรรมายากตาธรรมาสุขายาเวทนายาสัมปยุตตาธรรมาทุกขายาเวทนายาสัมปยุตตาธรรมาทุกขามาสุขายาตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากาธรรมะธรรมาเนวาวิปากานาวิปากาธรรมะธรรมาอุปาทินนุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินนิยาธรรมาอนุปาทินานุปาทานิยาธรรมาสังคีเลทาสังคีเลสิกาธรรมาสังคีเลทาสิกาธรรมาสังคีเลทาสังคีเลสิกาธรรมาสวิตกาสวิจาราธรรมาอวิตกาวิจารามตตาธรรมาอวิตกาธรรมปิติสหกตาธรรมสุขสหกตาธรรมอุเบกขาสหกตาธรรมทัสสะเนนะปะหะตัพพะธรรมาปะหะตัพพะธรรมเนวทัสสะเนนะนะภาวะนายาปะหะตัพพะธรรมทัสสะเนนะปะหะตัพพะเหตุกะธรรมภาวะนายาเหตุกะธรรมาเนวทัสสะเนนะนะภาวะนายาปะตัพพะเหตุกะธรรมาอัจจยคามิโนธรรมาอปัจจยคามิโนวจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธรรมาสิกขาธรรมาอสิกขาธรรมาเนวสิกขานาสิกขาธรรมาปาลิตาหากตาธรรมาอัปปมนาธรรมาปาลิตาลัมมนาธรรมามหากตาลัมมนาธรรมาอัปปมนาลัมหินาธรรมามัชชิมาธรรมาปณิตาธรรมามิจตานิยตาธรรมาสัมมตานิยตาธรรมาอนิยตาธรรมามัคคาลัมมนาธรรมามัคคติปฏิโนธรรมาอุปันนาธรรมาอนุปันนาธรรมาอุปาทิโนธรรมาอติตาธรรมาอนากตาจุปันนาธรรมาอติตาลัมมนาธรรมาอนากตาลัมมนาธรรมาปัจจุปันนารัมมนาธรรมาอัจฉตาธรรมาปะอิทธาธรรมาอัจฉตาธรรมาอัจฉตาลัมมนาธรรมาปะอิทธาลัมมนาธรรมาอัจฉตาปะอิทธาลัมมนาธรรมาสนิทัสสนะธรรมาอนิทัสสนะติขาธรรมาอนิทัสสนะปฏิขาธรรมาเหตุปัจจโยอรัมมณปัจจโยอธิปติป
ปัจจโยสัมมานันตาลาปัจจโยชาชาตาปัจจโยอัญญมัญญาปัจจโยนิสัยปัจจโยอุปนิสัยปัจจโยปุเลจโยปัจจชาตาปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกัมมาปัจจโยวิปากะปัจจโยอาหาลาปัจจโยอินทรียปัจจโยชนะปัจจโยมคะจโยวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัตตโยปัจจโยอวิคตาปัจจโย ครับพระสงฆ์ทั้งนั้นได้สวดพระพุทธมนต์นะครับจบลงด้วยมาติกาจากนี้จะเป็นการน้อมรับพระไตรธงชัยแห่งพระอรหันต์นะครับแล้วก็นำไปทอดที่โลงศพนะครับจุดสังเกตที่ท่านน้อมนำพระไตรธงชัยแห่งพระอรหันต์ไปทอดนั้นนะครับไปทอดคือไปวางให้สังเกตดูขวดน้ำมันพืชนะครับน้ำมันพืชนี้เดี๋ยววันนี้จะถวายวัดต่างๆด้วยเอาไปทอดข้างๆขวดน้ำมันพืชนะครับในแต่ละจุดนะครับไปทอดที่โลงศพทุกโลงนะฮะไม่ว่าจะเป็นโลงศพเด็กก็ดีโลงเย็นก็ดีนะครับมาเดี๋ยว เรียนท่านทั้งหลายว่าพระไตรคือธงชัยแห่งพระอรหันต์นะครับพระไตรธงชัยแห่งพระอรหันต์นี่มีความสำคัญในพระพุทธศาสนานะครับพระไตรคือธงชัยแห่งพระอรหันต์บุญสำคัญยิ่งใหญ่ในศาสนาน้อมนำไปทอดที่โลงศพครบบุญญาเพื่อชีวาอายุยืนชื่นสุขเทินนะครับเริ่มต้นจากคุณอาชิตธีรวิทยากุลครับพี่วุฒิเป็นต่อนะครับน้อมรับเป็นเบื้องต้นเชิญครับน้องใบเฟิร์นนะครับท่านที่สองรับจากท่านพระมหาบัณฑิตญาณเมธีเจ้าวาดนะครับเรียนเชิญครับครับเชิญครับจะมีคณะอนุสาสนาจารย์เรียนเพื่อน้อมนำไปทอดนะครับพี่บอลเชิญยิ้มนะครับนี่สุดยอดตลกสุดยอดศิลปินสุดยอดนักร้องนะครับบอลนั้นท่านเขามีเอกลักษณ์ในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นตลกไม่ว่าจะเป็นพิธีกรไม่ว่าจะเป็นนักร้องนะครับต่อไปครับเรียนเชิญในนามท่านอาจารย์โอนะครับเรียนเชิญพี่ประพันธ์ขุนนาครับเชิญครับเรียนเชิญคุณนำไพจิตรักครับเชิญครับคุณแม่สมศรีเชื่อนันตานะครับครับเรียนเชิญท่านพระอทองเนตรดูใจครับเรียนเชิญโดยลำดับนะครับน้อมนำไปทอดณจุดที่ผมเรียนแล้วนะครับสังเกตดูที่โลงศพจะมีขวดน้ำขวดน้ำมันพืชนะครับจะมีขวดน้ำมันพืชวางอยู่นะครับก็ไปทอดอยู่ข้างๆขวดน้ำมันพืชนั้นนะครับเรียนเชิญท่านสจ.เจริญพรครับสจ.อ้อมครับเชิญครับเรียนเชิญโยมแม่อาทิชาครับโยมแม่อาทิชานะครับโยมมารดาเป็นพระอรหันต์ของท่านพระมหาบัณฑิตพระอรหันต์ในบ้านนะครับต้องขออนุโมทนาสาธุการกับโยมแม่นะครับมีลูกชายหมายใจจะให้บวชได้ภาคเพียรเรียนสวดในพระพุทธศาสนาได้รู้หลักปักมั่นกตัญญูตามาห่มผ้ากาสาแทนข้าน้ำนมเป็นความสุขที่สุดของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เมื่อลูกชายได้กลายมาเป็นพระและเป็นพระมหาแล้วก็เป็นเจ้าวาดนะครับเรียนเชิญคุณณสุภัคนันท์ครับเรียนเชิญครับกีรติรัชตพรนะครับปลากระป๋องปุ๊บปั๊บเดี๋ยวต้องไปหาซื้อนะแล้วก็น้ำแร่น้ำดื่มแร่นะครับขออนุโมทนาปุ๊บปั๊บรวยแน่นอนครับดูโง่เฮงแล้วคุณสุภัคนันท์นี่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับเรียนเชิญคุณวิษณุวงศ์เกตครับเรียนเชิญคุณพรพัฒน์หงศิลาทองครับคุณพรพัฒน์หงศิลาทองเรียนเชิญคุณชนันการสายสิริสุขครับคุณณประภัทรทองหนูนุ้ยนะครับเชิญครับที่จุดเทียนมงคลต่างๆนะครับเรียนเชิญคุณเยาวรักษ์จันแดงครับคุณวารุณีจันทิพย์คุณจักรินยานรัชตะเมธียานรัชเมธีนะครับคุณจักรินครับคุณปิยรัตน์ฟูตระกูล
คุณพิมพ์ประวีนยายศิลป์ครับเชิญครับมีส่วนร่วมด้วยช่วยกันนะครับอธิษฐานจิตให้ดีครับจะได้เป็นมหาเศรษฐีในเร็วๆวันนี้แน่นอนเป็นเศรษฐีแล้วเดี๋ยวขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีคุณพิมพ์ประวีนยายศิลป์นะครับคุณกันพัฒน์สุขถาวรครับนี่แหละครับเจ้าของปั๊มน้ำมันเมื่อสักครู่นี้ครับคุณกันพัฒน์สุขถาวรคุณกฤษดาพรวรสหัสวัฒนาครับคุณกฤษดาพรคุณพานุพงษ์บุญยงเลื่อยไปทางด้านนู้นเลยนะครับโรงศพเด็กโรงศพโรงเย็นนะครับไปทอดได้เลยครับคุณพานุพงษ์บุญยงคุณพิมพ์ละพัฒน์นะครับคุณพิมพ์ละพัฒน์เพิ่มสิริคุณคุณชูศิลป์ครับคุณชูศิลป์ศรีบุญญพัฒน์นะครับ เชิญครับโดยลำดับนะครับคุณแม่บุภาสุวรรณแก้วครับคุณนารีสิงห์แก้วคุณแม่ผ่องศรีทีตรานนท์คุณแม่อรพินทิราชคุณนิตยาพรขุนนาครับนี่มาพร้อมกับพี่นะครับเชิญเลยครับพี่นิตยาพรนะครับน้อมรับผ้าไตรธงชัยแห่งพระอรหันต์ขออนุโมทนากับพี่นิตยาพรนะครับแล้วก็พี่ผู้ชายนั่นก็คือพี่ประพันธ์นะครับเรียนเชิญคุณยายประภาอุ่นจะนำครับเรียนเชิญคุณจงหลิ่งจีครับคุณจงหลิ่งนะครับจีฮะจีคุณจงหลิ่งจีสาธุอนุโมทนานะครับอนุโมทนากับทุกท่านเลยนะครับวันนี้น้อมรับพระไตรธงชัยแห่งพระอรหันต์เพื่อน้อมนำไปทอดที่โลงศพจะครบด้วยบุญด้วยกุศลจะบังเกิดผลมาเป็นความสำเร็จตามที่ท่านได้น้อมจิตอธิษฐานใจนะครับอธิษฐานเป็นบารมีอธิษฐานทุกความดีเป็นที่ตั้งให้เป็นพลังบุญกุศลผลท่วนทีให้ข้าพเจ้าเจริญชนผลทวีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทวีสุขทุกประการเทินเรียนเชิญครับพี่ริวจตุพรนะครับหัวใจอมปอมนี่แหละครับของแท้เอาละหัวใจอมปอมนะครับสาธุอนุโมทนานะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับสาธุอนุโมทนากับทุกท่านนะครับจากนี้ครับไว้สาบัตินี้ครับพร้อมแล้วนะครับทอดถวายพร้อมแล้วกราบไว้สารนามเดชคุณหลวงพ่อและพระสังฆาธิการเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปนะครับเมตตาบังสุกุลพระไตรที่ประดิษฐานไว้หน้าหีบศพนั้นๆนะครับ500โรงเย็น7โรงศพเด็กนะครับครับเดี๋ยวเราทั้งหลายขณะที่พระสงฆ์ประจำที่ณเบื้องหน้ามีพระไตรทอดอยู่นั้นนะครับช่วงที่พระสงฆ์จากบังสุกุลครับที่ลงศพเด็กด้วยนะครับลงเย็นด้วยนะครับนิมนต์เลยครับนิมนต์ทุกรูปครับ กรณียามัสสะกุสะเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสมิจจสะโกอุชุจะสุสุจะสุวะโจทุวานาติมานิสันตุสะโกจะสุภาโรจะอัปปะกิจโจจะสลาหุกาวุติสันตินทาลิโยจะเนปะโกจะอัปปะคโปโกเลสุโนกิโตนะจักุทังสัมมาจาเลกินจิเยนะวินยูปะเลอุปวาทยุงสุขิโนวาเคมิโนหุนตุสัพเพสัตตาภวันตุ
ปนาภูตทิตาสวะทาวาราวาอนาวาสิสาธิขาวาเยมหันตวามัชชิมารัสกาอโนกาทุราทิทาวาเยจาอาทิทาเยจาตุเลวาสเปสัตตาภวันตุสุขิตตาอโลปะลังนิโกเปธานาติตากัตตาจีนังขินเจพยาโรสนาปฏิกาสัญญานัญญามัญญาจตุคามิชยามาตายาธานิยังพุตตังอายุสาเอกาพุตตามะเอวัมปิสัพพะภูเตสุมาณสัมภาวะเยหปาลิมานังเมตัญจสัพพะโลกัสสมิงมาณสัมภาวะเยหปาลิมานังอุทังอโตจติลิสัมภาลังเวรังสัพพตังติจันจาลังนิเสโนวาสยาโนวามิโทเอตังสติงอธิทายาพระมะเมตังวิหารังอิทามาหุจาโนปะคัมมาสีราวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกทังนาหิจโตสยังปุณณเลติติกาลนิยเมตาสุตังอะยังอัตตภาโวอนิจจังทุกขังอนัตตาอสุพังอิมังกัมมัฏฐานังปุณณภาโวตินิมนต์จับผ้าครับอนิจจาวัตสังขาราโอปัฏฐวยธรรมิโนโอปัชชิตวานิรุชันติเตสังโวปัสสโมสุโขอนิจจาวัตสังขาราโอปัฏฐวยธรรมิโนโอปัชชิตวานิรุชันติเตสังโวปัสสโมสุโขอนิจจาวัตสังขาราโอปัฏฐวยธรรมิโนโอปัชชิตวานิรุชันติเตสังโวปัสสโมสุโขครับพระสงฆ์ได้พิจารณาพระไตรบังสุกุล ทั้งหมดนะครับ32ไตรครบอาการ32นะครับนี่เป็นเนติเป็นบุญญาฤทธิ์เป็นบุญญาลาภเรามีอาการครบ32นะครับจากนี้ไปท่านพระมหาบัณฑิตญาณเมธีจะแนะนำเราอธิษฐานจิตเป็นอธิษฐานตั้งมั่นนะครับซึ่งเป็นพิธีกรรมอันสำคัญนะครับขอให้พวกเราทั้งหลายได้น้อมจิตได้ตั้งใจดังที่เรียนมาแต่ต้นเรื่องของใจนั้นยิ่งใหญ่มากครับใจเป็นนายกายเป็นบ่าวปราดกล่าวไว้ใจเป็นใหญ่เป็นประธานการทุกอย่างใจเป็นผู้เนรมิตนำทิศทางทุกสิ่งสร้างร้ายหรือดีอยู่ที่ใจดังนั้นจากนี้นาทีนี้เป็นต้นไปขอเราท่านทั้งหลายรักษาจิตให้ใสรักษาใจให้เป็นบุญนะครับท่านพระมหาบัณฑิตญาณเมธีจะนำเราอธิษฐานจิตและกล่าวคำถวายลงศพเพื่อเป็นบุญญาลาภเป็นบุญญาฤทธิ์เราจะได้ประสบความสำเร็จตามจิตปรารถนาทุกประการณบัดนี้ครับสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายบัดนี้เป็นสมยการเป็นมหามงคลเป็นช่วงเวลาที่พวกเราทั้งหลายจะได้บำเพ็ญบารมีบำเพ็ญบุญซึ่งอีกไม่กี่วินาทีนี้ เราจะได้พร้อมใจกล่าวคำถวายอธิษฐานจิตซึ่งวันนี้เป็นวันมหามงคลอย่างยิ่งที่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านได้เสียสละเวลาเสียสละปัจจัยเสียสละแรงกายและแรงใจมาร่วมอธิษฐานจิตถวายลงศพผ้าห่อศพน้ำมันเผาศพลงเย็นลงศพเด็ก
ส่งมอบให้กับผู้ยากไร้ผู้ยากจนผู้อนาถาผู้ที่ไม่มีผู้ที่เดือดร้อนทั้งหลายวันนี้นับได้ว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าสุขโขปุญญัสสะอุจจโยการสั่งสมซึ่งบุญนำความสุขมาให้บุญมีหลายประการโยมตื่นเช้ามาเราอธิษฐานจิตทำบุญได้ในยุคปัจจุบันนี้ตื่นเช้ามาปุ๊บจับโทรศัพท์ปั๊บบุญเกิดทันทีเกิดตรงไหนเกิดตรงที่จิตเกิดตรงที่ใจเกิดตรงที่เจตนาเราเห็นวัดผ่านโซเชียลเห็นวัดผ่านหน้าจอโทรศัพท์ของพวกเราโดยเฉพาะพี่บอลพี่อู๊ดพี่ใบเฟิร์นคณะศิลปินดารานักแสดงนักร้องเป็นสะพานบุญให้กับพระอาจารย์พระอาจารย์รู้สึกดีใจและปลื้มปิติแม้ว่าเราได้เสียสละปัจจัยส่วนตัวทำแล้วแต่เราก็ยังแบ่งบุญให้กับคนอื่นได้ทำบุญกับพวกเราบุญวันนี้นะพวกเราที่ฐานดีๆนะที่ฐานดีๆเพราะว่าจากนี้ไปเศรษฐกิจจะไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ได้คือคนที่มีบุญคนที่อยู่ได้คือคนที่สร้างบุญคนที่อยู่รอดต่อไปได้คือคนที่มีบุญเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายมาทำบุญในวันนี้เราเป็นผู้ที่มีบุญมากโบราณท่านบอกว่า ร่วมงานกับคนมีบุญลงทุนกับคนมีเงินนั้นใครอยากมีเงินก็ต้องลงทุนกับคนมีเงินอยากมีบุญก็เราต้องสร้างท่านบอกว่าโรยนานเนี่ยเพราะขยันทำบุญแต่ถ้าอยากรวยที่มันรวดเร็วต้องขยันทำงานนั้นบุญกุศลเนี่ยเป็นบุญที่ต่อทำแล้วไม่สูญหายใครที่ดวงชะตาตกชีวิตติดขัดมีแต่อุปสรรคมีแต่ปัญหาวันนี้เราที่ฐานจิตดีๆนะลงศพนี้จะเป็นสะพานบุญจะเป็นแสงสว่างส่องให้ดวงชะตาชีวิตให้กลับร้ายกลายเป็นดีใครที่ดวงตกชีวิตติดขัดชีวิตออดแอด3 วันดี4 วันไข้เดี๋ยวก็เข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวก็ผ่าตัดเดี๋ยวก็ประสบอุบัติเหตุเปลี่ยนชื่อมาแล้ว10 ชื่อก็ยังไม่ดีเปลี่ยนชื่อมาแล้วเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มาแล้วอะไรก็ยังไม่เท่ากับถวายลงศพนะโยมถวายลงศพนี้เห็นผลทันทีเห็นผลทันตาพระอาจารย์เขียนไว้ว่าอานิสงส์แรงอานิสงส์แรงเขียนไว้อยู่ตลอดเวลาว่าบุญดีอานิสงส์ทันตาฉะนั้นวันนี้เราได้มาทำบุญถวายลงศพผ้าห่อศพน้ำมันเผาศพคนที่ไม่มีคนที่เดือดร้อนทั้งหลายเขาจะได้รับส่วนบุญจากพวกเราเขาจะได้รับอานิสงส์จากพวกเราฉะนั้นต่อจากนี้ไปขอให้ญาติโยมทุกท่านที่นั่งอยู่เก้าอี้ตรงนี้และอยู่ที่รับชมอยู่ทางบ้านให้พวกเราตั้งจิตอธิษฐานโยมที่นั่งเก้าอี้ลุกไปที่โลงศพเลยพวกเราลุกไปที่โลงศพทุกคนเลยนะโยมฝั่งโน้นก็เชิญที่โลงศพเด็กโรงเย็นน้ำมันเผาศพได้หมดเลยโยมนั่งลงเดี๋ยวพระอาจารย์จะบอกให้พวกเรานั่งลงอธิษฐานจิตเอามือแตะที่โลงศพอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเอามือ2 มือของเราแตะที่โลงศพอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดใครที่เปลี่ยนชื่อมาแล้วให้อธิษฐานจิตเอ่ยชื่อเก่าก่อนแล้วตามด้วยชื่อปัจจุบันอธิษฐานเอามือแตะอธิษฐานที่โลงศพวันนี้ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้เกิดวันจันทร์คารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์วันที่อะไรปีพุทธศักราชอะไรปีนักกษัตริย์อะไร
เวลาเกิดถ้าจำได้ที่ฐานเลย วันนี้เราได้มาถวายลงศพผ้าห่อศพน้ำมันเผาศพปีชงดวงตกชีวิตตกโรคร้ายอธิษฐานอุบัติเหตุให้ฝากไปกับโลงศพเลย อะไรที่ไม่ดีก็ฝากไปกับโลงศพเมื่อเราอธิษฐานเสร็จแล้วเราอธิษฐานขอพรให้กับตัวเองขอพรให้กับตัวเองพวกเรามือแตะนะแตะแล้วเราเดี๋ยวจะได้กล่าวคำถวายพร้อมกันเอามือแตะที่โลงศพอยู่ที่เดิมตั้งจิตอธิษฐานกล่าวนะโมสามจบพร้อมกันดังนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัคเคพันเตยัคเคพันเตสังโฆสังโฆปฏิชานาตุปฏิชานาตุมะยังเอตังชวกะนากะมันชุสังสัปปริวารังมหาชนัสสะสาธารนัตถายะสังคัสสะนิยาเทมะสาธุโนพันเตอะยังมหาชนัสสะสาธารนัตถายะชวกะนากะมันชุสายะทานัสสะอานิสังโสอัมหากันเจวะมาตาปิตุอาทีนันจาปิยะชะนานังทีครัตตังหิตายะสุขายะสังวัตตุข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอมอบถวายโรงศพจำนวน500 โลงผ้าห่อศพน้ำมันเผาศพโลงเย็นและโลงศพเด็กพร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระสงฆ์เพื่อเป็นประโยชน์ทั่วไปแก่มหาชนคนทั้งหลายด้วยอานิสงส์ที่ข้าพเจ้าได้ทำบุญถวายโลงศพผ้าห่อศพน้ำมันเผาศพให้แก่ผู้ยากไร้ผู้ยากจนผู้อนาถาผู้ที่ไม่มีผู้ที่เดือดร้อนทั้งหลายขอสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรโรคภัยไข้เจ็บโรคร้ายทั้งหลายสิ่งที่มองไม่เห็นทั้งหลายสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงคุณใสมนต์ดำอุบัติเหตุเพศภัยปีชงทั้งหลายโรคร้ายทั้งหลายขอจงฝากไปกับโลงศพผ้าห่อศพน้ำมันเผาศพในวันนี้ด้วยกุศลผลบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำบุญถวายโลงศพในวันนี้ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ให้แก่พ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญนายคุณสัมภเวสีเปตอสุรกายดวงวิญญาณทั้งหลายที่เร่ร่อนไปมาทั้งที่มีญาติและไม่
มีญาติ และไม่มีญาติ ตลอดจนถึง ตลอดจนถึง ดวงวิญญาณทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่กำลัง ที่กำลัง ติดตาม ติดตาม ขอส่วนบุญ ขอส่วนบุญ จากข้าพเจ้า จากข้าพเจ้า ขอให้ท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลาย โปรดจงรับรู้ โปรดจงรับรู้ รับทราบ รับทราบ และอนุโมทนา และอนุโมทนา ให้กับข้าพเจ้า ให้กับข้าพเจ้า ด้วยอานิสงส์ ด้วยอานิสงส์ ผลบุญทั้งหลาย ผลบุญทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้า ได้ตั้งจิต ได้ตั้งจิต ตั้งใจ ตั้งใจ อธิษฐาน อธิษฐาน พร้อมถวาย พร้อมถวาย ลงศพ ลงศพ จำนวน จำนวน 500 โลง 500 โลง ผ้าห่อศพ ผ้าห่อศพ น้ำมันเผาศพ น้ำมันเผาศพ ให้แก่ผู้ยากไร้ ให้แก่ผู้ยากไร้ ผู้ยากจน ผู้ยากจน ผู้อนาถา ผู้อนาถา และถวาย และถวาย ลงศพเด็ก ลงศพเด็ก ลงเย็น ลงเย็น เครื่องกัปปิยพันธ์ เครื่องกัปปิยพันธ์ ทั้งหลาย ทั้งหลาย ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอแผ่บุญนี้ ขอแผ่บุญนี้ อุทิศให้ อุทิศให้ ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ปู่พญายมราช ปู่พญายมราช เทวดาประจำตัว เทวดาประจำตัว ของข้าพเจ้า ของข้าพเจ้า พระราหู พระราหู ในตัว ในตัว ของข้าพเจ้า ของข้าพเจ้า เจ้าเกณฑ์ เจ้าเกณฑ์ ดวงชะตาชีวิต ดวงชะตาชีวิต นักขัตฤกษ์ นักขัตฤกษ์ ในตัว ในตัว ของข้าพเจ้า ของข้าพเจ้า ขอให้ท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลาย โปรดจงรับรู้ โปรดจงรับรู้ รับทราบ รับทราบ และอนุโมทนา และอนุโมทนา ในบุญกิริยา ในบุญกิริยา ที่ข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญ ได้บำเพ็ญ ในวันนี้ ในวันนี้ ด้วยอานิสงส์ ด้วยอานิสงส์ ผลบุญทั้งหลาย ผลบุญทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้า ได้ตั้งจิต ได้ตั้งจิต ตั้งใจ ตั้งใจ ตั้งเจตนา ตั้งเจตนา ถวายลงศพ ถวายลงศพ ผ้าห่อศพ ผ้าห่อศพ น้ำมันเผาศพ น้ำมันเผาศพ ลงเย็น ลงเย็น ลงศพเด็ก ลงศพเด็ก ในวันนี้ ในวันนี้ ขอให้ดวงชะตาชีวิต ขอให้ดวงชะตาชีวิต ของข้าพเจ้า ของข้าพเจ้า จงเปิด จงเปิด ทุกทิศทุกทาง ทุกทิศทุกทาง ขอให้การงาน ขอให้การงาน จงราบรื่น จงราบรื่น อย่าได้ติดขัด อย่าได้ติดขัด อย่าได้มีอุปสรรค อย่าได้มีอุปสรรค อย่าได้มีมาร อย่าได้มีมาร ขอให้การเงิน ขอให้การเงิน จงหลั่งไหล จงหลั่งไหล เข้ามาในชีวิต เข้ามาในชีวิต ให้ข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้า ได้จับเงิน ได้จับเงิน ก้อนใหญ่โต ก้อนใหญ่โต หากข้าพเจ้า หากข้าพเจ้า ติดต่อ ติดต่อ ทำธุรกิจ ทำธุรกิจ ค้าขาย ค้าขาย ติดต่อ ติดต่อ การงาน การงาน สิ่งใดก็ตาม สิ่งใดก็ตาม ขอให้สำเร็จ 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 ขอให้สำฤทธิผล ขอให้สำเร็จผล ขอให้ประสิทธิผล ขอให้ประสิทธิผล นับตั้งแต่เวลานี้ นับตั้งแต่เวลานี้ วินาทีนี้ วินาทีนี้ เป็นต้นไป เป็นต้นไป ด้วยอานิสงส์ ด้วยอานิสงส์ ที่ข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้า ได้มาทำบุญ ได้มาทำบุญ ในวันนี้ ในวันนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า จงมีสุขภาพ จงมีสุขภาพ ร่างกาย ร่างกาย แข็งแรง แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอะไร ให้มีกินมีใช้ ให้มีกินมีใช้ ไม่ตกระกรรม ไม่ตกระกรรม ลำบาก ลำบาก ยากจน ยากจน ให้ข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้า มีโชคลาภ มีโชคลาภ มีโชคใหญ่ มีโชคใหญ่ มีลาภใหญ่ มีลาภใหญ่ ปรารถนาสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด กระทำสิ่งใด กระทำสิ่งใด ขอให้สิ่งนั้น ขอให้สิ่งนั้น จงสำเร็จ จงสำเร็จ เทพเทวดาทั้งหลาย เทพเทวดาทั้งหลาย ขอจงเปิดทาง ขอจงเปิดทาง ขอจงเปิดดวง ขอจงเปิดดวง นับตั้งแต่เวลานี้ นับตั้งแต่เวลานี้ วินาทีนี้ วินาทีนี้ เป็นต้นไป เป็นต้นไป ปะโตเมตัง ปัตโตเมตัง ปะระ ปาระ ชีวิตนัง ชีวินัง สุขโต สุขโต จุติ จุติ จิตตา จิตตา เมตตา เมตตา นิพพานั
นัง นิพพานัง สุขโต สุขโต จุติ จุติ อิติ อิติ สุขโต สุขโต อะระหัง อะระหัง พุทโธ พุทโธ นะโม นะโม พุทธายะ พุทธายะ ปัททวี ปัทวี คงคา คงคา พระภูมะ พระภูมะ เทวา เทวา ขมา ขมา มิหัง มิหัง อิมัง อิมัง สัจจะ สัจจะ วาจัง วาจัง อธิฐามิ อธิษฐามิ ทุติยัมปี ทุติยัมปี อิมัง อิมัง สัจจะ สัจจะ วาจัง วาจัง อธิฐามิ อธิษฐามิ ตติยัมปี ตติยัมปี อิมัง อิมัง สัจจะ สัจจะ วาจัง วาจัง อธิฐามิ อธิษฐามิ เพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นการละนานเทิ ตลอด น สิ้นกาลละนานเทิน พวกเราเอามือแตะที่ลงศพ เอาศีรษะแตะที่ลงศพอธิษฐาน เอ่ยชื่อนามสกุลชื่อปัจจุบันนะ เอ่ยชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดอธิษฐานขอพรเลย เราอยากได้อะไรก็ให้พวกเราอธิษฐานอธิษฐานขอพร ใครที่กำลังติดต่อขายที่ดินนะ นี่แหละสำเร็จแน่นอน วันนี้เป็นเศรษฐีกันทุกคนอธิษฐานเลยอธิษฐานเสร็จแล้วก็ลุกกลับมานั่งที่รับรองเดิม ครับเราได้ถวายกล่าวคำถวายเสร็จเรียบร้อยจากนี้ไปจะได้ถวายเครื่องอุปโภคบริโภคแก่โรงเรียนพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับเอาละครับเริ่มต้นตั้งแต่ถวายข้าวสารไข่ไก่น้ำมันพืชทุนการศึกษานะครับแก่โรงเรียนธรรมราชศึกษาวัดพระสิงห์นะครับรองศาสตราจารย์ดร.เกียรติศักดิ์นารัมปางอาจารย์โอในการนี้ครับพี่ประพันธ์ขุนนาและพี่ผู้หญิงจะเป็นผู้มอบแทนท่านอาจารย์โอนะครับนะครับช่วงนี้มีเวลานะครับเป็นบุญญกริยาเป็นมหากุศลนะครับไปน้องบอลเชิญยิ้มด้วยครับอาชิตไปด้วยไปเฟิร์นด้วยครับท่านณสุภคนันท์ด้วยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับไปเชิญเลยครับแม่โยมแม่ด้วยครับช่วยกันมานกมาก่อนมาด้วยมาตอนนี้จะมอบถวายเครื่องอุปโภคบริโภคแก่พระภิกษุสงฆ์สามเณรนักเรียนโรงเรียนธรรมราชศึกษาเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับเนนกระตังเนนศักมาเนนนะครับนี่เป็นมหาทานการบริจาคยิ่งใหญ่ในเดือนนี้ครับพวกเราประจำที่ของใครของมันเลยพี่อู๊ดพี่บอลพี่ใบเฟิร์นประจำที่เลยโยมแม่ประจำที่เลยเนนถุงย่ามเร็วๆลูกเร็วๆจะเป็นข้าวสารไข่ไก่ดิบน้ำมันพืชนะครับเริ่มตั้งแต่มอบให้กับโรงเรียนธรรมราชศึกษาวัดพระสิงห์เนนทำไมลูกเนนลูกครับครับโยมแม่จะอยู่ด้านถัดไปครับนิมนต์หลวงพ่อไปที่อุปกรณ์ทางการแพทย์ครับชุดที่หนึ่งนี้จะเป็นโรงเรียนธรรมราชศึกษาโดยอาจารย์โอนะครับอาจารย์ประพันธ์จะเป็นผู้แทนพร้อมพี่ผู้หญิงนะครับเนนมีไหนเนนถุงย่ามชุดที่สองนั้นอู๊ดเป็นต่อครับเนนกระตังน้องอาชิตธีรวิทยากุลสามเณรเนนกระตังเนนศักดิ์มีไหนเร็วๆลูกอู๊ดเป็นต่อจะมอบโรงเรียนหางดงสังฆราชอุปถัมภ์นะครับน้องใบเฟิร์นโรงเรียนสันปะตองไปตามนะครับบอลเชิญยิ้มโรงเรียนหอพระปริยัติวัดพระธาตุอริพุนชัยโยมแม่อธิชาโยมมาดาของท่านพระมหาบัณฑิตนะครับจะมอบโรงเรียนดอยสะเก็ดพดุงศาสตร์นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะเนนเร็วๆลูกไปไหนเร็วๆถุงย่ามตามเนนหน่อยสิค่ะโรงเรียนหอปริยัติศึกษานะครับวันนี้มีด้วยกันโรงเรียนพระสงฆ์สามเณรเหล่านี้เป็นโอกาสทองของบุตรนะครับกุลบุตรของตระกูลนั้น
เน้นมีไหนแล้วเอาไปตามสิเร็วๆบอกให้นั่งอยู่กับที่ไปไหนอ่ะเอาไปตามเร็วๆสงสัยจะขนเงินหนีไปละ เอาคิดดีไว้ก่อนเนี่ยนะจ๊ะ เอาลูกเนรครับลูกเนรรีบมาเลยครับลูกครับ เพราะว่าจะต้องมอบทุนการศึกษาด้วยนะครับ นอกจากจะมีเครื่องอุปโภคบริโภค ดังที่เราได้เห็นแล้วเนี่ยครับจะเป็นข้าวสารไข่ไก่ดิบน้ำมันพืชนะครับ ปัจจัยสมทบภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สามเณรถวายทุนการศึกษานะครับเริ่มตั้งแต่โรงเรียนธรรมราชศึกษาโดยอาจารย์โอรองศาสตราจารย์ดร.เกียรติศักดิ์ ณ ลำปางนะครับต่อมาก็โรงเรียนหางดงสังฆราชอุปถัมภ์วัดกำแพงงามอำเภอหางดงโดยน้องอาชิตธีรวิทยากุลหรือต่อหรืออู๊ดเป็นต่อนะครับมายังนะครับเอาไปไหนอ่ะโรงเรียนสันปะตองก็โดยใบเฟิร์นโรงเรียนหอพระปริยัติจังหวัดลำพูนก็โดยบอนเชิญยิ้มนะครับโรงเรียนดอยสะเก็ดประดุงศาสตร์อำเภอดอยสะเก็ดโดยโยมแม่อาทิชายานรัชเมธีนะครับพร้อมทั้งครอบครัวเนนอยู่ตรงไหนเร็วๆลูกเร็วๆโอ้ลูกเนนเอาที่เอานะครับทุกท่านนะครับต้องขออนุโมทนาขอคณะเจ้าภาพทุกท่านนะครับอาจารย์โอเป็นต้นเป็นประธานขอให้ทุกท่านเจริญชีพยาวไกลในชีวิตขอทุกเจ้าภาพเจริญธุรกิจรุ่งเรืองเฟื่องสดใสขอทุกเจ้าภาพเจริญสุขพ้นโศกพ้นโรคภัยขอทุกเจ้าภาพเจริญชัยอายุยืนชื่นสุขเทินนะครับขออนุโมทนานะครับช่วงนี้บันทึกภาพก่อนแต่ละครับบันทึกภาพแล้วนะครับน้องเอ็มนี่เป็นช่างภาพกิตติมศักดิ์ทุกเจ้าภาพน้องเนนลูกเร็วๆเลยครับน้องเนนครับเนนไปไหนอ่ะเดี๋ยวเสร็จงานนี้โดนแน่นอน เดี๋ยวก่อนเตรียมไม้ไว้เลยนะเตรียมไม้ไว้เชิญอันนี้ข้างหลังไม้นะข้างหลังไม้นะโถลูกเนนไปหลับปฏิท่าดูท่าลูกยังตัวเล็กอยู่เลยอายุ15เองนะเอาไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเอาละอุปสรรคกับปัญหาเป็นที่มาแห่งความสำเร็จนะครับนี่สาธุอนุโมทนานะครับเดี๋ยวมอบเป็นโรงเรียนไปนะครับโรงเรียนที่1นะครับโรงเรียนธรรมราชศึกษาโรงเรียนที่1เนาะครับเชิญนักเรียนกับครูมารับป้ายก่อนนิมนต์ครับนิมนต์นักเรียนแล้วก็เชิญครูบาอาจารย์ครับหรือว่าถ้าเป็นพระก็นิมนต์ครับเอาละครับอันนั้นเราจะถวายเป็นใบประกาศ1รูปก่อน2รูปก็ได้เอาละครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.เกียรติศักดิ์ ณ ลำปางอาจารย์โอนะครับขอชัยกิติคุณปองทองเจ้าพ่อหนานทิพย์ช้างสนับสนุนบุญญกริยาถวายข้าวสารไข่ไก่ดิบน้ำมันพืชถวายปัจจัยสมทบภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สามเณรและถวายทุนการศึกษาณบัดนี้ครับเอาพวกเราสาธุครับสาธุครับทุนการศึกษา 10,000 บาทนะครับเชิญเลยครับเป็นภัตตาหารครับภัตตาหาร 10,000 บาทครับสมทบทุนภัตตาหารแด่พระสงฆ์สามเณรนักเรียนโรงเรียนธรรมราชศึกษา 10,000 บาทสาธุต่อไปอาชิตนะครับพูดเป็นต่อนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับบันทึกภาพไว้ก่อนนะครับทดสอบหายเสียงหายเดิมทดสอบปรับไมค์ตัวนี้เสียงหายนะครับท่านผอ.ทองเนตรครับสาธุพี่อ้อมมาสจ.อ้อมเนนลูกเข้าแถวเลยลูกเข้าแถวรับทุนการศึกษาเป็นทุนการศึกษานะครับตอนนี้จากอาจารย์โอแล้วก็ทีมงานของท่านมีพ่อทองเนตรมีพี่ประพันธ์พร้อมคุณนายพร้อมสจ.อ้อมนะครับลูกเนนรับแล้วก็เดินออกเข้าไปเลยนะทุกรูปเลยครับทุกรูปเข้ามารับเลยครับวันนี้ถวายทุกรูปเลยที่มาช่วยกันถวายเลยทุนการศึกษาเอาละพวกเราสาธุครับสาธุโอ้นี่บริจาคจริงถวายจริงมอบจริงนะครับเนี่ยครับคือสิ่งซึ่งเป็นสัตยเมวชยเตนะครับ
พระเจ้าอาโศกมหาราชได้ทรงมีพระราชปณิธานนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนอ่า ได้พระราชทานไว้ว่าสัตยเมวะชยเตแปลว่าความจริงชนะทุกสิ่ง ท่านพระมหาบัณฑิตญาณเมธีรับปัจจัยจากญาติโยมที่ถวายจริง ๆ และปัจจัยนั้นก็บริสุทธิ์จริง ท่านพระมหาบัณฑิตก็นำมาบริจาคจริง พยาบาลนี่ ก็เข้าตามหลักสัตยเมวะชยเต ทดสอบเนนลูกที่รับซองมานี่ก่อนเราจะบันทึกภาพโรงเรียนตรงนี้จำเป็นนะเพราะว่าจะเป็นภาพปรากฏในโลกโซเชียลนะครับเต็ม2 แถว 3 แถวเลยเพื่อให้เป็นสักขีพยานฟ้ามีตาเทวดามีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงดังนั้นสัตยเมวะชยเตความจริงจึงชนะทุกสิ่งนะครับเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดว่าวัดคันธารามเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับความจริงเท่านั้นจะชนะเจ้าวาดท่านก็ปฏิบัติจริงทำจริงรับปัจจัยมาจริงๆนะครับเนนถือไปพวกเรานั่งลงท่านผอ.ท่านสจ.ท่านอาจารย์ประพันธ์บันทึกภาพเอาละครับบันทึกภาพไว้ในชุดที่1นะครับเดี๋ยวชุดที่2เป็นของอาชิตน้องอู๊ดเป็นต่อนะครับรัตนะอุบาสกรัตนะอุบาสิกาลูกดังกับพี่รอโรงเรียนที่2โรงเรียนที่2ครับน้องอู๊ดเป็นต่ออาชิตธีรวิทยากุลนะครับมอบไปกับโรงเรียนหางดงสังฆราชอุปถัมภ์นะครับนี่โรงเรียนอยู่ในสังฆราชูปถัมภ์อยู่ที่อำเภอหางดงวัดกำแพงงามครับเอาละครับพวกเราสาธุครับสาธุอนุโมทามิขออนุโมทนากับเป็นต่อนะครับขอเป็นต่อไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครปัจจัยเป็นต่อทำอะไรให้ประสบชัยชนะในที่ทุกสถานตลอดการตลอดไปนิมนต์รับปัจจัยภัตตาหาร10,000 รับบปัจจัย10,000 บาทนะครับสมทบทุนภัตตาหารถวายพระสงฆ์สมณเณรประจำโรงเรียนดังกล่าวโรงเรียนหางดงสังฆราชอุปถัมภ์นะครับสาธุอนุโมทามิต่อไปทุนการศึกษานิมนต์ลุกจากเก้าอี้ครับแป๊บหนึ่งทุนการศึกษาทุนการศึกษาเข้าแถวเลยลูกอันนี้จะเข้าที่เข้าทางเลยครับเอาพวกเราครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเนี่ยพี่น้องครับสมณเณรเหล่านี้มิใช่น้อยที่ไม่ด้อยในปัญญาสมณเณรเหล่านี้จักมีค่าถ้าได้รับการศึกษาที่ถูกทางเพราะฉะนั้นการศึกษาจากโรงเรียนทั้ง5โรงเรียนนี้เป็นการศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรมพระมหาบัณฑิตท่านศึกษาทั้งโลกทั้งธรรมท่านมีมอตโต้ว่าศึกษาทั้งธรรมและโลกเพื่อไม่โศกเศร้าท่านประยุกต์เข้ากันไว้ให้เหมาะสมธรรมพึ่งโลกโลกพึ่งธรรมนำสังคมจะเรื่อนลมเป็นสุขได้เพราะโลกกับธรรมต้องอาศัยกันจึงเป็นโลกกับธรรมบันทึกภาพบันทึกภาพนะครับเนนมาเลยเนนที่รับทุนแล้วมาถ่ายบันทึกภาพก่อนขอบคุณน้องลอตติ้งนะอยู่เบื้องหลังความสำเร็จหลายความสำเร็จหลายศิลปินหลายดาราหลายนักร้องหลายแสดงต้องผ่านลอตติ้งในฐานะผู้จัดการนะครับขออนุโมทนานี่แหละเอาละครับรับทุนการศึกษาเสร็จเรียบร้อยแล้วบันทึกภาพไว้เป็นอนุสรณ์นะครับอนุสรณ์แปลว่าเพื่อรำลึกนึกถึงร่มไม้เย็นพักผ่อนหายร้อนอาดวันนี้มาวัดคันธารามมารับความร่มเย็นแล้วก็เป็นสุขจากร่มไม้ก็ดีร่มญาติก็ดีร่มพระพุทธศาสนาร่มพระราชามหากษัตริย์มีทุกร่มอยู่ในอารามนี้ครับอธิบายได้หมดวัดคันธารามมีทุกร่มแหละนะทั้งร่มจริงและก็ร่มใจร่มไม้มีร่มไม้เย็นพักผ่อนหายร้อนอาดสาธุต่อไปครับที่3โรงเรียนที่3นี้น้องใบเฟิร์นนะครับโรงเรียนที่3ก็คือโรงเรียนสันป่าตองศึกษาวัดศรีปันเงินครับอำเภอสันป่าตองวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสถิตธรรมาภินันท์รักษาการเจ้าคณะอำเภอเมตตามานะครับโรงเรียนสันป่าตองโดยใบเฟิร์นจะเป็นผู้มอบนะครับเครื่องอุปโภคบริโภคถวายแด่พระสงฆ์สมณเณรโรงเรียนสันป่าตองศึกษา
กับโรงเรียนเหล่านี้ครับจะเป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมสนับสนุนให้กุลบุตรลูกชายของญาติโยมนะครับได้ภาคเพียรเรียนทั้งทางโลกและทางธรรมเรียนทางโลกเพื่อให้ไม่ให้เลิศล้ำเรียนทางโลกเพื่อให้เลิศล้ำเรียนทางธรรมเพื่อให้สำเร็จครับสาธุเน้นมาทุนลูกพี่เฟิร์นมาตรงนี้พี่เฟิร์นมาตรงนี้พี่ใบเฟิร์นมอบถวายทุนการศึกษาด้วยเน้นรับลูกสาธุสาธุอนุโมทามิพี่น้องที่เคารพครับในการทำบุญหลักการทำบุญมีอยู่10หลัก1ใน10หลักคืออนุโมทนาเนี่ยจะเห็นว่าท่านพระมหาบัณฑิตท่านนำเราสาธุเนี่ยนะครับคือการอนุโมทนาแม้เราไม่ได้มาถวายทุนการศึกษาแต่บัดนี้เราอยู่ในพิธีพี่น้องแฟนเพจวัดคันธารามติดตามรายการนี้อยู่ก็อนุโมทนาส่งจิตใสๆส่งใจอนุโมทนาพี่น้องประชาชนก็น้อมรับบุญไปพร้อมกันนะครับกับเจ้าภาพทุกเจ้าภาพเลยครับตอนนี้ใบเฟิร์นครับสุดยอดของศิลปินทั้งพิธีกรทั้งดารานะครับทั้งผู้จัดทั้งดีเจมีครบจบอยู่ที่ใบเฟิร์นนี่แหละสมกับเป็นลูกชายของศิลปินตลกแห่งแผ่นดินท่านหนึ่งนะครับพี่จตุรงค์มกจกนะครับขออนุโมทนาถวายทุนการศึกษาต่อเลยครับตอนนี้ถวายเสร็จเรียบร้อยแล้วบันทึกภาพครับโรงเรียนที่3บันทึกภาพครับจะมีโยมพี่ใบเฟิร์นขอบันทึกภาพนี้ไว้เป็นอนุสรณ์ไว้เป็นประวัติภาพเหล่านี้จะปรากฏอยู่ในสื่อโลกโซเชียลนะครับและเป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังบุญนะครับเรามาแทนคุณแผ่นดินเรามาแทนคุณพระพุทธศาสนานะครับเรามาแทนคุณองค์กษัตราและเรามาส่งเสริมการศึกษาให้พระสงฆ์สามเณรพระเนรเหล่านี้ขาดโอกาสนะถ้าพูดกันตรงๆก็คือสามเณรเหล่านี้ถ้ามีโยมพ่อร่ำรวยมีโยมพ่อมีเงินไม่มาบวชหรอกโยมพ่อไม่ให้มาบวชหรอกท่านสุภคนันท์จริงๆแม้พลตรีนเรศนี่จะไม่ได้มาบวชถ้าโยมพ่อรวยนะโรงเรียนที่4ก็เพราะความยากจนนี่แหละโรงเรียนที่4อาศัยวัดอาศัยอุปชาครูบาอาจารย์จึงได้มีการศึกษาต่อไปครับโรงเรียนที่4พี่บอลเชิญยิ้มนะครับเอาละครับโรงเรียนหอปริยัติศึกษาวัดพระธาตุลิพุนชัยลำพูนครับอาจารย์มีไหนนักเรียนมาบอลเชิญยิ้มกับคณะนะครับนิมนต์พระอาจารย์นิมนต์เรียนเชิญท่านอาจารย์ผู้ชายครับรับเลยครับเน้นมาอยู่หน้าด้วยนะครับผมครับนี่แหละครับเอาละรับป้ายโรงเรียนหอปริยัตินี่ก็ไม่ธรรมดานะอยู่ในร่มบารมีหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดลำพูนครับมอบถวายเสร็จเรียบร้อยก็ถวายสมทบทุนภัตตาหารพระสงฆ์สามเณรนะครับแล้วก็ถวายทุนการศึกษาในลำดับสุดท้ายจากนั้นก็จะบันทึกภาพครับสามเณรลุกขึ้นเลยครับเน้นลุกขึ้นเลยครับเน้นลุกขึ้นเลยหอปริยัติศึกษาครับเนี่ยครับข้าวผ้ายาบ้านการศึกษาน้ำประปาไฟฟ้าจราจรวัดคันธารามแจกทุนเลยพี่บอลช่วยแจกไปด้วยทานบารมีดังกล่าวมาเนี้ยข้าวผ้ายาบ้านการศึกษาน้ำประปาไฟฟ้าจราจรนะครับจราจรในที่นี้ก็คือนี่แหละที่มอบให้กับพี่ๆรถแอมบูรานทั้งหลายทั้งปวงนะครับในเรื่องของการจราจรก็จะมีพระหนุ่มเนนน้อยในปกครองมาฝึกซ้อมในการที่จะช่วยเหลือกู้ภัยเป็นการกู้ภัยเบื้องต้นอย่างเมื่อไม่กี่วันนี้มีอุบัติเหตุอยู่ที่หน้าวัดคันธารามเนี่ยครับก็บันทึกภาพพระเนนในวัดมาช่วยกันกู้ภัยสามเณรมากู้ภัยรถชนกันที่หน้าวัดเนี่ยท่านมาหาท่านส่งเสริมทำ CPR ทำยังไงฝึกซ้อมกันนะครับทำให้โยมรอดแล้วก็รอดมาหลายรายแล้วเนี่ยกู้ภัยเป็นครับเพราะฝึกกันมานี่แหละคุณของพระนะครับเพราะนั้นจึงไม่ต้องบอกเลยว่ามีพระไว้ทำไมเหมือนคำถามหนึ่งยุคหนึ่งว่ามีทหารไว้ทำไมและเด็กเดี๋ยวนี้มันถามว่ามีพระไว้ทำไมนี่แหละพวกเราก็ต้องช่วยกันทำให้ดูอยู่ให้เห็นนี่คือคำตอบว่ามีพระไว้ทำไม
เพราะถ้าไม่มีการส่งเสริมพระสงฆ์สามเณรท่านเหล่านี้ไม่มีโอกาสครับเพราะโยมพ่อโยมแม่ยากจนถ้าจะมีแสนอยู่ในบ้านมันไม่ใช่เงินแสนแต่มันเป็นแสนยากแสนทุกข์แสนลำบากแสนเข็ญมีอยู่4-5 แสนในบ้านเนี่ยสาธุ อาศัยวัดโรงเรียนสุดท้ายต่อไปโรงเรียนสุดท้ายโยมแม่อาทิชายานรัชเมธีนะครับ พร้อมทั้งครอบครัวเอาละดีสาธุครับนิมนต์ครับอาจารย์บอลเชิญยิ้มมอบไปแล้วนะนิมนต์โรงเรียนลูกลูกมา2 รูปมารับป้ายก่อนลูกเอาโยมแม่รับก่อนเนี่ยแหละครับพระองค์แรกผู้ยิ่งใหญ่ให้ชีวิตเขาต้องมอบอยู่ตรงนั้นขยับแม่คือครูคนแรกผู้ประสิทธิ์การศึกษาแม่คือหมอคนแรกผู้ถือช้อนคอยป้อนยารวมคุณค่านี้ได้แก่แม่โยมมารดาของพระมหาบัณฑิตนะครับถวายอาหารเพลสมทบภัตตาหารเพลพระสงฆ์สามเณรนะครับโยมแม่ถวายนะครับสาธุอนุโมทามิถวายทุนการศึกษาลูกเนนลุกเลยท่านพระครูประหลัดอมฤตมารับในนามโรงเรียนอาจารย์นะครับถวายทุนการศึกษาเป็นทุนสุดท้ายนะครับจากนั้นจะได้ถวายปัจจัยสมทบทุนพระภิกษุสงฆ์สามเณรอาพาธโดยถวายแด่หลวงพ่อพระครูสถิตธรรมาภินันท์นะครับรักษาการเจ้าคณะอำเภอสันป่าตองวัดอินทวิชัยแม่ข้องแม่ข้องวัดแม่ข้องวัดแม่ข้องใช้คณะสงฆ์อำเภอสันป่าตองนะครับในนามหลวงพ่อรักษาการเมตตามารับปัจจัยสมทบทุนพระภิกษุสงฆ์สามเณรอาพาธพระพุทธเจ้าตรัสว่าโยภิกขเวมังอุปเถยะโสคิลังนางอุปเถยะนะครับท่านใดปรารถนาที่จะอุปถากเราตถาคตขอให้ท่านนั้นพึงถวายความอุปถัมภ์อุปถากพระสงฆ์อาพาธเถิดนะครับแปลว่ามีอานิสงส์เท่ากับถวายอาพาธถวายอุปถากพระพุทธเจ้าผู้ใดปรารถนาจะอุปถากเราตถาคตขอให้ผู้นั้นพึงถวายอุปถากพระภิกษุสงฆ์สามเณรอาพาธเถิดจักได้เกิดมหาอานิสงส์เท่ากันกับอุปถากพระพุทธองค์นะครับอันนี้เป็นพระพุทธวจนะที่ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกนะครับบันทึกภาพเอาละครับโยมแม่ อันนี้โยมมารดาของท่านพระมหาบัณฑิตพร้อมทั้งลูกๆทุกคนนะครับสาธุซึ่งก็มีน้องจักรินยานรัชเมธีนัทธริกายานรัชเมธีวารุณีจันทิพย์นะครับลุกนั่งที่เดิมเลยโยมแม่ก่อนเดี๋ยวเอาละครับตอนนี้ต่อไปสุดท้ายแล้วครับถวายทุนเพื่อพระภิกษุสงฆ์สามเณรอาพาธนะครับแป๊บหนึ่งพี่บอลพี่ใบเฟิร์นพี่อู๊ดมาพี่วิวมาพี่วิวจตุพรโยมแม่มานี่ครับพวกเรามานี่พี่บอลพี่อุ๊ดพี่ใบเฟิร์นพี่วิวมามายืนนี่ก่อนเดี๋ยวเราจะได้อธิษฐานจิตมอบดังที่เรียนแล้วนะพี่บอลนะเนี่ยอันนี้มีอานิสงส์เท่ากับถวายอุปถากพระพุทธเจ้าครับเพื่อพระสงฆ์สามเณรอาพาธวันนี้อาจารย์พ่อพวกเราวัดคันธารามทุ่งอ้อได้ทำการสาธารณสงเคราะห์ครับได้ช่วยเหลือสังคมสงเคราะห์ได้ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ครับโรงพยาบาลทุกที่วัดคันธารามไปช่วยหมดแล้วครับคณะสงฆ์ทุกที่ก็ไปช่วยมาแล้วเช่นเดียวกับวันนี้เราก็จะมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับพระสงฆ์สามเณรที่อาพาธโดยเฉพาะตอนนี้อำเภอสันป่าตองมีพระสงฆ์ที่กำลังอาพาธอยู่หลายรูปโดยเฉพาะวัดหนึ่งวัดก็คือวัดช่างกระดาษครับเตียงพวกนี้ก็เดี๋ยวจะได้ส่งมอบแพมเพิร์สอีกมีเตียงมีแพมเพิร์สมีเครื่องวัดความดันญาติโยมที่ฟังก็สามารถร่วมบุญได้แล้ววันนี้เราจะได้อธิษฐานครับอธิษฐานจิตเราจะได้อธิษฐานมีวอล์กเกอร์ครับพวกเราอธิษฐานพี่บอลมีไหนละพี่บอลอยู่นี่ครับพวกเรา
พี่บอลเป็นต่อใบเฟิร์นครับ แตะ อ่า มา มา พี่บอล แตะเลย พี่ พี่บอล ใบเฟิร์น พี่บอล ไปไหน แตะที่เครื่อง เครื่อง แต่ ใช้ พวกเราจับจับ ต่อกันครับ นิมนต์หลวงพ่อรับครับมาพวกเรามาแตะ พวกเราช่วยกันนะครับ เราจะได้พ้นสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัย หมดไปสิ้นไปจากร่างกายธาตุขันธ์ของเราณบัดนี้เทิน สา ธุสาธุสาธุอนุโมทามิสำเร็จครับ มอบเงินเนาะ จำนวนปัจจัย100,000 บาทนะครับ สมทบ เพื่อพระภิกษุสงฆ์สามเณรอาพาธนะครับ ในนามของคณะสงฆ์อำเภอสันป่าตองครับ วัดคันธารามร่วมบุญกับพระอาจารย์ซื้อรถพยาบาล อุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ อุปกรณ์จำเป็นสำหรับช่วยเหลือผู้ป่วย ซึ่งมอบให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่หรือโรงพยาบาลสวนดอก โรงพยาบาลต่างๆ ร่วมทำบุญบริจาคทรัพย์ค่ารักษาพยาบาลของพระสงฆ์สามเณรตึกสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลสงฆ์และช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง จัดซื้ออุปกรณ์สำหรับกู้ชีพกู้ภัยให้กับสมาคมมูลนิธิกู้ภัยต่างๆพวกเราครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิละครับเรียนเชิญกลับที่เดิมครับเราจะไปนั่งเพื่อน้อมรับพรบุญใดกุศลใดบารมีใดที่เกิดขึ้นในบัดนี้ขอบุญนั้นกุศลนั้นบารมีนั้นจงมาเกิดขึ้นกับเราทุกท่านท่านใดที่มีทุกข์ขอให้พ้นทุกข์ให้มีสุขยิ่งขึ้นไปท่านใดที่มีโรคขอให้พ้นโรคท่านใดที่มีภัยขอให้พ้นภัยนะครับท่านใดที่ประสบเคราะห์กรรมก็ขอให้เคราะห์กรรมนั้นๆหมดไปสิ้นไปและเจริญชัยในที่ทุกสถานตลอดการทุกเมื่อแต่นี้เป็นต้นไปนะครับสิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิทังพลังเอตัสมิงรัตนตยสมิงสัมปสาธนะเจตโสขอผลแห่งจิตที่เลื่อมใสในพระรัตนตรัยนี้จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จและจงเป็นผลสำเร็จณกาลบัดนี้เถิดคาถานี้เป็นคาถาถวายพระพรชัยมงคลแด่ในหลวงนะครับเวลาถวายพระธรรมเทศนาหน้าพระที่นั่งถวายพระพรชัยมงคลจบนะครับพระสงฆ์องค์แสดงธรรมก็จัดจบลงด้วยคาถานี้ครับว่าสิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิทังพลังเอตัสมิงรัตนตยสมิงสัมปสาธนะเจตโสพี่บอลบันทึกเลยจะได้เอาไปพูดเอาไปอธิษฐานต่อคาถานี้เป็นคาถาเขาเรียกว่าเคล็ดลับในการสำหรับสร้างความสำเร็จให้แก่ชีวิตทันใจอธิษฐานอะไรก็ตามแต่ให้จบลงด้วยคาถานี้พี่บอลบันทึกยังพร้อมนะคาถานี้เป็นคาถาที่ทำให้คำอธิษฐานประสบผลสำเร็จตามเจตจำนงทุกประการคาถานี้เป็นคาถาสำคัญความว่าสิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิทังพลังเอตัสมิงรัตนตยสมิงสัมปสาธนะเจตโสแปลความว่าขอผลแห่งใจที่เลื่อมใสในพระรัตนตรัยนี้จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จและจงเป็นผลสำเร็จณกาลบัดนี้เถิดเอาละครับนี่ครับจากนี้ไปเพื่อรักษาอาจารย์มหาครับเดี๋ยวกล่าวคำถวายหน่อยนะครับเดี๋ยวปัจจัยไปถวายก่อนเอาไปเทียบก่อนนะครับถวายทุนครับโอ้สาธุตอนนี้ครับเป็นบุญใหญ่อีกหนึ่งบุญนะครับทุนการศึกษาท่านพระมหาบัณฑิตจะขอเมตตาอนุญาตน้อมถวายทุนการศึกษานะครับ100ทุนนะครับโดยพี่บอลเชิญยิ้มพี่อุ๊ดเป็นต่อน้องใบเฟิร์นนะครับในนามท่านพระมหาบัณฑิตถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวชิรากรเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์จำนวน100ทุนเพื่อเมตตาไปมอบให้กับพระสงฆ์สามเณรในปกครองพวกเราสาธุครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเอาละครับสำเร็จอัศนัยมานำกล่าวคำถวายถวายภัตตาหารและเครื่องกัปปิยพันธ์นะครับ
พวกเรากล่าวตามเอาทองคู่ก็ได้ทองคู่มาทองคู่ก็เตรียมมาแล้วมาทองคู่มาทองคู่เชิญครับทำเวลาหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ประเคนเพื่อจะได้ครบกายวาจาใจณบัดนี้ครับเชิญทุกท่านได้ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโปรดว่าตามอิมานิมะยังพันเตอิมานิมะยังพันเตกัปปิยพันดานิกัปปิยพันดานิสัปปริวารานิสัปปริวารานิภิกขุสังคัสสะภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆภิกขุสังโฆอิมานิอิมานิกัปปิยพันดานิกัปปิยพันดานิสัปปริวารานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุอัมหากังอัมหากังทีคารตังทีคารตังหิตายะหิตายะสุขายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายขอน้อมถวายเครื่องกัปปิยพันธ์เครื่องกัปปิยพันธ์พร้อมของบริวารพร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับขอพระภิกษุสงฆ์จงรับเครื่องกัปปิยพันธ์เครื่องกัปปิยพันธ์พร้อมของบริวารพร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญตลอดกาลนานเทอญครับทุกท่านที่จุดเทียนมงคลนะครับเรียนเชิญไปนั่งเบื้องหน้าพระสงฆ์เลยครับเรียนเชิญอัตตาชิกครับยุทธเป็นต่อน้องบอลครับใบเฟิร์นครับทุกท่านเลยครับที่จุดเทียนมงคลที่ทอดพระไตรบางสุกุลนะครับทุกท่านที่ทอดพระไตรธงชัยพระอรหันต์นั่งเบื้องหน้าพระสงฆ์นั้นๆก่อนนะครับเมื่อพร้อมแล้วเราจะได้ยกขึ้นประเคนพร้อมกันเพื่อช่างภาพจะได้บันทึกภาพนี้ประกาศไปทั่วโลกคนทั่วโลกเขาก็จะส่งจิตใสๆส่งใจอนุโมทนาในบุญกิริยาของเรานะครับนั่งให้พร้อมก่อนนะครับเบื้องหน้าสามเณรด้วยนะครับพี่น้องที่ไม่ได้อยู่ในพิธีหมายถึงว่าไม่ได้จุดเทียนก็ดีไม่ได้ทอดผ้าไตรก็ดีเรียนเชิญออกจากที่นั่งนะครับมาช่วยกันประเคนครับเป็นมหาสังฆทานไม่ได้ถวายจำเพาะเจาะจงแต่ถวายเป็นการสงฆ์เอาละครับพร้อมแล้วนะครับน้อมนำประเคนณบัดนี้ครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิขอทุกท่านมั่งมีสีสุขสมบูรณ์พูนสุขอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีโดยทั่วกันทุกท่านเทินเอาละครับกลับมานั่งที่เดิมนะครับในช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่เราจะได้น้อมสดับรับเมตตาร่มบารมีนะครับก่อนที่จะน้อมรับเมตตาสัมโมทนีกถาโรงเรียนหางดงสังฆราชอุปถัมภ์นะครับมีจิตใสมีใจกตัญญูเชิดชูต้องการประกาศเชิดชูบูชาร่มบารมีของเจ้าวาดวัดคันธารามครับโรงเรียนวัดกำแพงงามก็คือโรงเรียนหางดงสังฆราชอุปถัมภ์จะขอเมตตาน้อมนำประกาศเกียรติคุณบัตรประกาศสมณคุณถวายพระมหาบัณฑิตยานเมธีขอเชิญครับคณะอ่อนนิมนต์ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตประกาศนิดนึงครับขอเมตตาประกาศนิดหนึ่งนะครับสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นบุญญากริยาเทพเทวาจะได้ทำประทานอนุโมทนาบัตรโรงเรียนหางดงสังฆราชอุปถัมภ์วัดกำแพงงามขออนุโมทนาบุญแด่พระมหาบัณฑิตยานเมธีเจ้าวาดวัดคันธารามผู้บริจาคเงินจำนวน 100,000 บาท
เพื่อบำรุงการศึกษาณโรงเรียนหางดงสังฆราชอุปถัมภ์วัดกำแพงงามตำบลหางดงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลที่บำเพ็ญนี้จงดลบันดาลให้ท่านเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติและประสบสิ่งอันพึงปรารถนาตลอดการทุกเมื่อเทินวันที่ 16 มิถุนายน 2569 เจ้าวาดคือพระครูรัตนธรรมพินิจณบัดนี้ครับเอาละเอาละครับจากนี้ไปเมตตาพระเดชพระคุณพ่อกล่าวสัมโมทนีกถาณบัดนี้ครับขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปต้องขอแสดงความยินดียิ่งกับท่านพระมหาบัณฑิตญาณเมธีได้มีโอกาสเป็นสะพานบุญให้กับคณะศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายมีคุณบอลเชิญยิ้มคุณอุดเป็นต่อและคุณใบเฟิร์นพร้อมกับคณะบุญอันนี้เป็นบุญยิ่งใหญ่ดังที่ท่านทั้งหลายได้ฟังพลตรีนเรศจิตรลักษณ์ว่าบารมีบุญนั้นทำบ่อยๆก็จะเป็นบารมีส่งเสริมหนุนนำทำให้เราถึงจุดมุ่งหมายปลายทางพระพุทธเจ้าทรงแสดงเรื่องบารมี10ประการเป็นต้นว่าทานบารมีศีลบารมีเนกขมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีและอุเบกขาบารมีบารมี10ประการนี้มีทุกท่านที่ก่อให้เกิดขึ้นทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองงอกงามโดยเฉพาะท่านอาจารย์พระมหาบัณฑิตญาณเมธีท่านได้สร้างบารมีเฉพาะตนของท่านอย่างสม่ำเสมอและได้เป็นสะพานบุญให้ท่านทั้งหลายได้เดินไปถึงจุดมุ่งหมายปลายทางบุญที่เราทำกรรมดีที่เราสร้างเป็นสมบัติของเราดังในธรรมบทท่านยังกล่าวยกย่องมานพผู้หนึ่งมีนามว่ามัคคะมานพมานพมีเพื่อนถึง32 คนทำอะไรก็มีความคิดเห็นตรงกันไม่ขัดแย้งเพื่อให้ภารกิจหน้าที่ได้สำเร็จได้เพียรพยายามทำเหมือนกับท่านอาจารย์มหาบัณฑิตนี่แหละได้ทำทานบารมีศีลบารมีเนกขมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีและอุเบกขาบารมีที่ท่านทำอย่างสม่ำเสมอและเพื่อต้องการให้เราท่านทั้งหลายทุกท่านได้มีโอกาสได้สร้างเหมือนกับท่านสร้างบ้างบุญนั้นที่เราทำเนี่ยเป็นสมบัติหนุนนำเกื้อกูลทำให้เรามีอายุยั่งยืนยาวนานในโลกนี้มีเวลาน้อยแต่โลกหน้ามีเวลามากที่กล่าวว่าในโลกนี้มีเวลาน้อยหมายความว่าคนเราเกิดมามีอายุไม่เท่ากันมีอายุสั้นบ้างยาวบ้างท่านอาจารย์มหาบัณฑิตก็ชักชวนเชิญชวนบริจาคโลงศพเดือนละ1 ครั้ง 2 ครั้งแล้วก็มีศพโลงศพเล็กๆคือเลยโลงศพเด็กนั่นหมายความว่าเด็กก็ตายไม่มีโอกาสเป็นผู้ใหญ่ตายซะก่อนท่านก็เตรียมไว้เพื่อสนับสนุนคนตายไม่ใช่ญาติไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องแต่ทำไมเราจะต้องทำให้เผื่อเขาด้วยเพราะจิตใจของท่านหลายเป็นบุญนั้นแม้แต่จะไม่ถึงเวลามันก็ไม่ต้องตายบุญที่เราทำเนี่ยแม้แต่เทวดาเขาไม่ต้องอาศัยบุญเหมือนกัน
ที่กล่าวว่ามัคคะมานพเนี่ยมีเพื่อนถึง32ตัวเอง33เมื่อตายแล้วไปเกิดเป็นเทพบุตรเป็นเทพบุตรไปเกิดบนสวรรค์โน่นน่ะไปเกิดบนสวรรค์แต่ดั้งเดิมทีบนสวรรค์ดาวดึงส์เนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยของเนสิกะเทพก็มีบริวารคนที่จะไปถึงดาวดึงส์ได้เนี่ยก็ต้องอาศัยทานศีลบารมีเหมือนกับคุณบอลเชิญยิ้มคุณอุ๊ดเป็นต่อคุณใบเฟิร์นและคณะที่ทำนี่แหละเป็นบุญของเราแต่คนที่ไปอยู่ก่อนเนี่ยมีนามว่าเนสิกะไปอยู่นานแล้วเพราะปีทิพย์มันเป็นเวลาเป็นพันปีมนุษย์ไม่ถึงพันบางคนสั้นบ้างยาวบ้างไม่เท่ากันก็บุญนี่แหละแต่เนสิกะเทพโอ้โหดีใจเพื่อนถึง33คนมาหาเรามาอยู่ที่อยู่อาศัยของเราอย่ากันนั้นเลยวันพรุ่งนี้เราจะฉลองต้อนรับสิ่งที่จะต้อนรับก็คือสุราเรียกว่าน้ำคันธบาลพวกนี้เราจะเลี้ยงน้ำคันธบาลกับเพื่อนใหม่ท่านทั้งหลายคำว่าสุรามันไปเข้าหูโดนหูของมัคคะมานพเข้าก็กระซิบบอกกับเพื่อน32คนเนี่ยบอกอย่าดื่มนะอย่าดื่มโดยเด็ดขาดเพราะสุรานะมันขาดสติทำให้ขาดสติมันทำอะไรก็ได้นี่เทวดายังพูดอย่างนี้ท่านทั้งหลายเมื่อถึงเวลาแล้วจัดงานสมโภชฉลองแต่เนสิกะเพื่อนกับเพื่อนเนี่ยดื่มจนเมาเทวดาก็ทะเลาะกันไม่ใช่มาเฉพาะมนุษย์นะทะเลาะกันพอเมาได้ที่ก็ทะเลาะกันนอนเต็มไปทั่วมัคคะมานพบอกว่าโยนลงไปเมืองมนุษย์ก็แล้วกันจับขาลงโดนลงมาจากบนสวรรค์นะแต่ด้วยบุญของเนสิกะยังไม่หมดเหมือนกับบางคนเนี่ยเหมือนกับว่าไปเยี่ยมโรงพยาบาลจะตายกับไม่ตายนะอายุยืนไปอีกเพราะบุญเก่ายังทำไว้บุญใหม่ได้เสริมเติมแต่งอยู่ตลอดเวลาไม่ทอดทิ้งบุญเนสิกะเทพเนี่ยหล่นลงมาจากบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นอยู่ยอดภูเขาเนรุบรรพตเนี่ยสูงกว่ายอดภูเขาเนรุบรรพตพอมาเห็นภูเขายอดภูเขาเนี่ยส่างเมาก็เลยจับยอดภูเขาได้ยังไม่ถึงพื้นปัตตภีในขณะที่ยอดภูเขาเนี่ยรอบภูเขาเนรุบรรพตดอกแคฝอยมันบานสะพรั่งสวยงามดอกแคฝอยสีขาวพวกเนสิกะเทพเนี่ยก็บอกว่านี่แหละดื่มสุรามันขาดสติอย่างนี้เนสิกะเทพกับเพื่อนเนี่ยมีนามใหม่ชื่อว่าอสูรแปลว่าไม่ดื่มของมึนเมาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาส่วนดาวดึงส์ก็เป็นที่อยู่อาศัยของท้าวสักกะอมรินทาธิราชนะท้าวสักกะอมรินทาธิราชหรือพระอินทร์นั่นอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ปีทิพย์ของดาวดึงส์อยู่วันหนึ่งเท่ากับในมนุษย์ต้อง100 ปีปีทิพย์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยมีอายุเป็น1,000 ปีนั่นเกิดจากบุญทั้งสิ้นคนเราทำบุญแล้วบุญมันยังไม่หมดก็ยังไม่ถึงที่เหมือนกับเนสิกะท่านทั้งหลายวันนี้เราได้เสียสละทั้งกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญาของตนแบ่งปันที่เราพึงได้ให้กับผู้อื่นบ้างอย่างน้อยเราก็มีความสุขเมื่อเราทำแล้วมันมีความสุขนั่นแหละเป็นตัวบุญแปลว่าความสุขที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าสุขโขบุญญสะอุจโยวันนี้สังเกตได้คือคุณบอลก็ดีคุณอุ๊ดก็ดีคุณใบเฟิร์นก็ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขแต่มันอยู่ในใจมันปลื้มปิติยินดีเพราะเราได้เสียสละ
คนที่แบกสิ่งของต่างๆไว้มันหนักถ้าเราปล่อยวางไว้ และทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วมันมีความสุขนั่นแหละเป็นตัวบุญกุศลแปลว่าฉลาดวันนี้ท่านทั้งหลายได้ฟังพลตรีนเรศได้อธิบายเป็นธรรมะเทศหลายกันท่านเทศหลายกันก็เป็นบุญที่เราเกิดปัญญานี้เขาเรียกว่ากุศลฟังแล้วมันเกิดกุศลแปลว่าฉลาดที่เราท่านทั้งหลายเดินทางมาจากที่ใกล้ที่ไกลมาบริจาคทานที่นี่วัดต่างๆก็มีเยอะแยะแต่เขาไม่มีเรามาที่นี่ได้หลายที่หลายอย่างได้สร้างบุญกุศลให้กับชีวิตของตนนั่นแหละเป็นความสุขอันนี้มันก็จะติดตัวตามตนไปทุกคนทุกแห่งประดุจจะหนึ่งว่าโทรศัพท์ของเราโทรศัพท์ที่เราใช้โทรใช้ดูเฟซดูไลน์ใช้โทรเข้าโทรออกอะไรประมาณนั้นถึงแม้จะใช้ไม่ได้แล้วโทรศัพท์เราใช้ไม่ได้แล้วแต่มันบันทึกข้อมูลมันอยู่ใน iCloud ของเครื่องเปลี่ยนเครื่องใหม่เอาของเก่าไปเสียบข้อมูลมันก็คงที่ชั้นใดบุญกุศลที่เราทำนี่แหละมันก็จะถูกบันทึกอยู่ในจิตของเราตลอดไปนึกถึงคราวใดเราก็มีความสุขเหมือนกับเราเป็นนักเรียนเราท่องสูตรคูณได้บวกลบคูณหารได้เป็นเวลาถึง10 ปี20 ปี30 ปี70 ปีมันก็ยังจำได้เพราะอะไรเพราะมันบันทึกไว้แล้วชั้นใดบุญที่เราทำกรรมดีที่เราสร้างมันก็ถูกบันทึกไว้แล้วแม้แต่มนุษย์และเทวดาทั้งหลายก็รับรู้รับทราบโดยทั่วกันวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณบอลเชิญยิ้มคุณอุ๊ดเป็นต่อและคุณใบเฟิร์นและคณะตลอดจนกระทั่งคณะศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมกันบริจาคโลงศพผ้าห่อศพน้ำมันเผาศพและสิ่งของต่างๆนับว่าเป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่โดยเฉพาะทุนการศึกษาเพื่อต้องให้นักเรียนนั้นมีความรู้เป็นทรัพยากรของประเทศให้มีคุณภาพที่เราได้แบ่งปันนั้นถือว่าเป็นมหากุศลสิ่งเหล่านี้เกิดจากความคิดและจินตนาการทำให้สำเร็จได้คือท่านอาจารย์พระมหาบัณฑิตญาณเมธีได้ทำโครงการเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ทำสิ่งที่อันพึงประสงค์ให้สำเร็จทุกประการก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านทั้งหลายไว้ณโอกาสนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลจงดลบันดาลประทานพรให้ท่านทั้งหลายได้ประสบสุขสมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนาเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการคืออายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติในสิ่งใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อทุกคนทุกท่านเถิดสาธุเรียนเชิญทุกท่านกรวดน้ำรับพรโดยทั่วกันครับยะถาวาลิวาหาปุลาปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจะเมจะโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติลโสยะถาเววันจันโตสัมภโลอังโฆเวนัสสันตุมันภวันวันตะลายโยอันตุเขยันอโยโกอัมภวสัมภิยันติโยอัมพโลอังโฆเวนัสสตุมันเตอัมภวัตตลายโย
เขอันเทอาคายโยโกพิยันติโยเววาชันโตสัมภโลเวนสุเขอันเทอาคายโยโกอัมภวะอภิวาเลอันสันเนอันจังโวอันทานปัจจายโนอันธรรมาวันทันติอายุวันโนอันสุขังภาลังอายัญจะโคอันทังกินันกาเมสุปฏิยันติตันทิยกลาตังเอตายานนะโสอุปกาปฏิโสยันติธรรมโมเปอันตานาภูวันชันจักตาอุลาลานบาลานนะมโนอันปฏิยันนันโตอัมเหเหปุญญังปสุตังปะกันติอันเจยสิอันติธนังลาภังโสนปะขยันสุขังพลังสิริอายุจวันโนทิยันจยันสวันสัตวันสัญจอายุวันวสิยันทิยันภวันตุเตยันภวันตุสัมภมังคลังลักตุสัมปเทวตาสัพนุภาเวอนันสทานโสทิยันภวันตุเตยันภวันตุสัมพลังลักขันตุสัมปเทวตาสัพเวอนันสทานโสทิยันภวันตุเตยันพมังคลังลักขันตุสัมปเทวตาสัมปสังเวอนันสทานโสทิยันภวันตุเต สาธุสาธุสาธุลำดับต่อไปนี้ขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่าจิตที่ใสใจที่ตั้งมั่นวันนี้ผลสำเร็จจะเกิดจากจิตที่ใสใจที่อธิษฐานจิตที่ใสใจที่สงบจะพบกับความสำเร็จขอเรียนเชิญทุกท่านบำเพ็ญจิตภาวนาเป็นเวลา1 นาทีหลวงปู่ทองกล่าวว่าการทำจิตให้ใสทำใจให้สงบเพียงช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นก็เป็นบุญทั้งสิ้น1 นาทีณบัดนี้ครับเพื่อให้ครบบุญอานิสงส์ทั้งมวลนะครับ รักษาประเพณีพิธีกรรมล้านนากายวาจาใจเราพร้อมแล้วสุดท้ายอาจารย์เก่งอมรเทพจะได้นำเราแผ่เมตตาวันทาหลวงวันทาน้อยณบัดนี้ อิ
ตังทานากัมมังนิปานาปัญจโยโหตุโนนิจังอิตังศีลากัมมังนิปานาปัญจโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปานาปัญจโยโหตุโนนิจังยังกินจิงกุศลังกันตามปังกัมมังสัมเปยิกาเตยิกาตังปุญญังโนอนุโมทันตุโสนันตุปนโตเยเทวาอาสมิงทาเนตาติกายุกาสันตาหุนตุสัมปะสันตานังสุขีอัตตานังปาลิหารันตุมาตาปิตาสุขีตาหุนตุตุกามปะมุนจันตุสัพเพญาตังกาสุขีตาหุนตุตุกามปะมุนจันตุสัพเพอาญาตังกาสุขีตาหุนตุตุกามปะมุนจันตุสัพเพปิสาสัมเพยัคขาสัมเพเปตาสุขีตาหุนตุปะมุนจันตุสัพเพนังคันตาสุขีตาหุนตุตุกามปะมุนจันตุสัพเพเทวาสุขีตาหุนตุตุกามปะมุนจันตุสัพเพอัญจาริยุปัจจัยญาสุขีตาหุนตุตุกามปะมุนจันตุสัพพะสัมปตินังสามิจันตุโววันตามิพุทธังสัมปังเมโตสังฆังมันตาเมตามิธัมมังสัมปังเมโตสังฆังมันตาเมพันเตวันตามิสังฆังสัมปังเมโตสังฆังมันตาเมพันเตวันตามิการุอุปัจจายาจาริโยสัพพังเมมันตาเมพันเตวันตาเมกัมมัตตานังสัมปังเมโตสังฆัมมันตาเมพันเตวันตาเมอารัมเมพันธาสีมายังสัมปังเมโตสังฆัมมาเตวันตาเมเจติยังสัมปังสัมปันธาเนสุปันติทิตาสาลิลันธาตุมหาโพธิกุณฑาลูปังสังกัลลังสัตตานาคะโลเกเทวาโลเกจัมปูดิเปลังกาดิเปสาลีลาธาตุโยเกสาธาตุโยอาระหันตาธาตุโยเจติยังกันทากุติจันโตราสิติสาเมื่อขันเทสเปสังปะทะจิติยังอะหังวันตามิสาปะโสลำดับต่อไปขอขมาพระสงฆ์วันตาน้อยหลวงพ่อองค์เถระนะครับเน้อวันตามิพันเตสัมปังอัปารันทังกัมมาธามิพันเตมัญญากตังปุญญังสามินาอนุโมติตาปังสามินากตังปุญญังไมหังทาตปังสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุสาธุสาธุในนามของศิษย์วัดคันธารามนะครับขออธิษฐานดังต่อไปนี้ให้ทั้งสามท่านให้อู๊ดเป็นต่อบุญพูนกุศลอู๊ดฝึกตนต่อบารมีสีสดใสอู๊ดเป็นต่อความดีทวีชัยอู๊ดต่อไปเป็นมหาเศรษฐีมีสุขเทินส่วนน้องใบเฟิร์นมาเจริญกุศลสร้างมงคลยิ่งใหญ่ในศาสนาน้องใบเฟิร์นจิตใสตั้งใจมาสร้างบุญญาจงผาสุขทุกเมื่อเทินสุดยอดตลกครบเครื่องรุ่งเรืองสีทุกความดียิ่งใหญ่ในโลกล่าคือบอนเชิญยิ้มสร้างบุญญางามสง่าเลิศล้ำจำเนียนกุลถ้าอีกคนหนึ่งก็ได้ลอตติ้งณประพัฒน์ลอตติ้งใจยิ่งใหญ่ทำสิ่งใดดีงามตามวิถีลอตติ้งตั้งจิตใสตั้งใจดีเป็นมหาเศรษฐีทวีสุขทุกเมื่อเทินอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิกับได้ฟังสัมโมจากหลวงพ่อจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วจิตมันสดใสเลยเสียงดังฟังชัดครับข้าพระรัตนาหลวงพ่อพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับเจริญจังหันเพลนะครับได้ฉันจังหันเพลในกำหนดการนี้ขอลูกศิษย์ลูกหาวัดคัทธารามปฏิบัตินะครับจากนี้ไปเราจะไปมอบโลงศพครับไปมอบโลงศพกันนะครับพวกเราส่งมอบโลงศพโลงเย็นไปพี่บอลพวกเราลุกขึ้นแล้วเราจะส่งมอบโลงศพโลงเย็นให้กับหน่วยงานต่างๆเขาจะได้รับแล้วก็เอารถมาใส่ลุกเลยมามานี่หมดเลยเอาละต่อไปโลงศพนะครับขอเชิญเจ้าหน้าที่ที่มารับโลงศพนะครับมาพร้อมกันด้านหน้านี้ครับเจ้าหน้าที่หน่วยงานทุกหน่วยงานมานั่งรอนี่เลยพวกเรามานี่พี่บอลพี่ใบเฟิร์นโรงพยาบาลลีกู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่าชมรมตอบโต้ภัยพิบัติเชียงใหม่มูลนิธิเพชรเกษมเชียงใหม่สมาคมอาสาสมัครกู้เกาะคานะครับสมาคมกู้ภัยลำปางจุดเมืองปานนั่งนี่เลยนะครับเชิญเลยครับมานั่งข้างหน้าเลยครับมูลที่กู้ภัยลำปางจุดแม่ตุ๋ยสมาคมกู้ภัยร่วมใจลำพูนสมาคมกู้ภัยเมตตาธรรมเชียงใหม่ศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตน้ำพุศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดศาลาศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดโชติคุณสุวรรณารามหมูบุญครับเป็นต้นสมาคมต่างๆโรงพยาบาลพี่บอลมานี่มาฝั่งนี้โยมแม่มาพวกเราคณะนั่งเก้าอี้ตรงโน้นมาหมดเลยท่านผอ.โยมพรพัฒน์มานี่บันทึกภาพก่อนเดี๋ยวเราจะได้มอบซองโยมแม่ขยับมาพวกเรามาทางนี้ก็ได้ครับเชิญครับเดี๋ยวพี่วิวมาพวกเราคณะกู้ภัยโรงพยาบาลต่างๆมาใครไม่นั่งไม่ได้รับซองนะวันนี้เรามอบปัจจัยสมทบทุนเป็นค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับชมรมต่างๆสมาคมต่างๆเชิญเลยครับโอเคลูกดีแล้วนั่งมีนั่งกับพื้นนั่งเข่ายืนเข่าแล้วก็ชันเข่าภาพประวัติศาสตร์ประจำวันที่16สิงหาคมอุดมไปด้วยบุญนะครับวันนี้พวกเรามารักษาบุญเดิมมาเพิ่มบุญใหม่ด้วยจิตใสด้วยใจกุศลพวกเราทุกคนจะไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครเราจะเจริญกลายเป็นเศรษฐีมีสุขทุกประการโดยทั่วกันนะครับประนมมือยิ้มขอบคุณช่างภาพทุกช่างภาพทุกกล้องนะครับทั้งโดรนด้วยนะครับภาพนี้เผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับไลฟ์สดผ่านเพจ Facebook เรียบร้อยคณะพวกเราถอยหันหน้ามาหาหน่วยงานที่1ครับโรงพยาบาลลีครับโรงพยาบาลลีรับโลงศพ20โลงนะครับโรงพยาบาลลีเอาเชิญโรงพยาบาลลีเชิญเลยครับเดี๋ยวให้อาจารย์มหาบัณฑิตให้น้องบอลพี่บอลเชิญยิ้มจะเป็นผู้มอบพวกเราขยับไปหน่อยนะครับนั่งซ้ายขวาครับหันหน้าเข้าหากันครับโรงพยาบาลลีบุคลากรการแพทย์รับเท่าไหร่นะรับ20โลงครับผ้าห่อศพไม่มีครับลบมอบปัจจัยมอบเลยครับพวกเราสาธุหน่วยงานที่2ต่อไปกู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่าอำเภอดอยเต่า20โลงผ้าห่อศพ5พับเชิญนะชมรมตอบโต้ภัยพิบัติเชียงใหม่สันทรายครับ20โลงผ้าห่อศพ5พับโอ้จะถวายใช่ไหมเดี๋ยวค่อยถวายเดี๋ยวก็ได้นะรับก่อนเนาะหน่วยงานที่3ต่อชมรมตอบโต้ภัยพิบัติเชียงใหม่ครับอำเภอสันทราย20โลงผ้า5พับนะครับมูลนิธิเพชรเกษมเชียงใหม่อำเภอเมือง
นะครับ เชิญพี่อู๊ดครับ 20 โลงผ้า พี่อู๊ด 5 พับ อ่ะ เอาละครับ อ่า พี่อู๊ดเป็นต่อนะครับพี่อาชิตมูลนิธิเพชรเกษมเชียงใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่20 โลงผ้า5 พับ สมาคมอาสาสมัครกู้ภัยเกาะคาลำปาง20 โลงผ้า5 พับ สาธุ สาธุอนุโมทามิเอานะครับ กู้ภัยเกาะคาครับลำปาง20 โลงผ้า5 พับนะครับ สา สาธุอนุโมทามิกู้ภัยลำปางจุดเมืองปานครับอำเภอเมืองปาน20 โลงผ้า5 พับครับพวกเราสาธุอนุโมทามิกู้ภัยลำปางจุดแม่ตุ๋ยครับอำเภอเมืองลำปาง20 โลงผ้า5 พับพี่ใบเฟิร์นครับเชิญครับพี่ใบเฟิร์นมามอบครับกู้ภัยลำปางจุดแม่ตุ๋ยนะครับอำเภอเมืองลำปาง20 โลงผ้า5 พับพี่ใบเฟิร์นมอบสาธุอนุโมทามิกู้ภัยร่วมใจลำพูนครับเมืองลำพูน20 โลงผ้า5 พับเชิญครับสาธุอนุโมทามิกู้ภัยเมตตาธรรมเชียงใหม่ครับ20 โลงผ้า5 พับรับจากพี่ใบเฟิร์นนะครับสาธุอนุโมทามิศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดน้ำพุเมืองลำพูนครับ20 โลงโยมแม่มาเลยมาครับโยมแม่รับแทนนะครับ20 โลงครับไม่มีผ้าแม่มอบครับแม่มอบแม่มอบโยมแม่มอบนะครับศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดน้ำพุครับวัดน้ำพุพระท่านเมตตามารับเองนะครับวัดน้ำพุศูนย์ช่วยเหลือเขต20 โลงครับโยมแม่ถวายผ่านผ้าสังฆติสาธุอนุโมทามิต่อไปครับศูนย์ช่วยเหลือเขตวัดศาลาอำเภอหางดงครับ20 โลงครับแล้วครับโยมมารับโยมแม่มอบนะครับสาธุอนุโมทามิต่อไปศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดโชติคุณสุวรรณารามวัดหมูบุญครับพี่ละติ้งพี่ละติ้งหลวงพี่ไก่พลอยครับ20 โลงครับน้องลอตติ้งเป็นผู้มอบน้องลอตติ้งเป็นผู้มอบถวายกับหลวงพี่ไก่พลอยครับพระครูสังฆลักษณ์นัฐากรสาธุอนุโมทามิหน่วยงานต่อไปหน่วยงานต่อไปนะครับตอนนี้โรงเย็นนะครับโรงเย็นมารับปัจจัยก่อนนะครับโรงพยาบาลนครพิงค์โรงพยาบาลนครพิงค์เรียนเชิญครับตึก10 ชั้นกำลังจะสร้างสาธุอนุโมทามิรับโรงเย็น1 โรงครับเดี๋ยวไปรับโรงเย็นด้วยนะฮะโยมพี่สุภนันท์ต่อไปเชิญครับพี่สุภนันท์นี่ครับสาธุโรงเย็นที่7จะสำเร็จทุกอย่างนะครับมาด้วยกันเลยนี่โยมสุภคนันท์ท่านเป็นเจ้าภาพหมู่บ้านเป่า3 ขาอำเภอแม่อ่อนครับน้อมรับโรงเย็น1 โรงรับปัจจัยไปเบื้องต้นก่อนนะครับหมู่บ้านเป่า3 ขาแม่อ่อนครับสาธุอนุโมทามิต่อไปศูนย์ช่วยเหลือวัดลอยเคราะห์ครับในร่มบารมีหลวงพ่อพระครูสุวิมลธรรมรักษ์นะครับศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดลอยเคราะห์ลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยตัวแทนขอตัวแทนครับวัดลอยเคราะห์ครับตัวแทนหน่อยวัดลอยเคราะห์1 โรงนะครับโรงเย็นไม่ใช่มาแล้วครับเอาโยมมาเลยครับได้ใช่ไหมไอ้น้อยก็ได้น้อยรับเลยน้อยรับก่อนพอหลวงพ่อท่านกำลังฉันเพลอยู่นะครับไม่เป็นไรครับพี่ครับให้น้อยรับแทนละแล้วน้อยไปถวายหลวงพ่อนะสาธุอนุโมทามิพี่โยมพี่พรพัฒน์ต่อไปครับศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดมหาธาตุอำเภอพิชัยในร่มบารมีหลวงพ่อจังหวัดนะครับรับแทนเลยครับครับพี่ไก่นะครับหลวงพี่ไก่พรองรับแทนนะครับสาธุอนุโมทามิโรงที่5ครับศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดคุ้งตะเภาอำเภอเมืองอุตรดิตถ์หลวงพี่ไก่พลอยรับแทนครับ
อ้าวสาธุอนุโมทามิ อันนี้ลงเย็นนะครับ เชิญโยมประพันธ์ต่อไปศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดโพธิยารามอำเภอศรีสัชนาลัยสุโขทัยครับ เชิญครับรับ1 โรงที่6นะครับรับ1 โรงที่6เชิญครับโอ้นี่หมดเลยครับท่าน หลวงเจ้าว่ามารับ วัดโพธิยารามตูหลวงเมตตามารับเลยนะครับหลวงพี่ประพันธ์พร้อมกับพี่ผู้หญิงในนามอาจารย์โอครับสาธุอนุโมทามิศูนย์ที่7โรงเย็นที่7ครับศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดขอนทองคำครับโอ้ขอนยังเป็นทองคำเนี่ยอำเภอพรางกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรครับเอาแล้วครับในนามอาจารย์โอพี่ประพันธ์พร้อมพี่ผู้หญิงมอบครับสาธุอนุโมทามิต่อไปลงศพเด็กครับพี่กิฟต์ยมพี่กิฟต์ไปไหนละลงพี่กิฟต์เชิญครับพี่กิฟต์อ้าวลงศพเด็กครับ20 โรง20 โรงสมาคมดับเพลิงร่วมกตัญญูเชียงใหม่ครับอำเภอสันทรายเชิญเลยครับ20 โรงครับพี่ขวัญยมพี่ขวัญด้วยครับปั๊มน้ำมันพีทีไปไหนละเห็นไหมอย่าลืมว่าเด็กก็ตายนะบางจากไม่ใช่ผู้ใหญ่ตายเนี่ยเด็กยังตายเลย20 โรงยมพี่ขวัญมาต่องานที่2ครับสำนักงานเทศบาลตำบลนาแก้วอำเภอเกาะคาลำปาง20 โรงนี่เป็นงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับมอบโรงศพเด็ก20 โรงรวมเป็น40 โรงครับต่อไปน้ำมันเผาศพ10 ถังรวม 2,000 ลิตรนะครับศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดมหาธาตุอำเภอพิชัย2 ถังนะครับศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เมตตาองค์กรปิดทองหลังพระทำความดีอวดผี8 ถังครับรวมเป็น10 ถังสาธุพวกเราสมาคมกู้ภัยหน่วยงานโรงพยาบาลต่างๆมาจับลงศพพวกเรามาพี่บอลไปไหนมาแตะลงศพมอบได้รับครับโยมมาแตะลงศพเราจะส่งมอบละพวกเรามาทุกคนเลยโยมมาทุกคนเชิญสมาคมกู้ภัยต่างๆโรงพยาบาลต่างๆหน่วยงานต่างๆมาแตะครับแตะลงศพจะได้บรรลุผลพวกเราแตะนะแตะเลยครับมอบและรับครับเลยเพราะว่าจะส่งมอบละพี่บอลแตะนะพี่อุ๊ดแตะพี่ใบเฟิร์นแตะพวกเราแตะทุกคนแตะเราจะส่งมอบแตะโยมแตะและยกนิดนึงเราจะส่งมอบถวายให้กับสมาคมโรงพยาบาลต่างๆแตะนะแตะยกถวายสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิไปที่โรงศพเด็กไปโรงศพเด็กครับโรงศพเด็กพี่บอลพี่ใบเฟิร์นพี่อู๊ดอาจารย์เชิญด้านหน้านี่เลยพี่จิ๊บพี่ขวัญด้วยพี่รอตติ้งเชิญมาด้านหน้านี้หมดเลยเอาละครับโอ้สาธุขอบคุณน้องมากครับทีมงาน HD Media นะครับวันนี้พูดกันจนกระทั่งแบตหมดไปตามๆกันนะครับแบตเตอรี่นะแต่ว่าใจไม่หมดเพราะว่าเป็นต่อมานี่ต้องต่อบุญตะกี้นี้บอกแล้วต่อบุญต่อบารมีต่อกุศลผลอันไพศาลเอาละครับโรงศพเด็กครับโรงศพเด็กพี่บอลไปไหนละมาพี่บอลมาแต่หน่วยงานไหนครับอาจารย์พ่อโรงศพเด็กนะครับเอาหน่วยงานต่อไปนี้ครับมารับโรงศพเด็กนะครับโรงศพเด็กสมาคมดับเพลิงร่วมกตัญญูเชียงใหม่20 โรงเทศบาลตำบลนาแก้วอำเภอเกาะคาลำปาง20 โรงเอามารับพร้อมกันเลยครับพวกเราแตะนะเราจะส่งมอบลงศพเด็กให้กับเด็กที่เสียชีวิตก่อนกำหนดพวกเราแตะอธิษฐานยกถวายสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิน้ำมันเผาศพ10 ถังครับ2 ถังแรกศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดมหาธาตุอำเภอพิชัยเมตตาไหว้สารหลวงพี่ไก่พลอยครับทั้ง2เลยครับศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เมตตาองค์กรผู้ปิดทองหลังพระทำความดีอวดผี8 ถังครับรวมเป็น10 ถังด้วยกันนะครับนิมนต์อาจารย์พระครูครับอาจารย์พระครูสังฆลักษณ์ครับหลวงพี่ไก่พลอยครับเมตตา
รับถวายน้ำมันเผาศพนะครับ เมตตาครับมาจุดข้างหน้าเลยครับ น้ำมันนี้จะส่งไปเผาที่วัดมหาธาตุเพราะเป็นที่ ครับ เผาศพให้แก่ผู้ยากไร้ นี่ จังหวัด แหละ อุตรดิตถ์นะ สา พ ธุ วกเรา ครับ แตะนะแตะ อ้าวอ้าว แตะรับนะ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ โรงเย็นที่หนึ่ง อ้าว เจ้าภาพโรงเย็นที่หนึ่ง เจ้าภาพท่านรองศาสตราจารย์ดรเกียรติศักดิ์ณลำปาง ในนามหอชัยกิติคุณปองทอง เจ้าพ่อหนานทิพย์ช้างนะครับ หอชัยกิติคุณปองทอง มอบให้กับ มอบให้กับเดี๋ยวนะฮะโรงพยาบาลนครพิงค์ครับ โรงพยาบาลนครพิงค์ โรงพยาบาลนครพิงค์ แตะ มาแตะเลยนะครับ แตะรับแตะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิโรงเย็นที่สอง หมู่บ้านเปาสามขาอำเภอแม่ออนนะครับ เจ้าภาพ โดยอูดครับ โดยใช่เจ้าภาพ ไม่ใช่เจ้าภาพเดิมเจ้าภาพเดิม ท่าน นะครับร้านอาจารย์โอครับท่านรองศาสตราจารย์ดรเกียรติศักดิ์ณลำปางครับอ้าว ได้สา ธุสาธุสาธุอนุโมทามิโรงเย็นที่สามครับอาชิตธีรวิทยานี่ครับอาชิตอูดเป็นต่อครับธีรวิทยากุลครับดารานักแสดงนะครับที่เรียนไปแล้วมาต่อบุญต่อบารมี หน่วยงานที่รับก็คือศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดลอยเคราะห์ครับ นิมนต์เลยครับ วัดลอยเคราะห์นิมนต์นะครับท่าน นิมนต์แตะรับอ้าว แตะ อ้าวสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิโรงเย็นที่สี่ครับใบเฟิร์นเป็นเจ้าภาพน้องบอลก่อนน้องบอลมอบก่อนนะครับ น้องบอลชัดชัยจำเนียนกุลนะครับเอาละครับหน่วยงานที่จะรับก็คือ ศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดมหาธาตุตุ๊พี่ไก่เมตตาอีกครั้งหนึ่งครับพี่ไก่ศูนย์ที่สี่อ้าวสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิต่อไปครับน้องใบเฟิร์นครับน้องใบเฟิร์นมอบให้กับศูนย์ช่วยเหลือเขตวัดคุ้งตะเภาอำเภอเมืองอุตรดิตถ์แล้วครับ รับจากพี่ใบเฟิร์นโอ้สาธุครับอ้าวสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิต่อไปศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดโพธิยารามครับศรีสัชนารายสุโขทัยเจ้าภาพคือลอตติ้งนะฮะนี่ครับลอตติ้งอ้าวสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิโรงศพโรงเย็นที่เจ็ดนะเอาฟังนะโรงเย็นที่เจ็ดสำเร็จงดงามตามที่ฝันคุณณสุภักขนันท์กีรติรัชตพรบวรศรีรักบุญเดิมเพิ่มบุญใหม่ให้ชีวีเป็นมหาเศรษฐินีผาสุขทุกเมื่อเทินขอเชิญหน่วยงานที่รับก็คือศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดขอนทองคำนะครับอำเภอพรานกระต่ายสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิบุญสำเร็จแล้วเชิญหน่วยงานต่างๆสมาคมกู้ภัยต่างๆเอารถมาใส่ได้เลยถ่ายภาพก่อนถ่ายภาพท่านมหาแล้วก็ศิลปินดารานักร้องตลกนะครับ3ท่านลอตติ้งล่ะลอตติ้งเชิญทีมงานลอตติ้งด้วยครับเชิญเลยครับทุกท่านเลยครับเจ้าภาพลงเย็นครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ธุคนได้เลยครับคนได้เลย บางคนบอกว่าเสียงไม่หมดทำไมเสียงใส่อยู่ถ้าเป็นงานบุญแล้วได้ทั้งวันแหละ ขอบคุณ พวกเราถ่ายรูปเลยเดี๋ยวพระอาจารย์จะพาทัวร์วัดละครับในรถนะครับที่จะรับโรงเย็นนะครับ ขออนุญาตนะครับได้จัดเรียงนะครับโรงพยาบาลลีครับโรงพยาบาลลีเอาโรงเย็นก่อนนะครับรับโรงเย็นก่อนนะครับโรงพยาบาลนครพิงค์ครับขออนุญาตได้จัดรถเข้ารับโรงเย็นนะครับโรงพยาบาลนครพิงค์เข้ารับโรงเย็นครับโรงหมู่บ้านเปาสามขาครับได้จัดรถเข้ารับนะครับหมู่บ้านเปาสามขาแล้วก็ศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดลอยเคาะครับเป็นลำดับที่3ครับครับเราก็ศูนย์ช่วยเหลือเขตสงเคราะห์เขตวัดมหาธาตุอำเภอเมืองอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ครับนะครับโรงพยาบาลนครพิงค์ครับได้เข้ารับเป็นลำดับที่1ครับขออนุญาตได้เตรียมรถได้เลยนะครับเตรียมรถได้เลยนะครับหมู่บ้านเปาสามขาครับหมู่บ้านเปาสามขาขออนุญาตเตรียมรถได้เลยนะครับหมู่บ้านเปาสามขาศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดลอยเคาะครับแล้วก็ศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดมหาธาตุจังหวัดอุตรดิตถ์ครับขออนุญาตนะครับแล้วก็ศูนย์ช่วยเหลือเขตวัดคุ้งตะเภาตำบลบ้านคุ้งตะเภาอำเภอศูนย์ช่วยเหลือเขตสงเคราะห์เขตวัดโพธิยารามจังหวัดสุโขทัยครับแล้วก็ศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดขอนทองคำจังหวัดกำแพงเพชรครับได้จัดรถเข้ารับเลยนะครับครับขออนุญาตนะครับได้ช่วยกันด้วยนะครับเดี๋ยวกู้ชีพกู้ภัยครับขออนุญาตช่วยด้วยนะครับกู้ชีพกู้ภัยขอความร่วมมือนะครับได้ช่วยจัดเก็บให้เรียบร้อยแล้วก็เบิกทางนะครับเบิกทางช่องทางนะครับเพื่อที่ความรวดเร็วนะครับเพราะว่าจะได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ลงศพเด็กนะครับเตรียมตัวรับรถมารับได้เลยนะครับลงศพเด็กครับ
โรงศพเด็กเดี๋ยวเอาเทียทีละอย่างกันนะครับเอาโรงเย็นก่อนนะครับโรงพยาบาลนครพิงค์ครับโรงพยาบาลนครพิงค์หมู่บ้านเปาสามขาครับรับโรงเย็นให้ถูกช่องนะครับในช่องที่หนึ่งโรงพยาบาลนครพิงค์ครับขออนุญาตกู้ชีพกู้ภัยช่วยด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้เก็บแล้วก็จะได้รถเข้าข้างในนะครับหมู่บ้านเปาสามขามาหรือยังครับครับรถวัดลอยเคาะมาหรือยังครับถ้าลอยเคาะมาแล้วลอยล็อกเข้าก่อนก็ได้นะครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องตามลำดับก็ได้นะครับครับศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดมหาธาตุครับมาหรือยังครับศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดคุ้งตะเภาครับครับผมอะไรพี่ไปไหนของไหนไม่ได้โอเคเข้ามาได้ครับไปเลยครับวัดลอยเคาะครับจะเข้าก่อนนะครับเดี๋ยวรถวัดลอยเคาะเข้ามาได้เลยนะครับครับรถเข้ามาก่อนได้เลยนะครับรถโรงเย็นโรงพยาบาลนครพิงค์ตัวแทนมาหรือยังครับยังไม่มาหมู่บ้านเปาสามขาครับหมู่บ้านเปาสามขาศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดมหาธาตุครับวัดมหาธาตุจังหวัดอุตรดิตถ์มาแล้วนะครับมาแล้ววัดมหาธาตุอุตรดิตถ์ครับนี่ท่านอาจารย์ไก่พลอยได้นำนะครับได้นำบุญนะครับนี่นำบุญสู่อุตรดิตถ์วัดมหาธาตุครับบ้านลูกปงบ้านลูกปงเบาๆนะครับอันนี้ของที่ไหนครับกำแพงเพชรครับลำดับที่7ครับวัดขอนทองคำจังหวัดกำแพงเพชรครับวันนี้ร่วมด้วยช่วยกันเลยนะครับวันนี้บ้านลูกปงทำงานโปรดอย่าล้ำเส้นนะท่านลูกปงว่าทำงานโปรดอย่าล้ำเส้นครับวันนี้ช่วยกันนะครับวันนี้ร่วมกายร่วมแรงนะครับช่วยกันนะครับอยู่ด้านหลังมากนะครับด้านหลังจะหนักนะฮะด้านหลังจะหนักช่วยกันนะครับช่วยกันหน่อยนะครับครับตอนนี้วัดมหาธาตุจังหวัดอุตรดิตถ์2วัดขอนทองคำจังหวัดกำแพงเพชรครับขึ้นมาแล้วครับต่อด้วยวัดไหนต่อนะครับวัดลอยเคาะเข้ามาได้เลยนะครับลอยเคาะเข้ามาได้หมู่บ้านเปาสามขาต่อเนื่องเลยนะครับทีละ2เลยนะครับเข้าทีละ2โรงพยาบาลนครพิงค์รอก่อนหมู่บ้านเปาสามขาลอยเคาะเข้ามาคู่กันเลยนะครับครับหมู่บ้านเปาสามขาวัดลอยเคาะหมู่บ้านเปาสามขามาได้ยังครับถ้าไม่มาผ่านไปลอยเคาะก่อนนะครับวัดลอยเคาะเข้ามาแล้วก็วัดคุ้งตะเภาครับวัดคุ้งตะเภาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับวัดคุ้งตะเภาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับมาหรือยังครับอาจารย์มาแล้วนะครับคุ้งตะเภาจังหวัดอุตรดิตถ์มาแล้วโพธิยารามสุโขทัยครับโพธิยารามวัดโพธิยารามสุโขทัยรถเข้าได้เลยนะครับกำลังวนรถนะครับแป๊บหนึ่งสุโขทัยเตรียมตัวครับนี่เมืองศรีสัชนาลัยเมืองพระสุมาณมหาเถระสุโขทัยนำพระธาตุมาจากเมืองปังจาประเทศพม่ามาประดิษฐานที่วัดสวนดอกพระอารามหลวงพระธาตุได้แบ่งองค์ได้บรรจุพระธาตุดอยสุเทพนี่ศรีสัชนาลัยเมืองพระสุมาณมหาเถระนะครับเราจะตอนนี้มาสองที่นะครับก็คือวัดมหาธาตุ
แล้วก็วัดขอนทองคำครับ อุตรดิตถ์กับกำแพงเพชรนี่คิดดูว่ารวยไม่รวยกำแพงเป็นเพชรนะ นี่ดังนั้นก็เดี๋ยวคุ้งตะเภากำลังจะมานะครับไม่ใช่วัดคุ้งตะเภาอุตรดิตถ์กำลังจะมา วัดลอยเคาะมาหรือยังครับลอยเคาะหมู่บ้านเปาสามขามาหรือยังครับ ยังไม่มาลอยเคาะคุ้งตะเภากำลังจะมาโพธิยารามกำลังจะมาครับมาทีละคู่เลยนะครับ มาเป็นคู่ครับเดี๋ยวนะครับนี่ของสีเขียวนี่ที่ไหนครับของครับเข้ามาครับแล้วก็ลงศพเด็กสันพระเนตรต่อเนื่องนะครับ ลงศพเด็กสันพระเนตรต่อเนื่องครับเตรียมตัวเลยนะครับนครพิงค์นะครับนครพิงค์ขึ้นนะครับนครพิงค์ลอยเคาะนะครับคุ้งตะเภาโพธิยารามครับได้ต่อเนื่องเลยนะครับดูชื่อด้วยนะดูชื่อด้วยนะครับดูชื่อด้วยนะครับดูชื่อด้วยนะครับครับเราดูชื่อมีป้ายชื่อติดนะครับลำดับนี้วัดตำบลสันกลางไม่ใช่นี่ของวัดครับคุ้งตะเภาแล้วก็นครพิงค์นะครับนครพิงค์ขึ้นนะครับนครพิงค์แก่นที่สองหีบที่หนึ่งนะครับหีบที่หนึ่งนะครับครับดูชื่อให้เรียบร้อยถ้าสลับไปกลับ ถ้าสลับไปกลับกันเองนะครับครับผมนครพิงค์ขึ้นนะครับหมู่บ้านเปาสามขามาหรือยังครับถ้าไม่มาเดี๋ยวจะเก็บข้างในก่อนนะครับลอยเคาะมาหรือยังครับลอยเคาะครับบ้านคุ้งตะเภากำลังมาโพธิยารามกำลังบนรถนะครับใจเย็นๆดังนั้นก็รอก่อนนะครับเดี๋ยวช่วยเหลือกันนะครับไม่เป็นไรขยับมาที่นี่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเดี๋ยวขยับแล้วขยับมาที่นี่ครับหลังจากนั้นก็จะเป็นโรงศพเด็กนะครับโรงศพเด็กดับสมาคมดับเพลิงร่วมกตัญญูเชียงใหม่ครับตำบลสันพระเนตรอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ20 โรงครับสำนักงานเทศบาลตำบลนาแก้วตำบลนาแก้วอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางครับป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ20 โรงเดี๋ยวเตรียมรถไว้เลยนะครับเตรียมรถไว้นะครับเตรียมรถไว้นะครับครับโรงพยาบาลลีจังหวัดลำพูนนะครับเมื่อได้ยินเสียงแล้วเตรียมตัวด้วยนะครับเตรียมตัวจะเข้ารับเป็นในลำดับที่1ครับโรงพยาบาลลีลำดับที่2กู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่าตำบลปงทุ่งอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ครับครับจะเข้าทีละ2 คณะนะครับอันนี้คือวัดคุ้งตะเภาครับไม่ใช่นี่ลงครับทีละ2นะครับครับของนี่ของไหนลอยครับนี่ลอยเคาะนะครับลอยเคาะครับผมลอยเคาะมาแล้วนะครับลอยเคาะมาแล้วบ้านหมู่บ้านเปาสามขามาหรือยังครับบ้านเปาสามขาบ้านเปาสามขากลับหรือยังครับหรือว่าบ้านเปาสามขารอรถนะครับบ้านเปาสามขารอรถก่อนครับแล้วก็คุ้งตะเภาขึ้นรถนะแล้วก็
โพธิยารามนะครับเดี๋ยวลอยเคราะห์ขึ้นรถแล้วเหลืออีก3ที่ก็คือ1หมู่บ้านเปา3 ขาคงตะเภาโพธิยารามครับเหลืออีก3 ที่ครับครับเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ด้านข้างๆนะครับเพราะว่าจะรถใหญ่จะเข้านะครับครับสมาคมดับเพลิงร่วมกตัญญูเชียงใหม่ครับสันพระเนตรสันทรายครับรถเข้ามารับลงศพเด็ก20 โรงครับสำนักงานเทศบาลตำบลนาแก้วอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางครับ20 โรงครับลงศพเด็ก20 โรงครับทั้ง2สมาคมได้เข้ามาเตรียมรถเข้ามาได้เลยนะครับเตรียมรถเข้ามาครับช่วยเก็บเสือด้วยนะครับขอบพระคุณครับวันนี้มูลที่กู้ชีพกู้ภัยร่วมใจเก็บเสือครับวันนี้ครับนอกจากจะช่วยเหลืออุบัติเหตุและช่วยทุกอย่างครับวันนี้ครับเดี๋ยวของหมู่บ้านเปา3 ขาแล้วก็ของโพธิยารามรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับนี่ของครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นโรงศพเด็กครับโรงศพเด็กตำบลสันพระเนตรอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับได้เข้ามารับได้เลยนะครับพร้อมกับน้ำมันเขตวัดมหาธาตุจังหวัดอุตรดิตถ์ครับน้ำมันอุตรดิตถ์2 ถังศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เมตตาองค์กรผู้ปิดทองหลังพระทำความดีอวดผี8 ถังครับวันนี้ครับวันนี้ลอยเคราะห์เราจะได้ลอยเคราะห์ด้วยนะครับลอยเคราะห์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยดังนั้นวันนี้ลอยเคราะห์ครับเหลือโพธิยารามอีก1นะครับ1นะครับโพธิยารามจังหวัดสุโขทัยรอสักครู่ไม่เป็นไรครับครับลงศพเด็กครับของตำบลสันพระเนตรอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ20 โรงครับแล้วก็สำนักงานเทศบาลตำบลนาแก้วนี่เรือของยังครับนี่ของเรือของยังครับลงศพเด็กครับลงศพเด็ก20 โรงครับถ้ายังไม่มาลงศพเด็กยังไม่มาผ่านมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับลงศพเด็กมาแล้วขับรถสไลด์ครับสำนักงานเทศบาลตำบลนาแก้วอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางด้วยนะครับ2 สถานี2 สถานที่ละ20 โรงครับวันนี้ทำให้นึกถึงเหตุการณ์ที่นนทบุรีนึกถึงเด็กๆถือว่าเป็นเยาวชนคนของชาตินะครับเราก็จะได้อุทิศบุญกุศลที่เราได้ทำบุญถวายโรงศพเด็กให้กับเด็กผู้ที่เสียชีวิตด้วยเรียกว่ายามอยู่เราได้เลี้ยงกายยามตายเราได้เลี้ยงวิญญาณบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำวันนี้เราจะแผ่เมตตาให้กับคนทั่วโลกขอให้ทุกท่านนั้นได้อยู่เป็นสุขสัพเพสัตตาอเวราหุนตุสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์จงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยเราจะได้แผ่เมตตาอัพยาปชาหุนตุสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาหุนตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตนังปริหารันตุจงมีสุขรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเทินอันนี้ครับเดี๋ยวร่วมกตัญญูนะครับตำบลสันพระเนตรอำเภอสันทรายครับโรงศพเด็กครับเทศบาลตำบลนาแก้วอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางครับต่อเนื่องนะครับและจะต่อเนื่องด้วยโรงพยาบาลลีครับ
อำเภอลีจังหวัดลำพูน20 โรงกู้ภัยสุเทพเขตไดเต่าปงทุ่งครับต่อเนื่องเลยนะครับ เข้ามาต่อเนื่องครับ ชมรมตอบโต้ภัยพิบัติเชียงใหม่ครับตำบลสันทรายหลวงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ ให้ได้เข้าแถวที่จะได้นำรถเข้ามาได้เลยนะครับ จัดระบบวันนี้เพื่อให้ความเรียบร้อยนะครับขอบพระคุณกู้ชีพกู้ภัยทุกจังหวัดวันนี้กู้ภัยร่วมใจลำพูนบารมีพระรอดพระรอดขังลำไยดังกระเทียมดีศรีหฤพุนชัย จังหวัดลำพูนนะครับเอากู้ภัยร่วมใจลำพูนวันนี้มากันหลายที่นะครับว่ากู้ภัยเกาะคาครับบ้านไม่มีที่อยู่นี่เกาะคาครับบ้านไม่มีนาเนี่ยอำเภอดอยสะเก็ดดังนั้นมาหลายหมู่บ้านวันนี้หลายจังหวัดทำงานด้วยจิตอาสาเพื่อให้ทุกคนปรารถนาให้ทุกคนเป็นสุขนี่ครับลงศพเด็กเราจะได้ทำบุญอุทิศเด็กทั้งหลายโชคดีที่เราได้มีอายุยืนยาวเราก็จะช่วยกันนะครับครับโรงพยาบาลลีนะครับเตรียมรถเข้ามาได้เลยนะครับครับทีมงานท่านอาจารย์โออยู่ที่ไหนครับมาได้ช่วยด้วยนะครับวันนี้อาจารย์โอท่านได้ส่งกำลังมาช่วยด้วยครับช่วยกันหน่อยนะครับช่วยยกของครับพี่เข้าเลยครับผมลีจะเข้าแล้วนะครับวันนี้อำเภอลีจะเข้านะครับนี่อำเภอลีครูบาเจ้าศรีวิชัยครูบาเจ้าอภิชัยขาวปีครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนาอำเภอลีครับเราจะถอยรถเข้านะครับวันนี้ขอให้มูลนิธิได้เข้ามาก่อนนะครับเข้ามานะครับอำเภอลีต่อด้วยกู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่านะครับปงทุ่งอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ครับปงทุ่งนะครับเข้ามาเลยได้ครับผมครับกู้ภัยไหนพร้อมมาเลยนะครับขอให้จัดลำดับให้ด้วยความเรียบร้อยครับของอำเภอเกาะคาครับเข้าก่อนนะครับเข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาได้เลยเกาะคาแล้วก็ต่อด้วยอำเภอลีนะครับอำเภอลีก็เตรียมรถมาแล้วนะครับเกาะคาเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าลำปางจะเข้าจุดย่อยกันนะครับสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยเกาะคาใช่ไหมครับครับเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็จะได้ต่อด้วยโรงศพเด็กนะครับดังนั้นเรามีความลับของชีวิตเรามีอยู่5ประการเราไม่รู้ว่าอายุเรายาวหรือสั้นเราไม่รู้ว่าเราจะได้ไปวันไหนนะครับวันนี้ครับกู้ภัยอาสาสมัครกู้ภัยเกาะคาครับจะรับ20 โรงและโรงศพเด็ก20 โรงผ้าขาวห่อศพ5 พับครับวันนี้เราจะเข้ารับโรงศพเด็กนะครับวันนี้เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้ของสันพเนตรสันทราย20 โรงครับแล้วก็ต่อเนื่องด้วยของโรงพยาบาลลีครับตอนนี้โรงพยาบาลลีมาแล้วนะครับอันนี้ของสุโขทัยลงเย็นนะครับตระกูลหล่อตระกูลหล่อเข้ารับครับเข้ารับหมายเลขที่ออก823579ครับอันนี้รับจากสุโขทัยศรีสัชนาลัยสุโขทัยเป็นรุ่งอรุณแห่งความสุขจึงได้ชื่อว่าสุโขทัย
รุ่งอรุณแห่งความสุขแต่ว่ามีพระพุทธรูปที่งดงามที่จังหวัดสุโขทัยครับรับลงเย็นแล้วได้กลับไปตั้งรถเราจะปล่อยขบวนพร้อมกันหมดนะครับวันนี้ให้ได้รับทราบได้อนุโมทนาครับวันนี้รับทราบอนุโมทนาเลขทะเบียนมารับ823579ข้างบน61นะครับข้างบน61ข้างล่าง79ครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราอำเภอเกาะคาจะเข้ารับลงศพครับเจ้าหน้าที่ช่วยเตรียมให้พร้อมนะครับวันนี้จัดเตรียมให้พร้อมเราจะได้ช่วยกันนะครับเกาะคาเสร็จแล้วจะรับลงศพเด็กต่อเลยนะครับอีก20โรงหลังจากนั้นโรงพยาบาลลีครับโรงพยาบาลลีจะเข้ารับ20โรงครับหลังจากนั้นก็ขับลงเย็นมารับครบแล้วครับกู้ภัยโรงพยาบาลนี้เสร็จแล้วก็จะเป็นกู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่าครับกู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่าน้องไปกินกันครับเราตอนนี้ก็ของสันทรายนะครับสันพเนตรสันทรายนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นอำเภอเกาะคาครับอาสาสมัครกู้ภัยเกาะคาตำบลศาลาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางครับแล้วก็หลังจากนั้นโรงพยาบาลลีจังหวัดลำพูนต่อด้วยกู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่านะครับจะเข้ามารับนะครับจะเข้ามารับอาจจะเข้ามาทีละ2นะครับมาทีละคู่นะครับและหลังจากนั้นก็ค่อยทยอยเข้ามานะครับเราจะจัดระบบและเราจะปล่อยพร้อมๆกันนะครับวันนี้คาดว่าจะใช้เวลาพอสมควรจนกระทั่งถึงเวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณนะครับจะใช้เวลาถึง 14 นาฬิกาโดยประมาณนะครับก็จะได้ปล่อยรถขบวนทุกคันกู้ชีพกู้ภัยของอาจารย์โอนะครับได้ช่วยด้วยนะครับแล้วก็กู้ชีพกู้ภัยทุกสารทิศที่มาในวันนี้ถือว่าทุกท่านได้ทำงานด้วยจิตใสใจสะอาดจิตใสใจบุญวันนี้เรามาด้วยสร้างบุญนอกจากจะได้สละแรงกายแรงใจและก็แรงทรัพย์ก็มาทำงานด้วยความที่เป็นจิตอาสาวันนี้ต้องขออนุโมทนาในนามท่านอาจารย์พระมหาบัณฑิตญาณเมธีเจ้าวาดวัดคันธารามขอพระคุณในเมตตาพระมหาเถระครูบาอาจารย์ทุกรูปขอบพระคุณท่านศรัทธาสาธุชนผู้ร่วมบุญกุศลทุกคนทุกท่านวันนี้เราได้มาร่วมบุญกันวันนี้เมื่อเราได้ร่วมบุญกันแล้วให้ตั้งจิตอธิษฐานขออ้างเอากุศลผลบุญทานที่เราได้กระทำบำเพ็ญมามีการรักษาศีลเจริญจิตตภาวนาและได้ถวายโรงศพให้เป็นทานถวายโรงศพให้เป็นบุญและทำถวายโรงศพให้เป็นทานได้ทั้งบุญได้ทั้งทานและเป็นการบริจาคให้ผู้ที่ยากไร้เรียกว่าผู้ที่อนาถาก็คือแปลว่าไม่นาถาแปลว่าที่พึ่งผู้ที่ไม่มีที่พึ่งเราก็อธิษฐานว่าขอให้เรานั้นมีที่พึ่งทุกภพทุกชาติในขณะปัจจุบันเราก็มีที่พึ่งคือพระรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีองค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณประทานพรทันใจวัดคันธารามเป็นที่พึ่ง
ให้ท่านสาธุชนที่กลับมาไหว้มาพระนะครับไปกราบไหว้พระในวิหารก่อนกราบไหว้พระมีองค์พระพุทธปฏิมาประธานพระประธานในวิหารแล้วก็มีหลวงพ่อมีพระพุทธชินราชพระพุทธโสธรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้วกลับออกมาข้างนอกให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณและไปขอเศรษฐีนวโกฏด้วยนะครับท่านเศรษฐีนวโกฏแสดงเศรษฐีทั้ง9ท่านเราก็จะขอพรจากท่านว่าให้เรานั้นได้เป็นเศรษฐีให้มีบารมีเหมือนกับเศรษฐีนวโกฏมีท่านันชัยเศรษฐีเป็นต้นอนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐีโชติกะเศรษฐีเมนดกะเศรษฐีอุคตะเศรษฐีอย่างนี้เราก็จะขอพรให้เหมือนกับยะถาเป็นยะเหมือนกับเศรษฐีเนี่ยเรียกว่ามาคายโยมาวโยไมหังมาจโกจิอุปัฏฐโวนี่ขออธิษฐานจิตขอพรเศรษฐีนวโกฏนะครับวันนี้เรามาขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณวันนี้ขอให้เราได้เฮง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 รวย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 นะครับครับตอนนี้รถอำเภออาสาสมัครอำเภอเกาะคาเข้ามาหรือยังครับโรงพยาบาลลีครับคณะสงฆ์นะครับจะได้เอารถเข้านะครับคณะสงฆ์นำเข้ามาได้เลยนะครับอยู่ด้านซ้ายมือนะครับวันนี้จะขนของเป็นเวชภัณฑ์นะครับยารักษาโรคบำรุงครูบาอาจารย์ผู้ไม่สบายเรียกว่าผู้อาพาธนะครับผู้ว่าไม่สบายดังนั้นคณะสงฆ์อำเภอสันปะตองแต่อาจารย์พระมหาบัณฑิตได้ดูแลทั่วถึงและมอบทุนให้กับคณะสงฆ์ผู้อาพาธไม่ใช่เฉพาะพระสงฆ์นะครับต้องสามเณรด้วยสามเณรไม่สบายก็ได้เกิดจากที่ทุกท่านได้ร่วมบุญกับท่านพระอาจารย์ท่านพระอาจารย์ได้เป็นสะพานบุญให้กับเราได้นำพาให้ได้ไปทำบุญในทุกที่ทุกภพทุกสถานวันนี้บุญนี้16ชั้นฟ้า15ชั้นดินเรียกว่าเทวดาทุกภพทุกชั้นได้อนุโมทนาในกองบุญกองกุศลกับเรานะครับวันนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับสมาคมของเกาะคาและก็ต่อด้วยโรงพยาบาลลีนะครับโรงพยาบาลลีกู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่าชมรมตอบโต้ภัยพิบัติครับชมรมตอบโต้ภัยพิบัติตำบลสันทรายอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่มูลนิธิเพชรเกษมเชียงใหม่ด้วยนะครับมูลนิธิเพชรเกษมเชียงใหม่เข้าทีละคู่เลยนะครับวันนี้เราจะเข้าทีละคู่เลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นสมาคมกู้ภัยลำปางจุดเมืองปานตำบลทุ่งขวาวอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะครับมูลที่กู้ภัยลำปางจุดแม่ตุ๋ยตำบลบ้านเอื้อมอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับสมาคมกู้ภัยร่วมใจลำพูนตำบลในเมืองอำเภอเมืองลำพูนสมาคมกู้ภัยเมตตาธรรมจังหวัดเชียงใหม่ครับหรือว่าคณะไหนพร้อมเข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาก่อนมาก่อนได้เลยนะครับเมื่อคณะพร้อมให้เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดน้ำพุตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดศาลาตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดโชติกุลสุวรรณารามวัดหมูบุญครับตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับวันนี้มีอยู่ประมาณ12สถานที่ครับ12สถานที่ครับวันนี้12สถานที่ไม่เยอะนะครับวันนี้ได้ทำบุญถวายโลงศพให้กับผู้ยากไร้ผู้ไม่มีญาติ
ผู้ขาดคนดูแลครับอันนี้ของอำเภอเกาะคานะครับอำเภอเกาะคาเข้ามาได้เลยครับครับเข้ามาได้เลยนะครับอำเภอเกาะคาจะรับทั้งโรงศพเด็กไปด้วยนะครับครับวันนี้ครับขอกู้ชีพกู้ภัยมูลนิธิร่วมใจยกโรงศพครับขึ้นรถนะครับวันนี้นี่ของอย่างนี่ของอำเภอลีหรือเปล่าครับวันนี้อำเภอลีครับยกได้ช่วยกันยกนะครับนี่ของไรเต่าหรือเปล่าฮะของไรเต่าหรือกู้ชีพกู้ภัยที่ไหนครับวันนี้ ครับต่อหรือว่านครพิงค์ครับของที่ไหนฮะตอบโต้ภัยพิบัติสันทรายนะครับสันทรายสันทรายเข้าก่อนนะครับตอบโต้ภัยพิบัติสันทราย20 โรงครับสันทรายหลวง20 โรงผ้าขาว5 พับครับวันนี้ครับได้ช่วยกันนะครับได้ช่วยกันยกครับช่วยกันยกนะครับวันนี้ตอบโต้ภัยพิบัติครับตอนนี้รถของนี่ของลำพูนหรือเปล่าครับอำเภอลีฮะเกาะคานะครับวันนี้เกาะคาวันนี้ชมรมสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยอำเภอเกาะคานะครับจะรับ20 โรงผ้าขาว5 พับและโรงศพเด็กอีก20 โรงครับวันนี้เราจะเข้ารับเลยนะครับวันนี้เข้ารับทีละคู่เข้ารับทีละคู่ครับติดต่อได้ที่อู่จิรศักดิ์ครับการช่าง0861813710ครับวันนี้มาจากอำเภอเกาะคาบริการทุกพื้นที่นะครับวันนี้คิดไม่ออกให้คิดถึงอู่จิรศักดิ์การช่างครับวันนี้เราจะยก20 โรง20 โรงใหญ่อีก20 โรงเล็กนะครับวันนี้5 ขาว5 พับครับรถโตโยต้าสีขาวครับที่บรรทุกโรงเย็นครับขอความอนุเคราะห์ย้ายรถให้ด้วยครับรายกให้ด้วยนะครับท่านผู้กองท่านมาบอกว่าขอความอนุเคราะห์ย้ายรถด้วยนะครับโรงเย็นสีขาวโรงเย็นรถสีขาวครับกำลังขยับให้แล้วครับขอบพระคุณครับเจ้าหน้าที่ขอบพระคุณนะครับตอนนี้ขอบพระคุณนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจกันครับท่านไหนที่อยากจะร่วมทำบุญนะครับสามารถร่วมทำบุญบริจาคโลงศพได้ในการทำบุญโลงศพนั้นก็เวลาทำบุญลงกับโลงศพให้ทำบุญลงท้ายด้วย0นะลงท้ายด้วย0เพราะว่าโลงศพเป็นดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงดังนั้นเราอธิษฐานนะครับวันนี้เราทำบุญลงศพขอให้มีอายุยืนยาวอยู่ราวร้อยจะมากจะน้อยนี่ตามปรารถนาทรัพย์สินเงินทองให้ไหลนองเนืองมาดังสายธาราอย่าได้ขาดหลุดมือยศศักดิ์โสพลผู้คนเรื่องเลอเกียรติก้องระเบือด้วยคุณงามความดีมีตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากท่านท้าวเวสสุวรรณขอพรจากท่านท้าวท่านพระยายมราชได้อนุโมทนาครับตอนนี้ชมรมตอบโต้ภัยพิบัติเชียงใหม่ตำบลสันทรายหลวงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับรับโรงศพจำนวน20 โรงผ้าขาว5 พับต่อด้วยอาสาสมัครกู้ภัยเกาะคาตำบลศาลาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางครับเรียกว่ารับโรงศพผู้ใหญ่20รับโรงศพเด็ก20ผ้าขาว5 มัดครับตั้งกับตอนนี้รถตั้งรอแล้วนะครับหลังจากนั้นก็โรงพยาบาลลีอำเภอลีขับเข้ามาแล้วก็ดอยเต่าครับกู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่าเข้ามาต่อเนื่องนะครับเราจะเข้ามาแบบต่อเนื่องครับมูลนิธิเพชรเกษมครับเตรียมตัวได้เลยนะครับเตรียมตัวมูลนิธิเพชรเกษมเชียงใหม่ตำบลช้างคานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
สมาคมกู้ภัยลำปางจุดเมืองปานตำบลทุ่งขวาวอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางครับ หรือว่าลงสมาคมมูลที่ที่ใดพร้อมก่อนก็สามารถเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาก่อนได้เลยนะครับกับผมได้อ่านไว้เพื่อที่จะได้เตรียมตัวครับสมาคมกู้ภัยลำปางจุดเมืองปานตำบลทุ่งขวาวอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะครับครับคณะที่ 7 นั้นมูลนิธิกู้ภัยลำปางจุดแม่ตุ๋ยตำบลบ้านเอื้อมอำเภอเมืองจังหวัดลำปางคันที่ 8 ครับสมาคมกู้ภัยร่วมใจลำพูนตำบลในเมืองอำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูนครับ 9. สมาคมกู้ภัยเมตตาธรรมจังหวัดเชียงใหม่ 10. ศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดน้ำพุตำบลป่าสักอำเภอเมืองลำพูน 11. ศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดศาลาตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ 12. ศูนย์ช่วยเหลือสงเคราะห์เขตวัดโชติกุลสุวรรณารามหมูบุญจะปิดท้ายครับหมูบุญจะปิดท้ายนะครับขออนุโมทนาขอบคุณมูลนิธิกู้ชีพกู้ภัยทุกที่ทุกสาขาที่ได้ช่วยกันวันนี้ครับวันนี้ขอขอบพระคุณนะครับได้ช่วยกันร่วมกายร่วมใจพร้อมไม่ขัดแย้งร่วมออกแรงสมทบไม่หลบหนีทุกอย่างร่วมเรียกสามัคคีเป็นความดีสร้างสรรค์ความมั่นคงของสังคมไทยครับนี่คือน้ำใจไมตรีที่เสียสละในการที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันโลกเราที่จะต้องการอาชีพที่ดูแลนะครับเมื่อประสบอุบัติเหตุอุบัติภัยก็ได้กู้ชีพกู้ภัยในทุกที่ดีนะครับในทุกที่ทุกท่านเป็นลูกหลานพระอินทร์เพราะมีจิตใจจิตอาสาเหมือนพระอินทร์นะครับพระอินทร์ได้ทำทางสร้างทางดังหลวงพ่อท่านพระเดชพระคุณพระราชวชิรากรท่านเมตตาในกล่าวสมโภชนียกถาเราก็จะร่วมด้วยช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันให้เรียบร้อยนะครับให้เรียบร้อยนี่ให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวรอที่ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแต่เร็วๆหน่อยนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับกู้ภัยท่านรอช่วยเหลือนะครับเปลี่ยนมือกันนะครับได้ช่วยกันได้ขยับขยายครับแต่อย่างนี้เราจะเข้าทีละตอนนี้ยังทีละ2ไม่ได้เดี๋ยวเราถ้ารถเล็กจะเข้าทีละ2นะครับตอนนี้ของตำบลสันทรายหลวงนะครับแล้วต่อด้วยสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยลำปางครับเกาะคาครับกู้ภัยเกาะคาครับหลังจากนั้นก็จะเป็นอาสาสมัครครับอาสาสมัครสมาคมกู้ภัยเกาะคาต่อด้วยโรงพยาบาลลีครับโรงพยาบาลลีเราถือว่ามาโรงพยาบาลลีก็จะเข้ามาต่อเนื่องต่อด้วยกู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่าแล้วต่อด้วยมูลนิธิเพชรเกษมนะครับหลายท่านก็มาช่วยกันเป็นประจำดังนั้นเราก็จะได้บุญกุศลที่เกิดจากแรงกายของเรานะครับเรียกว่าแปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุนแปลงทำสินทรัพย์ให้เป็นทุนก็คือทำกำลังกายนั้นที่มีอยู่ให้เป็นบุญให้มีอายุยืนให้ปราศจากโรคภัยให้หนีจากภัยให้ไกลจากเวรนี่คือเราจะเข้ามาต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องอาสาสมัครกู้ภัยเกาะคานะครับอาสาสมัครกู้ภัยเกาะคาครับได้เข้ามารอแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นโรงพยาบาลลีครับวัดโชติกุลสุวรรณารามนะครับจะปิดท้ายขบวนสุดท้ายนะครับเพราะว่า
ตอนนี้คนขับทานข้าวอยู่ ท่านอาจารย์ว่าตอนนี้ทานข้าวให้อิ่มก่อนนะเพราะว่าจะเข้าสุดท้ายท่องไว้นะครับว่าเข้าสุดท้ายสบายที่สุดนะเข้าสุดท้ายสบายที่สุด เพราะว่าเข้าสุดท้ายแล้วไม่เราทานข้าวก่อนทานข้าวก่อนนะคนที่เข้าคนแรกก็เข้าก่อนเดี๋ยวไปทานต่อนะครับเข้าก่อนแล้วไปทานต่อดังนั้นก็โชติกุลจะเข้าสุดท้ายท่านอาจารย์ท่านพระครูไก่พลอยท่านบอกว่าจะหมูบุญมารอแล้วนะครับหมูบุญมารอแล้ว แต่จะเข้าสุดท้ายคนสุดท้ายสบายที่สุดนะครับคนสุดท้ายสบายที่สุดครับหลังจากนั้นก็ครับเดี๋ยวรอทีละคณะนะครับ ตอนนี้คณะสงฆ์นะครับอำเภอสันป่าตองนะครับท่านอาจารย์ตอนนี้ตำบลสันทรายหลวงเสร็จแล้วนะครับตอบโต้ภัยพิบัติครับตอนนี้ถอยรถไปตั้งข้างนอกครับตั้งข้างนอกเดี๋ยวอำเภอเกาะคาจะเข้าต่อนะครับอำเภอเกาะคาจะเข้านะครับครับได้มูลนิธิกู้ภัยครับได้ช่วยเหลือนะครับทั้งโรงศพใหญ่20นะครับโรงศพเล็กอีก20โรงศพผู้ใหญ่20โรงศพเด็ก20นะครับวันนี้อำเภอเกาะคาตำบลศาลาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางครับแล้วผ้าขาวอีก5พับนะครับอย่าลืมนะครับผ้าขาว5พับเอาขึ้นรถด้วยนะครับเอาขึ้นรถด้วยวันนี้อู่จิรศักดิ์การช่างครับวันนี้ขยับรถนะวันนี้ขับต่อด้วยโรงพยาบาลลีครับวันนี้โรงพยาบาลลีเข้ามาได้เลยนะครับแต่รถโรงพยาบาลลีครับเข้ามาได้เลยนะครับกู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่าครับตำบลป่งทุ่งครับอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ครับวันนี้รถอำเภอลีครับโรงพยาบาลลีตำบลลีอำเภอลีจังหวัดลำพูนมาแล้วนะครับนี่ครับจะเข้าคู่ก็ได้นะครับเข้าคู่ก็ได้นะครับวันนี้ช่างนีครับช่างนีโรงพยาบาลลีนะครับเข้าคู่เลยนะครับเข้าคู่ครับกู้เขตกู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่าครับมาหรือยังครับถ้ายังไม่มาจะผ่านไปก่อนนะครับมวยที่เพชรเกษมครับมาหรือยังครับมูลนิธิเพชรเกษมครับมูลนิธิเพชรเกษมเชียงใหม่ครับตำบลช้างคานมาหรือยังครับอย่ามาแล้วขยับรถเข้ามาได้เลยนะครับมาต่อที่เลยครับผมมูลนิธิเพชรเกษมมาแล้วนะครับมูลนิธิเพชรเกษมสกลนคร ไม่ใช่มีแต่เสื้อนะแต่ของเชียงใหม่นะฮะของเชียงใหม่นะครับวันนี้มูลนิธิเพชรเกษมครับกู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่ามาหรือยังครับเห็นแต่เจ้าหน้าที่ฮะต่อขึ้นคู่เลยเนาะขึ้นคู่เลยเนาะครับผมขึ้นคู่เลยนี่ครับครับวันนี้กู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่าที่บอกว่าชื่อกู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่านั้นในสมัยพระเดชพระคุณพระราชรัตนากรคำธรรมจารโรท่านได้ไปสร้างท่านเป็นคนอำเภอดอยเต่าก็ไปก่อตั้งมูลนิธินี้ขึ้นมาก็เลยต้องใช้คำว่าสุเทพเพราะว่าหลวงพ่อมีราชนามว่าพระสุเทพสิทธาจารย์ก็เป็นสุเทพเขตดอยเต่าตำบลปงทุ่งแล้วก็มูลนิธิเพชรเกษมเชียงใหม่นะครับจะเข้าทีละคู่นะครับเดี๋ยวน้ำแพร่รอแป๊บหนึ่งนะครับน้ำแพร่พร้อมไหมครับพร้อมยังยังไม่พร้อมนะฮะน้ำแพร่เข้าคู่หมูบุญนะฮะใกล้กันจะได้ขึ้นไปพร้อมๆกันนะฮะน้ำแพร่คู่กับหมูบุญนะเพราะว่าจะได้
เข้าคู่กัน11 12ครับตอนนี้จะสุเทพเขตดอยเต่ากับมูลนิธิเพชรเกษมครับจะเข้าทีละคู่มากันเป็นคู่อยู่กันอย่างมั่นคงนะวันนี้ก็เอาอาสาสมัครเกาะผักเกาะคาแล้วก็โรงพยาบาลลี้จังหวัดลำพูนอำเภอลี้เป็นเมืองนักบุญมี3พระครูบามีพระครูบาเจ้าศรีวิชัยครูบาเจ้าอภิชัยขาวปีและพระครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนานี่ก็ปกปักรักษาด้วยความร่มเย็นนะครับวันนี้ช่างนีนะครับนี่บริการรถสไลด์ครับหลังจากนั้นก็จะเข้าทีละคู่เตรียมนะครับกู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่ามูลนิธิเพชรเกษมเชียงใหม่นะครับหลังจากนั้นจะเป็นสมาคมกู้ภัยลำปางจุดเมืองลำปางตำบลทุ่งกวาวอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางครับนี้ก็จะเข้าทีละคู่ครับหลังจากนั้นจะเป็นสมาคมกู้ภัยร่วมใจลำพูนสมาคมกู้ภัยเมตตาธรรมนะครับครับวันนี้เราจะร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ขอบพระคุณลงทานด้วยนะครับลงทานผู้ที่ทำลงทานทำอาหารมีไข่เจียวเพราะว่าได้กินแต่ไข่เจียวนะอีก2-3 อันนั้นไม่รู้นะ นะขออนุโมทนาร่วมท่านที่มาร่วมบุญก็สามารถร่วมไปทานได้นะครับวันนี้ร่วมบุญใหญ่นะครับ1เราได้ถวายทานโรงศพถวายทานโรงศพโดยเฉพาะผ่านพระสงฆ์มอบให้กับผู้ยากไร้ประการที่2นั้นเราได้ถวายทุนการศึกษาแด่พระสงฆ์สามเณรทั่วประเทศนี่จาก4 ทิศและ8 ทิศประการที่3นั้นเราได้ถวายเภสัชเวชภัณฑ์แด่พระสงฆ์ผู้อาพาธในอำเภอสันป่าตองและในทุนการศึกษานี่ก็ได้ถวายแด่พระสงฆ์ทุกรูปนะครับทุกรูปเดี๋ยวหลังจากนั้นก็ครับนี่เจรศักดิ์การช่างก็จะมาจากอำเภอเกาะคาจะเอาขึ้นลงศพเด็กด้วยนะครับต่อเนื่อง20 โรงและก็หลังจากนั้นก็จะเป็นครับวันนี้โรงพยาบาลลี้ไม่มีผ้าขาวนะครับชมรมตอบโต้ภัยพิบัติเชียงใหม่ผ้าขาว5 พับนะครับอย่าลืมนะครับ5 พับครับหลังจากนั้นตอนนี้อันนี้ของมูลนิธิกู้ภัยเพชรเกษมนะครับวันนี้มาแล้วนะครับพร้อมบรรจุนะครับพร้อมบรรจุวันนี้รถใหญ่มาครับมูลนิธิเพชรเกษมเชียงใหม่20 โรงผ้าขาว5 พับครับแล้วก็ครับกู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่าก็จะมาคู่กันพอดีนะครับมาคู่กันวันนี้ท่านที่อยู่ทางบ้านได้ร่วมอนุโมทนาในกองบุญกองกุศลที่เราได้สร้างร่วมกันเป็นบุญใหญ่วันนี้16นี่เป็นเลขโสรษะครับครับครับชมรมตอบโต้ภัยพิบัติเชียงใหม่ครับตำบลสันทรายหลวงท่านได้นำลงศพขึ้นรถแล้วขอกรุณาความกรุณามาพบด้วยนะครับขอความกรุณามาพบด้วยมาพบผมก่อนนะครับแล้วจะได้ชี้จุดไปหาพี่อีกคนหนึ่งนะครับพี่เจ้าหน้าที่ครับชมรมตอบโต้ภัยพิบัติเชียงใหม่ตำบลสันทรายหลวงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับขออนุญาตขอพบหน่อยครับขออนุญาตเรียนเชิญครับขออนุญาตเดินมาพบนิดหนึ่งครับขอความอนุเคราะห์ครับจากชมรมตอบโต้ภัยพิบัติเชียงใหม่ครับที่ขึ้นเสร็จแล้วขอความอนุเคราะห์ครับเมื่อได้ยินเสียงนี้กระซิบให้ด้วยนะครับกระซิบให้ด้วยนะครับนี่ครับวันนี้มูลที่เพชรเกษมมาแล้วครับ
แล้วก็ชมรมกู้ภัยสุเทพเขตไดเต่าก็มาแล้วนะครับกำลังช่วยยกครับสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติครับสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติมาพบมารับผ้าด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับรับผ้านี่สำคัญนะผ้าสำคัญตอบโต้ภัยพิบัติไปพบพี่เขาได้เลยนะครับไปพบพี่ครับผมครับขออนุเคราะห์นะครับวันนี้มูลนิธิเพชรเกษมเชียงใหม่ตำบลสังขารมาแล้วผ้าขาว5 พับด้วยนะครับ20 โรงผ้าขาว5 พับแล้วก็กู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่าครับเดี๋ยวเข้าคู่กันเลยนะครับเข้าคู่กันเลยนะครับเข้าคู่กันเลยจะได้ต่อเนื่องนะครับครับสมาคมกู้ภัยลำปางจุดเมืองปานครับกับมูลนิธิกู้ภัยลำปางจุดแม่ตุ๋ยแม่ตุ๋ยนะครับมาคู่กันเดี๋ยวเราจะเข้าทีละคู่ตอนนี้เอาองค์พยาบาลนี้ใกล้สำเร็จนะครับใกล้สำเร็จแล้วคราวที่แล้วนะครับโอ้เหลือ4ขั้นสุดท้ายเหลือ4มูลนิธิตอบโต้มาพบพี่เอี่ยมสีเขียวแล้วนะครับตอบพี่ถามครับน้ำแพทย์จะเข้าเลยไหมครับฮะแล้วแต่พี่เอาเลยได้เลยครับมาเลยไหมครับพร้อมยังพี่มาเลยมาต่อเลยครับน้ำแพร่วัดศาลาน้ำแพร่จะเข้าต่อนะครับจะเข้าต่อมูลนิธิเพชรเกษมนะครับครับมูลนิธิเพชรเกษมแล้วก็ต่อด้วยวัดศาลาตำบลน้ำแพร่ครับวัดศาลาตำบลน้ำแพร่จะเข้าต่อเนื่องกันนะครับจะเข้าต่อเนื่องครับหลังจากนั้นก็จะปิดท้ายด้วยวัดโชติกุลสุวรรณารามหมูบุญนะครับวัดโชติกุลสุวรรณารามหมูบุญจะเข้าปิดท้ายนะครับวันนี้หลายท่านเดินทางมาขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณปางประธานพรนะครับวันนี้ท่านตั้งจิตอธิษฐานนะครับวันนี้อธิษฐานอ้างเอาคุณงามความดีด้วยการมาร่วมบุญถวายลงศพด้วยร่วมบุญอย่างอื่นด้วยนะครับอ้างเอาคุณงามความดีที่เราได้กระทำบำเพ็ญมาเราแบ่งบุญให้กับพ่อปู่เวสสุวรรณเวสสุวรรณโนนะโมพุทธยะทั้งจิตอธิษฐานขอพรและขอพรเมื่อจิตเรามีความตั้งมั่นเราอธิษฐานจิตถึงท่านก็จะให้พรกับเราวันนี้วันอาทิตย์วันหยุดเราก็มาขอพรกับพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณทันใจวันนี้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับตั้งนะโม3 จบและกล่าวคำปูชาอิติปิโสภควายามะราชาโนอย่างนี้เป็นต้นนะครับตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็วันนี้นะครับเราวัดศาลาจะเข้าต่อนะครับจะเข้าต่อเป็นรถใหญ่นะครับต่อด้วยมูลนิธิเพชรเกษมเชียงใหม่แล้วก็ต่อด้วยวัดศาลาตำบลน้ำแพร่ครับตอนนี้โรงพยาบาลดีลำพูนนะครับและก็อำเภอเกาะคาสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยเกาะคาครับแล้วก็จากนั้นก็จะต่อเนื่องกันไปทีละคณะทีละ2 คณะนะครับเข้าเป็นคู่นะครับตอนนี้ลงศพเด็กครับกู้ชีพกู้ภัยที่ช่วยยกด้วยนะครับวันนี้นะครับจะได้ช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะครับช่วยยกลงศพเด็กด้วยกันนะครับวันนี้ขอแรงด้วยช่วยยกกันด้วยนะครับวันนี้กู้ชีพกู้ภัยครับช่วยยกด้วยนะครับคุณพี่เพชรเกษมนี่สีแดง เพชรเกษมสีแดงกู้ภัยกอคานี่สีน้ำเงินสีเขียวครับเอา
จะช่วยยกนะครับ วันนี้โอ้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ของอาจารย์โอสีเขียวนี่มูลที่ของอาจารย์โอสีเขียวครับช่วยคนละลง2 ลงครับพี่ครับเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ถือว่านอกจากจะได้บุญแล้วครับได้บุญแล้วเราจะได้ออกกำลังด้วยนะครับออกกำลังด้วย วันนี้น้ำแดงมีแจกนะครับจะถูกจะแพงน้ำแดงไว้ก่อนวันนี้แฟนต้าแจกแฟนต้านะครับ แจกแฟนต้าน้ำแดงวันนี้น้ำแดงแจกทุกคนครับวันนี้เราจะ กับคุณพี่ท่านจะแจกน้ำแดงนะครับเดี๋ยวยกเสร็จไปดื่มน้ำแดง1 แก้ววันนี้ยกคนละอัน2 อันวันนี้ช่วยกันนะครับพระเนนเป็นกำลังใจให้พระเนนเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้ลงศพเด็ก20 โรงวันนี้เราจะแผ่เมตตาเราจะกุศลที่เราได้ทำนี้เราจะแผ่เมตตาถึงกับเด็กโรงเรียนเทพศิรินทร์จังหวัดนนทบุรีผู้ที่ได้เสียชีวิตดังนั้นเราโชคดีว่าเราอยู่เชียงใหม่เราอยู่ลำพูนเราอยู่ลำปางเราอยู่อุตรดิตถ์ไม่ได้อยู่นนทบุรีถ้าเราอยู่นนทบุรีไม่แน่ว่าเราจะไปกับเขาหรือเปล่าดังนั้นเราโชคดีที่อยู่เหนือนะโชคดีที่อยู่เหนือดังนั้นวันนี้ถือว่าเรามาร่วมบุญอธิษฐานนะครับให้แคล้วจากภัยให้ไกลจากเวรทุกเข็ญอย่าได้พบอย่าได้ประสบพบเจอคำว่าจนอย่าได้เจอนะครับคำว่าจนอย่าได้ยินนี่เราตั้งใจอธิษฐานไว้คำว่าจนเราอย่าได้ยินอิมินาปณะทาเนนะนี่เราอย่าได้ยินคำว่าจนเกิดมาพบใดชาติใดขอให้มีเหลือกินเหลือใช้ขอเหลือกินเหลือใช้ขอพรพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณขอได้ไหว้รับมาแล้วสำเร็จทุกรายวันนี้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรที่เราได้กระทำนี้มีถูกรางวัลที่อาจจะเป็นถูกรางวัลเลขท้าย2 ตัว3 ตัวรางวัลเลขท้ายที่เราจะได้ถูกในวันนี้ก็ตั้งจิตนะครับตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอให้หน้าที่การงานสำเร็จสิทธิกิจจังขอให้กิจการการงานเราสำเร็จสิทธิกัมมังขอให้ความปรารถนาเราสำเร็จสิทธิเตโชชโยนิจังขอให้เราสำเร็จมีฤทธิเดชฤชาขอให้เรามีลาภหลั่งล้นตลอดกาลเราตั้งจิตอธิษฐานขอพรนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับหน้าเทพหน้ายักษ์ด้วยนะขอทั้งหน้าเทพหน้ายักษ์ทั้ง3 องค์ท่านจะเป็นองค์ประธานครับตอนนี้โรงพยาบาลลีนะครับวันนี้โรงพยาบาลลีได้บรรจุลงศพเนี่ยได้บรรจุลงศพบนรถเรียบร้อยลูกหลาน3 พระครูบา5 พระธาตุนะ5 พระธาตุ5 ดวงพระธาตุดวงเดียวแล้วก็พระธาตุหลายๆพระธาตุนี่ถือว่าเมืองลีเป็นเมืองนักบุญสร้างพระครูบาผู้ที่เราเคารพยิ่งใหญ่นี่ถือว่าเป็นโอกาสอันดีวันนี้อู่ช่างนีนะครับอู่ช่างนีบริการวันนี้รถสไลด์อู่ช่างนีครับวันนี้มูลนิธิเพชรเกษมมาแล้วต่อด้วยศาลาหรือเปล่านะครับวัดศาลาหรือเปล่านะครับวัดศาลาเราจะเข้าทีละคู่นะครับตอนนี้ลงศพเด็กขึ้นแล้วอย่าลืมผ้าขาวนะครับอย่าลืมผ้าขาวของโรงพยาบาลลีไม่มีชมรมตอบโต้ภัยพิบัติผ้าขาว5 มัดสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยเกาะคา5 มัด5 พับนะครับต่อด้วยมูลนิธิเพชรเกษมครับจะเข้าต่อเนื่องวันนี้ทุกท่านที่มาไหว้ขอพรพ่อปู่ก็จะได้บุญในส่วนนี้ด้วยเดินไปเที่ยวในวัดนะครับบันทึกภาพกดไลค์กดแชร์ภาพด้วยว่ามาเที่ยววัดคันธารามทุกอ้อครับโรงทานอยู่ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายมือผมนะอยู่ขวามือของทุกท่านถ้าหันหน้าเข้าหาพ่อปู่จะอยู่ขวามือโรงทานก็จะมีน้ำเขียวน้ำแดงมีแต่น้ำแดงนะครับน้ำแดงทำไมอาจจะหลายท่านจะถามว่าทำไมแก้บนต้องเอาน้ำแดงมาด้วย
ทำไมไม่เป็นน้ำอย่างอื่น น้ำคกไม่ได้เหรออย่างนี้นะครับ น้ำคกไม่ได้น้ำแดงนี่สีจะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนดังนั้นเราจะแก้บนนี่ก็น้ำแดงแค่เห็นน้ำก็มีกำลังแล้วนะครับดังนั้นจะเป็นน้ำแดงแฟนต้าเป๊ปซี่โคล่านี่แก้บนพระราหูขอพรเทพก็น้ำแดงไว้ก่อนนะครับดังนั้นก็หลายท่านสามารถที่จะมาขอพรมาร่วมบุญวันนี้นะครับทุกวันที่16ของเดือนก็จะมีโอกาสได้มาร่วมบุญร่วมบุญลงศพนะครับร่วมบุญลงศพนะครับวันนี้ก็มวยที่เพชรเกษมครับมวยที่เพชรเกษมมาแล้วเตรียมตัวพร้อมนะครับตอนนี้น้ำมันนะครับน้ำมันในถังจะไปวัดที่วัดมหาธาตุจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นที่สงเคราะห์ญาติโยมจังหวัดอุตรดิตถ์ผู้เผาเรียกว่าชาปนกิจผู้ยากไร้ผู้ไร้ญาติผู้ไม่มีที่พึ่งนะครับขอพรท้าวเวสสุวรรณครับหัวนะครับนำศีรษะแตะที่นิ้วท่านตั้งจิตอธิษฐานขอพรท่องพระคาถาเวสสะพุทธะนะโมพุทธายะเนี่ยเวสสะพุทธะนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณท่านดูแลทางด้านทิศเหนือท่านดูแลทางด้านทิศเหนือนะครับถ้าไม่สูงพอเอานิ้วแตะนะเอานิ้วแตะท่านอธิษฐานนะครับสื่อถึงท่านขอพรขอให้ท่านขอให้เราสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิตังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะกัมมังปะสิทธิเมสัพพะสิทธิปะสิทธิเมขอพรเศรษฐีนวโกฏด้วยนะครับวัดคันธารามมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรองค์พระประธานพระพุทธปฏิมาประธานในวิหารขอพรพระพุทธชินราชขอพรพระพุทธโสธรและออกมาขอพรหลวงพระมหาจักรพรรดิหลวงปู่ดูร้องขอพรพระพุทธปฏนี่พระพุทธปฏนี่จะอยู่ด้านหน้าขอพรพระมหากัจจยนะเถระขอพรพระศรีวรีให้มีโชคลาภดังพระศรีวรีขอพรพระมหาอุปคุตขอให้ปราบมารบันดาลโชคและก็ไปขอพรพระคุณแม่บุญเรือนตรงบนเติมนะครับวันนี้ในศาลาพระพุทธสององค์จะมีแม่บุญเรืองเราจะไปท่องสุวรรณชาลีติสุวรรณมาโภชนะมาโภคะมาวันนี้วันอาทิตย์ต้องท่อง6 จบเนี่ย6 จบที่ขอพรคุณแม่บุญเรือนเรียกว่าอุบาสิกาผู้ที่มีพรอันศักดิ์สิทธิ์คุณแม่บุญเรือนหลังจากนั้นเราก็จะขอพรขอพรเศรษฐีนวโกฏคือมีเศรษฐีก้าวหน้ามีท่านนันชัยเศรษฐีเป็นต้นนะครับแล้วก็ขอพรครูบาอาจารย์มีพระครูบาเจ้าศรีวิชัยหลวงปู่ทวดเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตหลวงปู่ฤาษีริงดำพระมหาเถระหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี่ขอพรที่ลานพระครูบา9 พระครูบามีครูบาใจอดีตเจ้าวาดวัดคันธารามณสถานที่แห่งนี้นะครับณสถานที่ต้นโพตรงนั้นเป็นสถานที่เดิมเป็นที่ประกอบพิธีประชุมเพลิงศพท่านพระครูบาใจอดีตเจ้าวาดญาติโยมก็ปลูกต้นโพเป็นที่ระลึกให้ท่านเป็นที่สักการะเคารพของญาติโยมวัดคันธารามทุ่งอ้อหรือว่าเป็นความที่ในสมัยนั้นนะพระครูบาใจอดีตเจ้าวาดประคำที่เผาศพนี่เป็นประคำไม้เผาไม่ไหม้นี่ท่านพี่นันอมรเทพเล่าให้ฟังว่าเผาไม่ไหม้เราประคำไม่ไหม้ไฟคนก็มาเก็บกันไปคนละเม็ด2 เม็ดอย่างนี้เป็นต้นครับตอนนี้มูลนิธิเพชรเกษมจะเข้ามาแล้วนะครับต่อด้วยวัดศาลาตำบลลำแพอำเภอหางดงนะครับวันนี้จะเข้ามาครับตอนนี้อำเภอเกาะคาครับตำบลศาลา
จังหวัดลำปางจะออกถอยไปตั้งทัพด้านนอกนะครับไปตั้งทัพด้านนอก เรามาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับทั้งได้ช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับวันนี้เดี๋ยวมูลนิธิเพชรเกษมจะเข้ามาแล้วนะครับนี่มูลนิธิเพชรเกษมจะเป็นชุดสีแดงนะครับวันนี้เดี๋ยววัดศาลาก็รอต่อนะวัดศาลาต่อเนื่องนะครับครับกู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่าช่วยไปก่อนนะยกไปก่อนนะครับ ยกไปก่อนช่วยคนอื่นยกก่อนเดี๋ยวปิดท้ายด้วยวัดโชติกุลหมูบุญนะครับครับสมาคมกู้ภัยลำปางจุดเมืองปานครับได้เตรียมไว้นะครับมูลที่กู้ภัยลำปางจุดแม่ตุ๋ยนะครับเตรียมไว้ด้วยนะครับวันนี้สำเร็จไปอีกหนึ่งนะครับสำเร็จไปอีกหนึ่งสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยเกาะคาครับสำเร็จแล้วครับได้เรียนเชิญได้รับประทานอาหารนะครับเจ้าหน้าที่จะได้ช่วยกันนะครับวันนี้ด้วยความรวดเร็วทันใจวันนี้ขอให้ทุกคนได้สำเร็จทันใจนะครับวันนี้ขอพรพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับอย่างน้อยขอให้ได้สัก3 ตัวก็พอนะครับวันนี้นะครับจะเป็นเลขไหนนี่อธิษฐานนะครับอธิษฐานคราวที่แล้วนะครับเหลือ4 ลงครับเหลือ4 ลงรถคันสุดท้ายลงท้ายด้วยเลข8ครับปรากฏว่าออก48ครับแต่ว่าซื้อไม่ทันครับเพราะว่าตอนนั้นมันเสร็จ2 โมงแล้วครับจะใต้ดินเขาก็ยังไม่รับนะครับวันนี้เราก็จะลุ้นว่าเลขรถคันสุดท้ายนั้นจะเป็นเลขอะไรนะครับจะเป็นเลขอะไรนะครับวันนี้ก็นี่เป็นนี่มูลนิธิเพชรเกษมสีแดงจะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนนี่ถือว่าเรามาวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์สีแดงนะสีแดงแรงฤทธิ์ดังนั้นก็มูลนิธิเพชรเกษมจะเข้าบรรจุลงเข้ารับลงศพแล้วก็ต่อด้วยวัดศาลาก็มาแล้วนะครับวัดศาลามาแล้วศาลาน้ำแพร่หางดงวัดศาลาน้ำแพร่หางดงเป็นวัดที่เวลาเราจะเข้าในเมืองอยู่ด้านซ้ายมือด้านหน้ามีพระพุทธทันใจอยู่ด้านซ้ายมือเราองค์ขาวสวยๆก่อนจะถึงวัดศาลาต้องแวะดื่มกาแฟมักคะนี่แปลว่าทางข้างทางนะร้านกาแฟมักก่อนจะเข้าวัดนะครับดังนั้นก็ครับนี่มูลนิธิเพชรเกษมเข้ามาแล้วนะครับครับได้ขอความอนุเคราะห์นะครับเจ้าที่มูลนิธิทุกที่ครับจะได้ช่วยกันลำเลียงขึ้นรถนะครับลำเลียงขึ้นรถต่อด้วยวัดศาลาอำเภอหางดงวัดศาลาอำเภอหางดงหลวงพ่อครูบาอินตากตะปุญโญนะครับได้ช่วยกันยกนะครับวันนี้จะช่วยเหลือครับครับแล้วต่อเนื่องนะครับหลังจากนั้นก็สมาคมกู้ภัยลำปางครับสมาคมกู้ภัยลำปางอันนี้ของที่ไหนนะครับอันนี้ของที่4212ครับ4212สำนักมารนะครับเราจะเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้อันนี้ของดอยเต่าหรือเปล่าครับของดอยเต่าไหมครับของที่ไหนครับของดอยเต่าแล้วครับครับสำนักดอยเต่านะครับ2 คันนะครับดอยเต่าจะเข้าพร้อมกัน2 คันเลยนะครับดอยเต่ามาแล้วนะครับครับดอยเต่าวัดศาลาดอยเต่ากับวัดศาลาจะวัดดอยเต่ามา2 คันเข้าคู่นะครับเดี๋ยวต่อด้วยวัดศาลาครับดอยเต่าเป็นดินแดนอัศจรรย์มีเกาะเหมือนเต่าเรียกว่าดอยเต่าเป็นเมืองที่มีมะนาวที่ขายมะนาวเยอะที่สุดนะครับวันนี้เอามะนาวมาด้วยหรือเปล่า
วันนี้ดอยเต่ามีมะนาวเยอะนะฮะต้องซื้อทีละถุงครับมะนาวครับน้ำมะนาววันนี้ดอยเต่านี่มีมะนาวอีกของดีดอยเต่าอีกอย่างหนึ่งก็คือปลาแห้งนะครับปลาแห้งยำปลาแห้งต้องอำเภอดอยเต่านะครับไปที่อำเภอดอยเต่านี่ถือว่าถ้าไม่ได้กินยำปลาแห้งยังไม่ถึงประการที่สองนั้นต้องซื้อมะนาวกลับมาด้วยมะนาวถูกนะครับไม่ราคาไม่แพงที่อำเภอดอยเต่านะครับวันนี้สำนักมารห้วยห้อมสำนักมารนี่นะครับมาแล้วนะครับ4212ครับใต้ทะเบียนรถ4212ครับวัดศาลามาแล้วนะครับวันนี้วัดศาลามา2คันวัดศาลาก็เข้าคู่นะ2คันเข้าคู่กันเดี๋ยวให้จัดดอยเต่ากับศาลาตกลงกันนะครับใครจะเข้าก่อนเข้าหลังนะครับครับดอยเต่า4212กับ1627นะครับ2คันจะเข้าคู่กันอาจจะดอยเต่าก่อนก็ได้ศาลาก่อนก็ดีนะครับก็ตกลงกันนะครับและหลังจากนั้นก็สมาคมกู้ภัยลำปางครับจุดเมืองปานครับสมาคมกู้ภัยลำปางจุดเมืองปานแล้วก็มูลที่กู้ภัยลำปางนะครับจะเข้าคู่กันนะครับเตรียมรถด้วยนะครับเตรียมรถด้วยนะครับวันนี้ทั้ง2สถานีลำปางจะเข้าคู่กัน2จุดเลยครับสมาคมกู้ภัยลำปางกับมูลที่กู้ภัยลำปางครับเข้าคู่กันนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเชียงใหม่ลำพูนเดี๋ยวเอาทีละคณะนะครับเชียงใหม่ลำพูนก็จะเป็นร่วมใจลำพูนกับสมาคมกู้ภัยเมตตาธรรมครับร่วมใจลำพูนกับกู้ภัยเมตตาธรรม2ที่ครับ2ที่เราจะเข้าทีละคู่นะครับวันนี้ในขณะนี้มูลที่เพชรเกษมครับมูลที่เพชรเกษมรถใหญ่มาร่วมใจกันยกนะครับด้วยความอนุเคราะห์จากทุกมูลนิธินะครับได้ร่วมด้วยช่วยกันยกนะครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้สละแรงกายแรงใจได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้ร่วมด้วยช่วยกันหลายท่านมาแล้วได้กราบได้ไหว้ก่อนจะกลับได้ขอพรพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับวันนี้เราอาจจะไม่ถูกหวยแต่วันหน้าเราอาจจะถูกหวยก็ได้วันนี้เรามาขอพรไว้ก่อนวันนี้เพราะว่าท่านท้าวเวสสุวรรณได้ไม่ทราบได้ว่าเราซื้อเลขไม่ตรงกันนะครับท่านก็เลยเลือกยังไม่ถูกดังนั้นก็อธิษฐานเอานะครับอธิษฐานรางวัลที่2 3 4 5 6นะครับรางวัลที่2 3 4 5และรางวัลที่อื่นๆอีกนะครับขอให้เราได้สักรางวัลหนึ่งนะครับให้พอมีพอใช้พอกินนะครับขออธิษฐานจิตนะอธิษฐานจิตให้พรทุกคนทุกท่านครับวันนี้กับตอนนี้วัดศาลาแล้วก็กู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่าล้วนแล้วแต่มาได้ขนของขนหิบถือว่าเป็นบ้านหลังสุดท้ายเรามาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อพัฒนาสังคมในท้องถิ่นนั้นๆให้มีความรุ่งเรืองนะครับมีความรุ่งเรืองหลายท่านมาแล้วอยากจะได้วัตถุมงคลนะครับติดต่อที่ตู้วัดบูชาวัตถุมงคลเอาไปเลี่ยมทองนะเอาไปเลี่ยมทองมันแพงเอาพลาสติกไปก่อนเลี่ยมพลาสติกสวยๆเอาไว้ที่คอแล้วระลึกในใจว่าเวสสะพุทธะนะโมพุทธายะตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานขอพรพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณหน้าเทพแล้วก็หน้ายักษ์และปางประทานพรอธิษฐานจิตให้เรามีความสุขร่มเย็นตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอได้ไหว้รับนะครับหลวงพ่อวันนี้เมื่อเรามาก็จะได้เป็นน้ำแดงพระท่านท้าวเวสสุวรรณท่านปลดสีแดงชอบสีแดงมาลัยมาริของหอมขอพรด้วยดอกดาวเรืองให้รุ่งชีวิตรุ่งเรืองนะครับวันนี้ครับตอนนี้บริเพชรเกษมนะครับตอนนี้บริเพชรเกษมผ้าขาว5 พับนะครับอย่าลืมผ้าขาวนะครับนำผ้าขาวไปด้วยนะครับนำผ้าขาวไปด้วยครับตอนนั้นจะเป็นดอยเต่านะครับกู้ภัย
กู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่าครับกู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่ากู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่าแล้วก็ต่อด้วยวัดศาลาวัดศาลาวัดศาลานะครับวัดศาลาเราจะเข้าทีละคู่นะครับรถ2 คันแล้วก็ดอยเต่า2 คันนะครับจะเข้าพร้อมกันจะเข้าคนละรอบนะครับเข้าคนละรอบทั้งจะดอยเต่าจะเข้าก่อนก็ได้นะครับไม่เป็นไรวัดศาลาท่านอยู่ใกล้ดอยเต่าอยู่ไกลสายใต้กับสายเหนือนะครับสิงห์เหนือเสือใต้สิงห์เหนือเสือใต้เราจะดอยเต่าดอยเต่าเข้าก่อนกันครับดอยเต่าจะเข้าก่อนนะครับดอยเต่าจะเข้าก่อนดอยเต่าเสร็จจะเป็นศาลานะครับ42121627ครับรอสักครู่เดี๋ยวรอสักครู่2 คันครับตอนนี้มูลที่เพชรเกษมจะถอยให้นะครับจะถอยออกก่อนแล้วดอยเต่าเข้านะครับเข้าคู่กันเลยนะครับเข้าคู่มูลที่เพชรเกษมช้างคานเมืองเชียงใหม่ครับตอนนี้รถใหญ่มานะครับบริษัทพุ่มหอมนะครับทานสปอร์ตจำกัดนะครับรถจับจ้างไม่ประจำทางได้ออกนะครับ0990907783ครับติดต่อได้บรรจุของจำนวนมากนะครับวันนี้ครับหลังจากนั้นก็จะเป็นดอยเต่า2 คันครับ42121627ครับ2 คันจะเข้ามาพร้อมกันนะครับเจ้าหน้าที่มูลที่ทุกภาคส่วนได้ช่วยกันวันนี้ถือว่าขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านได้สละแรงกายแรงใจมาร่วมด้วยช่วยกันจะยกคนละหน่อยก็ถือว่าเป็นบุญร่วมกันครับเป็นบุญร่วมกันวันนี้อำเภอดอยเต่าครับดอยเต่านี่ต้องไปหน้าแล้งไปดูไปกินยำปลาแห้งไปเที่ยวไปช่วงสงกรานต์นะครับไปช่วงสงกรานต์ครับตอนนี้มูลที่เพชรเกษมจะถอยรถไปตั้งข้างนอกหลังจากนั้นก็ครับสมาคมกู้ภัยลำปางจุดเมืองปานมูลที่กู้ภัยลำปางจุดแม่ตุ๋ยนะครับเตรียมใบเราจะเข้ามานะครับหลังจากดอยเต่าแล้วจะเป็นวัดศาลาตำบลนำแพร่ครับวัดศาลาตำบลนำแพร่เมื่อครับตอนนี้ดอยเต่าจะเข้าไปแล้วนะครับดอยเต่าเข้าครับวันนี้เข้าจุดนะครับเข้าจุดวันนี้ห้วยห้อมสำนักมารโลกวิชาโลกแตกฉานวิชามารก็เชี่ยวชาญนะวิชาโลกก็แตกฉานวิชามารก็เชี่ยวชาญครับวันนี้จะเข้าคู่กันเลยนะครับทั้ง2 คันนะครับวันนี้เข้าคู่กันนะครับครับสมาคมกู้ภัยลำปางเตรียมเลยนะครับเตรียมรถได้เลยนะครับสมาคมกู้ภัยลำปางแล้วก็มูลที่กู้ภัยลำปางครับได้เตรียมรถนะครับได้เตรียมรถไว้นะครับครับหลังจากนั้นก็จะเป็นร่วมใจลำพูนครับสมาคมกู้ภัยร่วมใจลำพูนสมาคมกู้ภัยร่วมใจลำพูนครับแล้วก็จะเป็นสมาคมกู้ภัยเมตตาธรรมจังหวัดเชียงใหม่ครับสมาคมกู้ภัยเมตตาธรรมจังหวัดลำพูนครับเราจะเข้ารับในโอกาสนี้นะครับต่อจากวัดศาลานะครับต่อจากวัดศาลาเดี๋ยววัดศาลาจะออกขยับเข้าไปรับแล้วก็สมาคมกู้ภัยลำปางมูลที่กู้ภัยลำปางอีก2 ที่นะครับผ้าขาว5 มัดนะครับของกู้ชีพกู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่าครับผ้าขาว5 มัดโรงศพ20 โรงนะครับตอนนี้ก็ถือว่า
เป็นความสำคัญนะครับเมื่อถึงเวลาเราจากโลกนี้ไป เราจะหาบ้านหลังสุดท้ายที่ห่อร่างกายเรานะครับ ที่ห่อหุ้มร่างกายเรา แล้วก็เป็นบ้านหลังสุดท้าย สิ่งที่เราจะเหลือไว้ในโลกนี้ก็คือคุณงามความดีและความทรงจำดีๆนะครับ ความทรงจำดีๆไว้ให้กับคนข้างหลัง ยามอยู่เราได้เห็นหน้ายามลาได้เห็นภาพ ถ้าคิดถึงโปรดทราบคนในภาพเขาคิดถึง ดังนั้นเราจะมีการบันทึกภาพไว้ แล้วเวลาเรามาดูภาพก็จะนึกถึงว่าคนที่จะจากไป ดังนั้นวันนี้ถือว่ามาร่วมแรงนะครับ มาร่วมแรงร่วมใจกันในสถานที่แห่งนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับตอนนี้อำเภอเขตกู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่าครับกู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่าได้กำลังเข้าบรรจุนะครับเข้าบรรจุโรงศพจำนวน20 โรงครับหลังจากนั้นจะต่อด้วยวัดศาลานะครับมูลนิธิกู้ภัยลำปางเต็มตัวเลยนะครับกู้ภัยลำปางจุดเมืองปานมูลนิธิกู้ภัยลำปางจุดแม่ตุ๋ยครับ2 จุดครับได้เตรียมพร้อมทั้ง2 จุดนะครับจะเข้ารับ2ทีละคู่นะครับให้เพื่อความรวดเร็วทันใจนะครับหลังจากนั้นนะครับโดยเต่าก็จะมีเพลงนะครับนกแลร้องเพลงโดยเต่านิ้วเพาะนะครับสมัยนั้นนี่เพาะมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปทีละคู่นะครับครับเดี๋ยวในเวลา 14 นาฬิกาเมื่อเสร็จนะครับเราก็จะท่านอาจารย์ท่านจะได้เมตตาแผ่บุญบารมีกรวดน้ำถึงเทพยดาเราอินพรหมยมยักษ์พุทธดักน้ำนาคีพระเมธรณีเจ้าที่รักษาวัดคันธารามรักษาสยามประเทศไทยรักษาทุกพื้นที่เราก็จะได้ร่วมด้วยช่วยกันแผ่เมตตาได้แผ่บุญแผ่กุศลนี้ให้ชาวโลกได้รับทราบได้อนุโมทนาบุญที่เราได้กระทำบำเพ็ญนะครับถือว่าเราเป็นหนึ่งที่เป็นช่วยพัฒนาสังคมแล้วก็ช่วยคนที่ตกทุกข์ยากไร้นะครับเราก็มาอาศัยบุญกุศลที่เราได้ช่วยเหมือนกับพยสะกุลบุตรครับพยสะกุลบุตรนี่ท่านบอกว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอท่านก็ออกบวชได้ยินพระพุทธเจ้าได้ยินว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอพระพุทธเจ้าจึงตรัสบอกว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องก็ได้ออกบวชพร้อมกับสหาย55 คนพยสะกุลบุตรท่านตั้งใจที่บำเพ็ญเผาศพด้วยชาปนกิจครับนะครับในขณะนี้เราจะได้นะครับตอนนี้วัดศาลาจะเข้าต่อนะครับจากของอำเภอดอยเต่านะครับครับมูลนิธิสมาคมกู้ภัยลำปางจุดเมืองปานครับมาหรือยังครับตอนนี้เตรียมรถไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็มูลนิธิกู้ภัยลำปางจุดเมตตุ๋ยนะครับ2
สมาคมหนึ่งสมาคมหนึ่งมูลนิธินะครับ จะเป็นอันไหนก่อนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นสมาคมกู้ภัยร่วมใจลำพูนครับกู้ภัยเมตตาธรรมจังหวัดเชียงใหม่ครับทั้งลำปางลำพูนเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ศูนย์ช่วยเหลือเขตวัดน้ำพุป่าสักอำเภอเมืองเชียงใหม่ลำพูนครับ จะได้ขนน้ำมันนะครับไปวัดมหาธาตุจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ไปทำพิธีชาปนกิจเพลิงศพผู้ไร้ญาติพระยศกุลบุตรท่านอธิษฐานครับว่าเกิดมาท่านก็จะเบื่อท่านก็ออกบวชเพราะว่าอานิสงส์ที่ท่านได้ออกบวชเพราะว่าในสมัยนั้นท่านได้เป็นผู้ที่ช่วยเผาศพผู้ไร้ญาติดูแลเรียกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ส่งดวงวิญญาณครับตอนนี้ดอยเต่าเสร็จไปแล้ว1 คันนะครับ ตอนนี้จะช่างโน่นะครับช่างโน่เสร็จแล้วนะครับได้ขยับรถออกแล้ววัดศาลาเตรียมได้เลยนะครับวัดศาลาเตรียมตัวนะครับวัดศาลาเตรียมตัวช่างโน่หลังจากนั้นก็จะวัดศาลาจะถอยเข้า1 คันก่อนนะครับหลังจากนั้นจะเป็นวัดศาลาเข้าพร้อมกัน2 คันนะครับสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยเกาะคาครับได้เตรียมตัวนะครับไม่ใช่สมาคมกู้ภัยลำปางจุดเมืองปานครับรถมาหรือยังครับรถมาหรือยังครับถ้ายังไม่มาเป็นมูลนิธิกู้ภัยลำปางครับกู้ภัยลำปางมาหรือยังครับถ้ายังไม่มาก็จะเป็นกู้ภัยร่วมใจลำพูนครับตอนนี้วัดศาลาเข้าแล้วนะครับจะเข้าจอดด้านในนะครับครับได้รอนะครับได้อาศัยวันนี้นอกจากเราได้มาบำเพ็ญทานบารมีที่เรียกว่าเราทำบุญบ่อยๆจะเป็นการสร้างบารมีวันนี้เรามาสร้างขันติบารมีความอดทนด้วยนะครับขันติความอดทนวันนี้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้วัดศาลาจะเข้าอีกคันหนึ่งนะครับตอนนี้กู้ภัยโซเทพเขตดอยเต่านะครับได้บรรจุแล้วได้ขึ้นรถผูกมัดรัดตึงให้เรียบร้อยนะครับผูกมัดรัดตึงให้เรียบร้อยจะเดินทางกลับเดี๋ยวจะกลับพร้อมๆกันนะครับจะกลับพร้อมๆกันเพื่อความสามัคคีและก็ความสวยงามเดี๋ยวท่านพระอาจารย์ท่านจะได้เมตตาแผ่บุญบารมีทุกวันที่16ของเดือนครับท่านอาจารย์พระมหาบัณฑิตยาดาเมธีได้ทำโครงการช่วยเหลือสาธารณสงเคราะห์ชุมชนในทุกพื้นที่ในถิ่นพื้นที่ห่างไกลแด่ผู้ยากไร้นะครับตอนนี้ท่านอาจารย์ได้ทำมาอย่างหลายปีต่อเนื่องครับทุกวันที่16จำนวน500 โรงเวลาเรามามีโอกาสได้ร่วมบุญนะครับก็จะเป็นบุญละ10 บาท20 บาท30 บาทอันนี้ท่านอาจารย์ท่านก็บอกว่าสามารถร่วมบุญกับท่านพระอาจารย์ได้โดยที่เราสามารถบริจาคผ่านทางออนไลน์ได้แจ้งชื่อนามสกุลวันนี้นะครับหลังจากที่เราจะได้ท่านอาจารย์ได้ประกอบพิธีบอกกล่าวเราทวยเทพเทวามีท่านพระยยมมาราชเป็นต้นเราก็ได้ตั้งสัตยาธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากท่านวันนี้ดวงดาวที่มีอิทธิพลในดวงชะตาดาวมฤตยูนี่คือเลข0ความตายแล้วว่าเรานั้นมีความตายเป็นที่สุดแต่เราก็จะอธิษฐานด้วยอานิสงส์ที่เรามาได้ร่วมสร้างมาถวายลงศพแด่ผู้ไร้ญาติก็ดีแด่ผู้วายชนก็ดีเราก็จะอธิษฐานว่าขออานิสงส์บุญนี้บันดาลนี้ให้เราได้มีอายุยืนยาวเพราะว่าถ้าทายเรียกว่าทายยศทายศักดิ์ให้ทายอาทิตย์ทายรูปลักษณ์ดัดจริตให้ทายจันทร์กล้าแรงแข็งขยันให้ทายอังคารเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธปัญญาพิสุทธิ์นี่ให้ทายผัดถ้าทายจะ
ถ้าทายสุขสนุกสนานเนี่ยให้ทายสุขถ้าทายโทษทุกข์ให้ทายเสาให้ทายอายุยืนยาวให้ทายพระเกศให้ทายถ้าทายมฤตยูนี่อายุยืนยาวเราทำบุญบ่อยๆตั้งจิตอธิษฐานขอบุญที่เราได้กระทำบำเพ็ญนี้อธิษฐานให้กับท่านดาวมฤตยูดาวมฤตยูนี่คือความเปลี่ยนแปลงฉับพลันทันด่วนขอให้ได้ดีให้ได้ให้โดนนี่เพื่อขอให้ได้ให้โดนแล้ววันนี้เรามาอธิษฐานบุญกุศลแล้ววันนี้นี่ถือว่าเป็นวันอาทิตย์วันอาทิตย์นี่เรามาร่วมบุญกุศลพระอาทิตย์มีกำลังหกพระอาทิตย์มีกำลังหกเกิดจากเทวดาราชสีห์ทั้งหกสีแดงผูกด้วยผ้าสีแดงป่นเป็นผงกลายเป็นคนเกิดวันอาทิตย์จึงมีกำลังหกวันนี้มีพระอาทิตย์มีกำลังหกไม่แน่วันนี้อาจจะมีเลขหกนะหกจะไม่อยู่ไม่ข้างบนก็ข้างล่างอันนี้นี่มีเลขหกนะวันนี้เอาละครับวัดศาลาจะเข้าอีก1 คันนะครับวัดศาลาตอนนี้ดอยเต่า4212ครับตอนนี้บรรจุผูกมัดรัดตึงเรียบร้อยวัดศาลาเข้าแล้วนะครับอีกคันหนึ่งนะครับครับสมาคมกู้ภัยลำปางมาหรือยังครับกู้ภัยลำปางยังไม่มาครับมูลที่กู้ภัยลำปางมายังครับเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้ว่างแล้วนะครับตอนนี้ว่างแล้วขอสมาคมกู้ภัยจุดเมืองปานมูลที่กู้ภัยลำปางจุดแม่ตุ๋ยนะครับเข้ามาได้เลยนะครับถ้าไม่มาผ่านก่อนนะครับร่วมใจลำพูนมาได้ยังครับลำปางเมืองปานเหรอครับเมืองปานเข้ามาเลยกี่คันครับคันเดียวนะครับเมืองปานคัน1 คันนะครับเมืองปานเป็นเมืองเล็กๆเป็นเมืองน่าอยู่เป็นเมืองสงบเมืองปานนี่เป็นเมืองเล็กๆนะครับวันไหนหยุดให้ไปเที่ยวที่เมืองปานนะครับวันนี้มีข้าวกะเพรานะข้าวกะเพราข้าวร้อนๆกะเพราร้อนๆเอาไข่ดาวเข้าใส่หรือไข่เจียวนะอร่อยนักแลพอพูดแล้วก็จะหิวข้าวแล้วนะครับเมืองปานครับเข้ามาได้เลยนะครับเมืองปาน1 คันครับแม่ตุ๋ยด้วยนะครับมูลที่กู้ภัยลำปางแม่ตุ๋ยครับพร้อมหรือยังครับเข้ามาด้วยกันนะครับวันนี้เข้ามาคู่กันเลยนะครับ2 คันตอนนี้ของวัดศาลาจะสำเร็จแล้วนะครับจะสำเร็จแล้วขอทั้ง2มูลนิธิเข้ามาได้เลยนะครับครับกู้ภัยเมตตาธรรมครับกู้ภัยเมตตาธรรมศูนย์ช่วยเหลือเขตสงเคราะห์วัดน้ำพุครับเมตตาธรรมแล้วก็น้ำพุจะปิดท้ายที่ครับเมืองปานกับแม่ตุ๋ยจะขึ้นพร้อมกันนะครับเมืองปานกับแม่ตุ๋ยจะขึ้นพร้อมกันครับเจ้าหน้าที่มูลที่กู้ภัยได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับมูลที่บอกว่าถ้ายกได้เนี่ยผมจะยกทีละ2เลยว่างั้นนะโอ้ยที่กำลังเหลือล้นกำลังจะเหลือล้นนะบอกว่าถ้ายกได้เนี่ยผมจะยกทีละ2เลยใจเย็นๆนะใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆนะครับทีนี้มาด้วยกันนะครับจุดเมืองปานกับจุดแม่ตุ๋ยมาด้วยกันที่ละ20 โรงเป็น40 โรง40 โรงผ้าขาวอีก5 พับที่ละ5 พับเป็น10นะครับผ้าขาว10 พับโรงศพ40 โรงครับขึ้นพร้อมกันนะครับสมาคมกู้ภัยลำพูนครับเตรียมตัวครับสมาคมกู้ภัยลำพูนเตรียมตัวนะครับเราจะเข้าแล้วนะครับสมาคมกู้ภัยลำพูนแล้วก็เมตตาธรรมเชียงใหม่ครับเข้าพร้อมกันนะครับของลำพูนนะฮะเมตตาธรรมต่อนี้เลยนะครับเมตตาธรรมครับเมตตาธรรมจะต่อของเมืองลำปางจุดเมืองปานกับจุดแม่ตุ๋ยนะครับ
และต่อเนื่องด้วยกู้ภัยสมาคมกู้ภัยเมตตาธรรมครับหลังจากนั้นก็จะเป็นร่วมใจลำพูนแล้วก็วัดป่าวัดน้ำพุนะครับ2 วัดจะต่อเนื่องต่อกันนะครับครับวันนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเจ้าหน้าที่เร่งกำลังอย่างเต็มความสามารถอยากจะเป็นทศกัณฐ์อยากจะเป็นทศกัณฐ์มี10 มือ ทศกัณฐ์เนี่ยอยากจะเป็นทศกัณฐ์นะครับมี20 มือ20 กรเจ้าหน้าที่เร่งมือเต็มที่แล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับรอเมืองปานแล้วก็แม่ตุ๋ยจะเข้าจะที่เดียวกันนะครับก็เรียกว่าประหยัดในเวลาสถานที่ครับหลังจากนั้นจะเป็นสมาคมกู้ภัยเมตตาธรรมครับสมาคมกู้ภัยเมตตาธรรมนะครับจะเข้าต่อจากของลำปางกู้ภัยมูลนิธิแล้วก็ร่วมกตัญญูแล้วก็ชมรมตอบโต้ภัยพิบัตินี่ถึงเวลาเกิดประสบภัยก็ดีอะไรก็ดีก็จะร่วมด้วยช่วยกันในหลายๆพื้นที่ในหน้าฝนนะครับก็จะมีฝนตกหนักได้เข้าช่วยเหลือในที่ต่างๆนะครับถือว่าเป็นผู้มีจิตอาสาเป็นลูกหลานของพระอินทร์ลูกหลานของพระอินทร์นี่เป็นผู้มีจิตอาสามีนามว่าท้าวมัคควานเพราะสร้างทางครับสร้างทางทำที่สาธารณประโยชน์ให้เกิดนี่มูลที่จิตอาสาต่างๆแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันจากมูลที่ต่างๆนะครับได้ช่วยกันช่วยเหลือสังคมครับเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมก็อาศัยกำลังของทุกท่านที่อยู่ด้วยช่วยกันนะครับตอนนี้วัดศาลาสำเร็จแล้วนะครับสำเร็จแล้วได้ถอยเดี๋ยวหลังจากนั้นจะเป็นของลำปางครับลำปางจะขึ้นจะเข้าไปบรรจุนะครับลำปางจะเข้าไปบรรจุเมื่อลำปางแล้วจะเป็นกู้ภัยเมตตาธรรมเชียงใหม่ครับเมตตาธรรมเชียงใหม่หลังจากนั้นร่วมใจลำพูนกับวัดน้ำพุครับจะอีกสองสถานที่อีก2 ที่นะครับรับปิดท้ายด้วยวัดโชติกุลหมูบุญของท่านอาจารย์ไก่พลอยครับจะเข้าเป็นลำดับสุดท้ายครับวันนี้หลายท่านได้ตั้งหน้าตั้งตามาตั้งแต่เช้านะครับตั้งหน้าตั้งตามาตั้งแต่เช้ามาร่วมบุญที่เราได้ร่วมบุญอย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครได้อธิษฐานขอให้มีสุขภาพแข็งแรงสัพพะโรคทั้งหลายขอให้มาลายหายไปด้วยอานิสงส์การทำบุญถวายลงศพความตายอย่าพึ่งเข้ามาขอให้ได้อยู่ไปอีกไปอยู่ได้สัก100 ปีอยู่สัก100 ปีนะมูลที่ทุกมูลที่กู้ภัยทุกกู้ภัยนะครับให้อายุยืนสัก100 ปีนะครับจะได้อยู่ช่วยเหลือสังคมไปอีกนานๆนะครับตอนนี้วัดศาลาเสร็จแล้วนะครับมูลที่แล้วก็สมาคมเมืองปานแล้วก็แม่ตุ๋ยเข้าแล้วนะครับตอนนี้เป็นเมืองปานกับแม่ตุ๋ยจะเข้าแล้วนะครับตอนนี้ถอยรถเข้าได้เลยนะครับหลังจากนั้นจะเป็นกู้ภัยเมตตาธรรมครับกู้ภัยเมตตาธรรมแบบนี้ด้วยครับกู้ภัยเมตตาธรรมเชียงใหม่ครับได้เข้ามาได้เลยนะครับรอรถนะครับรอได้เลยเอารถมารอได้เลยนะครับกู้ภัยเมตตาธรรมนำรถเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้จะเมืองปานกับแม่ตุ๋ย40นะครับแบ่งกันเองนะครับ40 โรงผ้าขาว10 พับครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้ร่วมด้วยช่วยกัน
ได้ขนยกหีบโลงศพนะครับ วันนี้เราตอนเด็กๆเราไม่อยากไปโรงเรียน ต่อมานั้นเราอยู่ไปเราไม่อยากขึ้นโรงพัก สุดท้ายเราก็ไม่อยากจะเข้าโรงศพแต่ว่าเรามายกโลงศพก่อนนะเรามายกก่อน วันนี้ถือว่าความตายคือสหายอันสนิทชีวิตพร้อมที่จะอำลาจงพร่ำภาวนาเป็นมนตากันลืมตนวันนี้ถือว่ามาระลึกถึงมรณานุสตินึกถึงมรณานุสติเรานึกถึงครับอันนี้เป็นของเมตตาธรรมนะครับนิยมรถสไลด์วันนี้เมตตาธรรมเชียงใหม่มานะครับเข้าคู่ได้เข้าเลยนะครับถ้าเข้าไม่ได้ยังไม่ต้องเข้านะครับรอก่อนนะครับเมตตาธรรมเสร็จแล้วก็จะเป็นของเมืองครับสมาคมกู้ภัยร่วมใจลำพูนต่อด้วยวัดน้ำพุครับ2ลำพูนนครหริพุนชัยเมืองพระแม่เจ้าจามเทวีวีรสตรีแห่งหริพุนชัยนะครับอันนี้เป็นอันนี้เมตตาธรรมเชียงใหม่ใช่ไหมครับบ้านลำพูนฮะครับผมจะเข้าต่อนะครับจะเข้าต่อครับอันนี้จะเข้ามานะครับอันนี้เมตตาธรรมเชียงใหม่ใช่ไหมครับเมตตาธรรมเชียงใหม่ตอนนี้นิยมรถยกลำพูนก็มาแล้วครับครับตอนนี้มูลนิธินะครับมูลนิธิครับมูลนิธิเข้ามานะครับเมตตาธรรมเชียงใหม่หลังจากรถวัดศาลาเสร็จแล้วของตอนนี้ของลำปางแล้วนะครับของวัดศาลาเสร็จแล้วตอนนี้ของลำปาง2จุดครับจุดเมืองปานกับจุดแม่ตุ๋ยครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเมตตาธรรมแล้วก็ร่วมใจลำพูนเสร็จแล้วก็จะเป็นวัดน้ำพุครับอีก2ที่ครับวัดน้ำพุแล้วก็ร่วมใจลำพูนตอนนี้มาแล้วนะครับรถมารอแล้วนะครับทั้ง2ที่รถมารอแล้วครับวันนี้ทุกท่านที่จะได้ร่วมบุญร่วมกุศลทั้งที่ติดตามอยู่ทาง Facebook ไลฟ์ก็ดีติดตามในช่องทางโซเชียลนะครับได้ติดตามการทำบุญของวัดคันธารามนะครับสามารถร่วมบุญร่วมกุศลได้ที่ท่านที่เดินทางมาร่วมอย่างน้อย1เดือนขอให้เราได้บริจาค10 บาทเป็นต้นบริจาค10 บาทท่านผู้ที่ร่วมทำบุญนะครับอาจจะเกิดการถามว่าเราจะทำบุญอย่างไรกับโรงศพทำโรงศพนี่ต้องลงท้ายด้วย0ครับลงท้ายด้วย0สมมติเราเกิดวันอาทิตย์พระอาทิตย์มีกำลัง6พระอาทิตย์มีกำลัง6ให้ทำบุญไป60 บาทครับลงท้ายด้วย0พระอาทิตย์มีกำลัง6เราก็ทำ6 บาทไม่ได้เราต้องเติม0ไปอีกตัวเป็น60 บาทครับพระอาทิตย์มีกำลัง6พระจันทร์มีกำลัง15พระจันทร์มีกำลัง15เราจะทำ15 บาทไม่ได้เราต้องลงท้ายด้วย0เราก็ทำ150 บาทครับพระจันทร์1 เดือนเราจะเก็บไว้ทำบุญโรงศพ150 บาทพระอังคารมีกำลัง8พระอังคารนี่พระอิศวรทำมาจากไม่หิงสาคือควาย8 ตัวเราก็ทำ80 บาท80 บาทอย่างไรเพราะว่ากำลังตามกำลังพระนพเคราะห์ดาวอังคารเราเติม0เป็น80 บาทคนเกิดวันพุธจะทำบุญเท่าไหร่วันพุธนี่ทำบุญโรงศพนี่
พระพุทธมีกำลัง17เติมท้ายด้วย0ก็เป็น170 บาทครับทำเงินทำบุญ170 บาทคนเกิดวันพฤหัสวันพฤหัสเราจะทำบุญเท่าไหร่พฤหัสมีกำลัง19ลงท้ายด้วย0ก็เป็น190 บาท190 บาทคนเกิดวันศุกร์ถามว่าจะทำบุญสะเดาะนพเคราะห์ทำบุญลงศพเท่าไหร่รถตู้กู้ภัยลำปางนะครับและมูลนิธิเพชรเกษมเชียงใหม่ครับขอประจำที่รถด้วยนะครับตอนนี้สักครู่หนึ่งจะได้ตั้งขบวนแล้วครับรถตู้ของจังหวัดลำปางแล้วก็มูลนิธิเพชรเกษมเชียงใหม่ครับขอความอนุเคราะห์ได้ประจำรถด้วยนะครับวันนี้เราจะได้ตอนนี้ถึงวันพฤหัส190แล้ววันศุกร์ทำบุญเท่าไหร่คนเกิดวันศุกร์มีกำลัง21เราก็ทำบุญไปอยู่210 บาทครับ210 บาทบูชากำลังพระนพเคราะห์คนเกิดวันเสาร์มีกำลัง10ต่อท้ายด้วย0ให้ทำบุญไป100 บาทครับ1 เดือนทำ1 ครั้ง1 เดือนทำ1 ครั้งทำอย่างนี้เป็นการสั่งสมอบรมบุญครับเหมือนกับหยาดน้ำเหมือนกับหยาดฝนที่ตกลงมาชุ่มจิตชุ่มใจของเราดังนั้นวันนี้มีโอกาสได้มาทำบุญที่วัดคันธารามหากว่าไม่มีจริงๆทำ10 บาทหรือตามกำลังศรัทธาก็ได้นะครับอย่าลืมผ้าขาวนะครับผ้าขาวขึ้นรถด้วยนะครับผ้าขาวขึ้นรถด้วยทุกวันที่16ของเดือนก็จะมีการทำบุญถวายโรงศพนะครับครับเชิญเลยนะครับวันนี้มาร่วมอนุโมทนาบุญนะครับใครยังไม่รีบกลับจะได้อธิษฐานร่วมกับท่านพระอาจารย์จะได้ส่งรถลงศพนะครับกับสถานที่ภูมิลำเนาได้ไปช่วยสาธารณชนนะครับทุกคนทุกท่านตอนนี้กู้ภัยนะครับสมาคมกู้ภัยเมตตาธรรมเชียงใหม่มาแล้วสมาคมกู้ภัยร่วมใจลำพูนมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีวัดน้ำพุแล้วก็วัดโชติกุลอีก4 ลำดับนะครับก็จะร่วมด้วยช่วยกันให้สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังในการช่วยเหลือขออนุโมทนาทุกคนทุกท่านนะครับที่เดินทางมาร่วมในวันนี้ท่านที่เดินทางมานะครับร่วมช่วยกันขนย้ายครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพได้ร่วมบุญร่วมกุศลในการช่วยเหลือเกื้อกูลกันซึ่งกันและกันนะครับวันนี้ด้านหน้าคนขับรถนะครับวันนี้เพชรเกษมแล้วก็ของจังหวัดลำปางครับจะได้จัดขบวนนะครับหลังจากที่เราเคลื่อนขบวนนะครับพระพิรุณท่านก็จะมาอวยพรให้เราด้วยการโปรยสายฝนเล็กๆน้อยๆให้พรกับเรามาร่วมบุญวันนี้บุญนี้เราจะส่งให้กับแผ่ให้กับสัมภเวสีแผ่ให้กับบุญกุศลเทวดาทั้งหลายบุญกุศลนี้ก็จะให้กับเราเทพพยาดาอารักษ์มีท่านเท้าพญายมมาราชเป็นต้นนี้หลังจากเราเสร็จพิธีเราจะได้ปล่อยขบวนรถนะครับเราจะได้ประกอบพิธีครับหลายท่านเดินทางมาแล้วจะได้ขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณกราบขอพรพระพุทธปฏนี่ขอพรเศรษฐีนวโกฏครับเดินให้ทั่ววัดให้พญานาคานาคราชนะครับได้กราบขอพรที่ลานพระครูบาเจ้าลานพระบรพาจารย์9 บรพาจารย์นะครับวันนี้เราร่วมด้วยช่วยกันนะครับตอนนี้40 โรงของจุดเมืองปานจุดแม่ตุ๋ยนะครับ40 โรงผ้าขาว10 พับนะครับหลังจากนั้นก็สมาคมกู้ภัยเมตตาธรรมเชียงใหม่ครับสมาคมกู้ภัยเมตตาธรรมเชียงใหม่ต่อด้วยร่วมใจลำพูนนะครับต่อด้วยร่วมใจลำพูนครับอีก
ครับอีกนิดนึงนะครับหลายท่านก็จะได้ร่วมนะครับได้ร่วมบุญที่นี่ด้วยกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะได้เข้าประจำจุดนะครับ40 โรงผ้าขาว10 พับมาไหนขับรถตู้ลำปางนะครับขับรถตู้คนขับรถตู้กู้ภัยลำปางครับคนขับรถตู้กู้ภัยลำปางขอประจำจุดนะครับขอประจำที่รถด้วยนะครับเราจะได้จัดลำดับรถนะครับกำลังยกลงครับผมยกลงไปก่อนนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ค่อยไปขยับเนาะครับเดี๋ยวได้ช่วยกันนะครับคนขับรถตู้กู้ภัยลำปางกำลังนะครับกำลังยกลงอยู่นะครับเดี๋ยวสักครู่เมื่อเสร็จแล้วจะได้ขยับรถของท่านด้วยนะครับครับตอนนี้ครับร่วมใจลำพูนแล้วก็เมตตาธรรมเชียงใหม่ครับจะได้เข้าจอดนะครับจะได้เข้าจอดได้เข้าขนนะครับวันนี้เข้าจุดรับโรงศพนะครับครับผูกมัดรัดตึงให้เรียบร้อยนะครับครับเราจะได้นะครับตอนนี้ร่วมใจลำพูนจะเข้าแล้วก็เมตตาธรรมเชียงใหม่นะครับต่อแล้วก็ต่อมาด้วยของวัดน้ำพุนะครับวัดน้ำพุป่าศักดิ์แล้วก็วัดโชติกุลปิดท้ายนะครับอันนี้นะครับขอให้เราได้ช่วยกันนะครับวันนี้มูลนิธิทุกมูลนิธินะครับได้ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันขับไก่สำเร็จแล้วนะครับอีกนิดหนึ่งนะครับอีกนิดหนึ่งเราก็จะสำเร็จนะครับตอนนี้ร่วมใจลำพูนนะครับได้เข้ารับลงศพนะครับวันนี้เข้ารับลงศพเพื่อไปเกื้อกูลเป็นสาธารณประโยชน์กับคนหมู่มากครับแล้วหลังจากนั้นก็ได้เจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันนะครับมูลนิธิกู้ภัยทุกท่านนะครับได้ช่วยกันยกนะครับช่วยกันยกนะครับวันนี้มาแล้วได้ช่วยกันอีกนิดหนึ่งนะครับอีกนิดหนึ่งก็จะสำเร็จแล้วนะครับวันนี้ใช้เวลาพอสมควรใช้เวลาพอสมควรท่านไหนที่ยังไม่ได้ทานข้าวให้ทานข้าวนะครับให้ได้ทานข้าวครับตอนนี้ยังวัดน้ำพุนะน้ำพุเดี๋ยวรถนัดน้ำพุจะมาแล้วนะครับรถวัดน้ำพุแล้วก็วัดโชติกุลก็พร้อมแล้วนะครับแต่สักครู่หนึ่งจะปิดท้ายวันนี้วันอาทิตย์เรามีโอกาสได้เป็นวันหยุดหลายท่านอาจจะพักผ่อนอยู่ที่บ้านเราก็ใช้วันเวลาที่มีอยู่เราก็จะทำให้เกิดประโยชน์ที่สุดทำบุญให้เกิดประโยชน์ที่สุดในสำหรับวันว่างวันนี้เวลาเราอาจจะสั้นนะครับชีวิตนี้สั้นนักแล้วเราก็มาทำความดีที่วัดคันธารามนะครับวันนี้ครับได้โอกาสนี้นะครับได้เกือบจะสำเร็จบริบูรณ์นะครับเกือบสำเร็จบริบูรณ์ตอนนี้ร่วมใจลำพูนได้ยกลงได้ใส่รถแล้วนะครับตอนนี้หลังจากนั้นก็มูลนิธิเมตตาธรรมเชียงใหม่แล้วก็วัดน้ำพุนะครับวัดน้ำพุก็จะปิดท้ายด้วยวัดโชติกุลหมูบุญจำนวน20นะครับ20 โรงเมตตาร่วมใจลำพูนผ้าขาว5 มัดนะครับผ้าขาว5 มัดแล้วก็
เมตตาธรรมเชียงใหม่ผ้าขาว5 มัดนะครับก็จะได้เราจะได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในโอกาสนี้ทุกครั้งเราก็จะใช้เวลาพอประมาณนะครับวันนี้เพื่อที่ความไม่เกิดความเรียบร้อยนะครับเกิดความเรียบร้อยในโอกาสที่เรามาร่วมกันวันนี้เพราะว่าความสามัคคีจึงก็เกิดให้ความสำเร็จให้กับเรานะครับก็มีโอกาสแล้วเรียนเชิญนะครับได้ร่วมหลายท่านอาจจะได้ทำบุญด้วยแรงด้วยกำลังแรงกำลังทรัพย์นะครับวันนี้วันอาทิตย์เป็นวันหยุดที่มีคุณค่าวันนี้เราทำวันหยุดนี้ให้มีคุณค่าให้เกิดกับเรานะครับเรามาร่วมด้วยช่วยกันตั้งจิตอธิษฐานนะครับด้วยแรงกุศลที่เราทำในวันนี้นะครับจะเป็นแรงที่ทำให้เรานั้นได้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในชีวิตเมื่อเรานึกอะไรไม่ออกขอให้นึกถึงบุญที่เราได้ทำนะครับวันนี้ก็หลายท่านนะครับเดินทางมาสละเวลามาจะเป็นวันหยุดแต่ก็สละเวลามาเพื่อมวลชนเพื่อสาธารณชนเพื่อบุคคลที่เราจะได้ช่วยเหลือนะครับดังนั้นเราจะเห็นจากเหตุการณ์ต่างๆมูลนิธิก็ดีกู้ภัยก็ดีชมรมตอบโต้อะไรก็ดีหลายอย่างหลายประการก็จะเข้าช่วยเหลือบุคคลต่างๆได้อย่างทันท่วงทีได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้ถือว่ามีโอกาสได้มาสร้างกุศลคุณงามความดีร่วมกันดังนั้นวันนี้บุญที่เราได้กระทำนั้นกินไม่หมดจนกระทั่งเราได้ใช้บุญกุศลที่เราได้กระทำบำเพ็ญมานะครับวันนี้ก็ยังอีก2 มูลนิธินะครับ2 มูลนิธิรอสักครู่หนึ่งนะครับเราเกือบจะสำเร็จนะครับเกือบจะสำเร็จแล้วนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ท่านก็เมตตาธรรมมาแล้วนะครับเมตตาธรรมรออยู่แล้วนะครับเดี๋ยวน้ำพุนะครับวัดน้ำพุมาหรือยังครับน้ำพุลำพูนครับโชติกุลหมูบุญก็พร้อมแล้วนะครับโชติกุลหมูบุญก็พร้อมนะครับจะปิดท้ายให้นะครับจะปิดท้ายให้ก็วันนี้ก็ถือว่าทั้งในพระสงฆ์สามเณรนะครับก็ช่วยเหลือเกื้อกูลให้เราท่านทั้งหลายโดยเฉพาะท่านอาจารย์พระมหาบัณฑิตยนเมธีเจ้าวาดวัดคันธารามได้เป็นสะพานบุญให้กับเราได้มีโอกาสได้ทำบุญนะครับมีทำบุญโรงศพทั้งในโรงศพผู้ใหญ่โรงศพเด็กแล้วก็โรงเย็นนะครับ3 โรงก็ได้มีโอกาสได้ทำบุญนะครับคนละเล็กคนละน้อยอย่างน้อยเดือนละ1 ครั้งนะครับเดือนละ1 ครั้งนะครับเดือนละ1 ครั้งมีโอกาสได้ทำบุญเสริมบุญหนุนชีวิตนะครับทำบุญหนุนชีวิตเราจะได้ทำบุญด้วยวันนี้บันทึกบุญที่เราทำนั้นจะไม่หนีไปไหนจะอยู่ที่ใจของเราจะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติจนกระทั่งถึงความพ้นทุกข์ประสบสุขอันไพบูลย์ก็คือมรรคผลนิพพานในอนาคตการชาติหน้านนเทินวันนี้เราทำบุญนะครับให้อธิษฐานทำทานให้สละวันนี้นะครับวันนี้ตอนนี้นะครับร่วมใจลำพูนนะครับเกือบครบแล้วนะครับเกือบจะครบแล้วนะครับนี่ร่วมใจลำพูนร่วมแรงร่วมกายนะครับหลังจากนั้นจะเป็นมูลนิธิเมตตาธรรมนะครับมูลนิธิสมาคมกู้ภัยเมตตาธรรมนะครับสมาคมกู้ภัยเมตตาธรรมครับต่อด้วยวัดน้ำพุนะครับตอนนี้วัดโชติกุลหมูบุญขยับรถแล้วนะครับวัดโชติกุลหมูบุญขยับรถแล้วนะครับอันนี้พร้อมนะครับพร้อมที่จะขยับรถนะครับวันนี้ตอนนี้วัดโชติกุลหมูบุญนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ประจำรถแล้วนะครับจะขยับพร้อมเข้ามาเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
วัดน้ำพุตอนนี้พร้อมแล้วครับพร้อมหรือยังไม่ทราบนะฮะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งเราก็จะครับเราจะครับตอนนี้นะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับนี่คือความสามัคคีครับเป็นพลังอันยิ่งใหญ่นะครับผูกมัดรัดตึงให้เรียบร้อยนะครับผูกมัดรัดตึงให้เรียบร้อยนี่ร่วมใจลำพูนได้มัดให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นรถของเมตตาธรรมเมตตามีเมตตานำเราก็จะสำเร็จนะครับเมตตานำไว้ก่อนเมตตาธรรมค้ำจนโลกรอดเพราะมีเมตตาคนอยู่เมตตานี่อยู่ที่ไหนก็อยู่กับผีก็เมตตาอยู่กับผีก็ปราณีอยู่กับคนก็ดีให้นะครับวันนี้ถือว่ามูลที่เมตตาธรรมจะเข้าต่อจากร่วมใจลำพูนนะครับตอนนี้ไม่หมูปุ่นก็น้ำพุนะครับตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับตอนนี้เข้ามาแล้วเข้ามา1 คันนะครับตอนนี้ก็จะเตรียมอีก2 ที่นะครับโชติกุลกับน้ำพุนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ช่วยเกื้อกูลกันนะครับตอนนี้ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับตอนนี้อาศัยความมีแรงของเราได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับวันนี้มาทำบุญนอกจากร่วมกำลังกายแล้วร่วมกำลังทรัพย์ด้วยนะครับสละเวลาอันมีค่าของเราบางครั้งนี่อาจจะนึกว่าวันอาทิตย์เราจะอยู่กับครอบครัวแต่ก็สละเวลามาร่วมยกโรงศพเพื่อที่จะมีความปรารถนาดีให้กับชุมชนและองค์กรของเรานี่ก็ตั้งใจมาร่วมนะครับมาร่วมมาช่วยสละเวลาวันจันทร์พวกนี้ก็ทำงานปกติแต่ว่าวันอาทิตย์นี่ถือว่าบางคนนั้นเป็นวันครอบครัวจะพาครอบครัวไปนู่นไปนี่แต่เมื่อทราบด้วยว่ามีการบริจาคโลงศพเราก็จะมาร่วมบุญที่นี่ก่อนมาช่วยยกช่วยส่งเสริมซึ่งสังคมนะครับวันนี้รอสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้กับร่วมใจลำพูนเมตตาธรรมมาแล้วมูลที่ไม่โชติกุลก็วัดน้ำพุนะครับก็มาแล้วเหมือนกันนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะเข้ารับนะครับดอยเต่าก็จะกลับนะครับลำปางก็จะกลับที่ตั้งเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับจะปล่อยขบวนใหญ่เป็นขบวนพลังกุศลที่เราได้เห็นภาพเราก็จะชื่นใจว่าเราได้ทำบุญอย่างนี้เป็นประโยชน์กับการให้สังคมพัฒนาสังคมได้ชื่นชมฐานะบารมีด้วยการบริจาคนะครับการทำบุญนั้นอยู่ที่ใจของเราบริจาคตามกำลังศรัทธาเมื่อมีกำลังศรัทธาแล้วมีกำลังใจที่ตั้งมั่นที่จะร่วมบริจาคจะบริจาค1 บาทก็เป็นบุญนะครับ1 บาทก็เป็นบุญ2 บาทก็เป็นบุญเป็นกุศลขอให้เรามีกำลังใจกำลังศรัทธาที่มั่นคงแล้วทำบุญแล้วไม่เสียดายทำบุญไม่เสียดายเรียกว่าของทำบุญด้วยของน้อยจะมีอานิสงส์มากดังนั้นการทำบุญนั้นถือว่าเป็นการสั่งสมซึ่งความสุขนำความสุขความเจริญมาให้กับเราครับวันนี้โชติกุลหมูบุญมาแล้วนะครับวันนี้รถมาแล้วรถมารอรับนะครับตอนนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้เราจะจัดให้เรียบร้อยนะครับใน
ครับคาดว่าในเวลา 15 นาฬิกา 15 นาฬิกาน่าจะสำเร็จน่าจะสำเร็จทุกประการนะครับเวลา 15 นาฬิกาน่าจะสำเร็จทุกประการเพราะว่าเราจะได้ใช้เวลาในส่วนนี้นะครับได้บริจาคนะครับในโรงศพนะครับให้ทั่วถึงท่านที่มารับในวันนี้นะครับครับตอนนี้ร่วมใจลำพูนนะครับกำลังเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับร่วมใจลำพูนนะครับร่วมใจลำพูนเราจะหลังจากนั้นก็เมตตาธรรมนะครับเมตตาธรรมจะได้ขึ้นต่อเนื่องนะครับจะได้ขึ้นต่อเนื่องนะครับเอาหน้าผากเลยนะครับขึ้นเอาหน้าผากเลยนะเอาหน้าผากแตะเลยนะครับนะครับเอานิ้วครับเอานิ้วแตะเลยนะเอานิ้วแตะเลยนะเอานิ้วแตะอธิษฐานนะอย่ายิ้มนะอย่ายิ้มนะอย่ายิ้มตั้งจิตอธิษฐานขอพรครับครับตอนนี้ร่วมใจลำพูนสำเร็จแล้วนะครับเมตตาธรรมเชียงใหม่จะเข้าต่อนะครับเมตตาธรรมเชียงใหม่จะเข้าต่อในโอกาสนี้นะครับหลังจากนั้นจะเป็นวัดน้ำพุหรือว่าโชติกุลหมูบุญก็ได้นะครับทั้งสองตอนนี้โชติกุลหมูบุญมาแล้วนะครับรถมารอแล้วท่านอาจารย์บอกว่าโชติกุลจะปิดท้ายแต่จะเข้าก่อนก็ได้นะครับไม่เป็นไรเข้าก่อนนะครับโชติกุลหมูบุญเมตตาธรรมมารอแล้วเดี๋ยวรอเมตตาธรรมก่อนนะโชติกุลรอเมตตาธรรมเข้าก่อนหลังจากนั้นจะเป็นโชติกุลหมูบุญน้ำพุจะปิดท้ายใช่ไหมครับน้ำพุปิดท้ายไหมครับวัดน้ำพุจะปิดท้ายหรือว่าการที่เราจะติดตามใน Facebook วัดคันธารามทุ่งอ้อนะครับเราได้ทำบุญในหลายเฟซที่ประกาศบุญประกาศกุศลที่เราได้กระทำนะครับเดี๋ยวพิธีกรรมสุดท้ายท่านอาจารย์ท่านจะได้แผ่พลังบุญพลังกุศลให้กับเหล่าทวยเทพเทวาบอกกล่าวท่านเท้ายมราชนะครับซึ่งจะอยู่ด้านหน้าแล้วก็จะปล่อยขบวนรถให้เป็นขบวนนะครับตอนนี้เมตตาธรรมจะเข้าจอดนะครับจะเข้าจอดประจำจุดนะครับเมตตาธรรมเข้าจอดประจำจุดและหลังจากนั้นก็จะเป็นโชติกุลหมูบุญครับโชติกุลหมูบุญจะเข้าจอดเข้าคู่เลยนะฮะเข้าคู่เพื่อที่จะได้ยกได้อย่างรวดเร็วทันใจนะครับโชติกุลหมูบุญจะเข้าจอดตอนนี้เมตตาธรรมเข้าเลยนะครับเมตตาธรรมเข้าจอดนะครับตอนนี้รถจะตั้งขบวนแล้วนะครับตอนนี้ด้านหน้ารถตั้งขบวนแล้วคนทั้งหลายเห็นก็ได้อนุโมทนาพระพรหมก็ชื่นชมพระพรหมก็ชื่นชมพระอินทร์ก็อนุโมทนาญาติโยมสาธุชนที่ได้เห็นบุญกุศลที่เราได้กระทำบำเพ็ญนะครับมีการช่วยเหลือเป็นต้นนี่นึกถึงคุณงามความดีได้ช่วยกันพัฒนาสังคมนะครับอันนี้ก็เมตตาธรรมจะเข้าแล้วนะครับโชติกุลรถจอดรอแล้วนะครับโชติกุลรอแล้วเดี๋ยวโชติกุลจะขยับครั้งเดียวเข้า2 คันเลยนะโชติกุลมา2 คันจะเข้าครั้งเดียวแล้วก็ปิดท้ายด้วยน้ำพุนะครับน้ำพุครับดูด้านหลังให้ด้วยนะฮะดูด้านหลังให้ด้วยรถยาวมากนี่เข้าไปจอดข้างในนะครับเข้าไปจอดข้างในนะครับวันนี้รถนะครับโชติกุลแล้วก็สุวรรณโชติกุลสุวรรณารามโชติกุลหมูบุญนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นน้ำพุนะครับเข้ารับทีเดียวครับเข้าทีละหน่อยนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้เจ้าหน้าที่ช่วยกันยกนะตอนนี้ไกลหน่อยไกลนิดนึงนะครับไกลนิดนึงค
ครับตอนนี้ก็เมตตาธรรมนะครับ เมตตาธรรมก็จะเข้าขอแรงเจ้าหน้าที่มูลนิธินะครับได้ช่วยกันด้วยนะครับ ตอนนี้ขออาศัยแรงอาศัยกำลังทุกคนร่วมด้วยยกอย่างต่อเนื่องนะครับ ยกอย่างต่อเนื่องกับวัดโชติกุลมาแล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับ โชติกุลหมูบุญแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นน้ำพุอาจจะน้ำพุมาหรือยังไม่รู้นะ ตอนนี้เมตตาธรรมเชียงใหม่ก็โชติกุลจะปิดท้ายไหมโชติกุลจะต่อก็ได้นะต่อเนื่องเลยนะครับฮะน้ำพุไปไหนครับครับน้ำพุจะปิดท้ายนะครับ เพราะว่ารถโชติกุลหมูบุญมารอแล้ว โชติกุลหมูบุญขยับหนึ่งทีนี่เข้านะครับตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ช่วยกันนะครับขึ้นข้างบนสัก4 คนก็ได้นะครับ เจ้าหน้าที่ขึ้นสัก4 คนนะครับ ขอช่วยเมตตาธรรมเชียงใหม่นะครับ วันนี้ขอให้มีจิตเมตตานะ มีจิตเมตตาจิตเหมือนปลาเมตตาเหมือนน้ำนะจิตเราจิตเหมือนปลาเมตตาจะเหมือนน้ำเมตตานี่ร่มเย็นมีจิตเราเนี่ยเหมือนปลาอาศัยความเมตตาคือความร่มเย็นวันนี้มีจิตเหมือนปลามีเมตตาเหมือนน้ำนะครับวันนี้ขอมูลที่ได้ช่วยกันนะครับวันนี้ขออนุญาตนะครับช่วยเมตตาธรรมเชียงใหม่หน่อยนะครับตอนนี้รถใหญ่มาบรรจุได้รวดเร็วนะครับเจ้าหน้าที่ขึ้น4แล้วนะครับตอนนี้จะช่วยขยับขยายจัดสถานที่ให้พอดีพอเหมาะพองามหลังจากนั้นก็จะเป็นวัดโชติกุลโชติกุลเสร็จแล้วโชติกุลมา2 คันจะเข้าคู่ได้หรือเปล่าถ้าโชติกุลเข้าคู่ก็จะปิดท้ายด้วยน้ำพุนะครับจะปิดท้ายที่น้ำพุนะครับครับหลังจากเมตตาธรรมแล้วจะเป็นโชติกุลหมูบุญแล้วก็น้ำพุนะครับน้ำพุปิดท้ายนะครับได้เข้ามาเป็นลำดับสุดท้ายนะครับ
ข
ครับตอนนี้ก็เกือบจะครบหมดแล้วนะครับเกือบบริบูรณ์แล้วนะครับ ในขณะนี้วัดโชติกูลหมูบุญนะครับได้ขยับเข้ามาแล้ว5729เหลือแต่วัดน้ำพุนะครับวัดน้ำพุเข้ามาหรือยังเราจะได้แผ่ส่วนกุศลนะครับขยับเข้ามานะครับมาตรงนี้ก็ได้นะครับมาตรงนี้ก็ว่างอยู่นะครับตอนนี้วัดโชติกูลหมูบุญพร้อมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเป็นวัดน้ำตอนนี้วัดโชติกูลหมูบุญอีก1 คันนะครับวันนี้ครับวัดน้ำพุนะครับวัดน้ำพุเข้ามาหรือยังวัดน้ำพุเข้ามาหรือยังนะครับตอนนี้วัดน้ำพุแล้วหลังจากนั้นเราจะปล่อยขบวนด้วยกันนะครับทุกคณะเราจะปล่อยขบวนพร้อมๆกันท่านไหนหิวน้ำเชิญหยิบน้ำนะครับหยิบน้ำที่ลังขออนุโมทนากับเจ้าภาพน้ำดื่มทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพน้ำดื่มขออนุโมทนากุศลผลบุญทานทุกท่านที่ได้กระทำนะครับวันนี้วัดโชติกูลหมูบุญได้ขยับเข้ามาแล้วนะครับได้ขยับเข้ามารถสีน้ำเงินอันนี้ได้ขยับเข้ามาแล้วครับวัดน้ำพุอยู่ที่ไหนครับเดี๋ยวจะน้ำพุก็เข้ามาได้เลยนะครับวัดน้ำพุจะเข้ามาได้เลยนะครับครับสุดท้ายปิดที่น้ำพุนะครับวันนี้น้ำพุนะครับถือว่าเรามาทำทานที่ยิ่งใหญ่ทำทานก่อนใครยิ่งใหญ่ในจักรวาลกับวันนี้คุณพี่เสื้อส้มได้โพสท่าบันทึกภาพนะวันนี้บันทึกภาพด้วยความสวยงามเรียกว่าเบิกบานในบุญเรียกว่าเป็นผู้มีความรื่นเริงในบุญกุศลทุกวันที่16คุณพี่ก็จะมาคุณพี่บอกว่าจะใจจองเป็นเจ้าของรางวัลที่1รางวัลที่1เป็นของคุณพี่แต่2 3 4เป็นของพวกผมนะแบ่งกันไปรางวัลยิ่งใหญ่วันนี้ก็ให้เป็นเศรษฐีเหมือนกันทุกคนนะครับให้ทุกคนทุกท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานบุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำเครื่องทิพย์นานาเป็นวิมานทองเรืองรองโสภากับทั้งนางฟ้า1,000 บริวารเครื่องทิพย์ครั้งนี้ถึงชนนีบิดาญาณานถึงญาติทุกหมู่ครูบาอาจารย์ผลทุกญาณานได้วิมานทองฝูงเป็ดทั้งหลายนรกอสุรกายหมู่สัตว์ทั้งผองเต่าปลาปูหอยกุ้งน้อยเนืองนองจงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ตัวเรานี้ไซได้กระทำทารุณด้วยกายน้ำใจฝากไว้เป็นทุนรับเอาส่วนบุญอย่าเป็นเวรกรรมอินทาเทวาอีกทั้งพรหมมาท้าวเวสสุวรรณพระภูมิเจ้าที่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพุธทันพฤหัสบดีพระศุกร์พระเสาร์เทพพระเจ้าทั้งหลาย12 ราศีพระยมพระการจตุโลกบาลทั้ง4พุทธานาคีกินนารีกินนาราเทพเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงและชายจงอนุโมทนารับเอากุศลผลบุญนี้หนาทั้งพระสุธาคงคาวารีขึ้นชื่อว่าเข็นใจขอจงอย่าได้ไปบังเกิดมีความยากอย่าได้เห็นขอเป็นเศรษฐีคฤหบดีมนตรีพญาคนพาลอย่าได้พบขอให้ประสบคนมีปัญญาเดชะกุศลได้พ้นอสุราขอให้ตัวข้าพบพระศรีอานได้ฟังคำสอนจิตใจอ่อนโยน
สำเร็จอย่านานรุถุงเมืองแก้วกล่าวแล้วพระนิพพานดับชาติสังขารจากโลกโลกีดังนั้นเราได้ทำบุญแล้วเราจะได้แผ่เมตตาให้เทพพยาดาทั้งหลายได้รับส่วนบุญอนุโมทนาส่วนบุญนะครับตอนนี้วัดน้ำพุนะครับมาแล้วขอกำลังนะครับเรียกว่าสนธิกำลังมูลนิธิกู้ภัยตอบโต้เรียกว่ามาร่วมยกด้วยกันนะครับตอนนี้จะมารวมกลุ่มให้ยกโดยฉับพลันวันนี้จะเป็นบุญฉับพลันนะครับตอนนี้ขณะนี้วัดน้ำพุจังหวัดลำพูนได้มาแล้วจะเป็นคันสุดท้ายที่เราจะได้บรรจุลงเอาไว้นะครับตอนนี้ขณะนี้เจ้าหน้าที่มูลที่กู้ภัยมูลที่เพชรเกษมสีแดงหลายมูลที่นะครับวันนี้เมืองลี้และก็กู้ภัยเมืองปานหลายมูลที่นะครับวันนี้เมตตาธรรมได้ช่วยกันนะครับแป๊บเดียวเสร็จนะครับแล้วหลังจากนั้นเมื่อเสร็จแล้วเราจะปล่อยขบวนนะครับตั้งขบวนตอนนี้รถตั้งขบวนให้พร้อมนะครับตอนนี้รับนับ1 ถึง 20นะครับประจำรถนะครับตอนนี้ขอความอนุเคราะห์เจ้าของผู้ขับรถได้ประจำรถนะครับได้อัญเชิญพวงมาลัยจะได้อัญเชิญพวงมาลัยแล้วจะได้ขับไปนะครับใกล้แล้วนะครับกู้ภัยลำพูนร่วมใจลำพูนครับวัดโชติกุลหมูบุญก็เตรียมพร้อมนะครับรถโคบาเจ้าอินตากตะปุญโย68445729นี่ครับคันสุดท้าย3746ครับวันนี้803746ครับตอนนี้โดเรมอนนั่งเป็นกำลังใจให้กับเราวันนี้เราจะเป็นโดเรมอนจะได้มีทางเมชชีนรถจังหวัดอุตรดิตถ์อู่ช่างเบิร์ด ECU นี่หลายคันนะครับตอนนี้หลายคนหลายท่านได้ช่วยกันนะครับตอนนี้วัดโชติกุลเรียบร้อยนี่บรรจุเรียบร้อยตอนนี้เหลืออีก1 คันนะครับจะได้บอกท่านเท้าพระยายมมาราชให้พ่อจะได้ช่วยให้กับเราไม่ใช่หมอพายอะไรนะทรายกระซิบหมอทรายพายกระซิบหมอปลายทรายกระซิบนี่ท่านพระยายมจะช่วยเราวันนี้อธิษฐานวันนี้ขอบุญบันดาลนี้ให้เราได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับตอนนี้เหลืออีกนับ1 ถึง 20นะเสร็จแล้วนี่เจ้าหน้าที่ขออนุโมทนานะครับวันนี้เจ้าหน้าที่ทุกคนทุกท่านขออนุญาตได้เมื่อได้แล้วได้ประจำรถนะครับได้ประจำรถเนี่ยทั้งเป็นผู้ยกด้วยเป็นผู้ขับรถด้วยเราเป็นนายกนะเราเป็นนายกในที่นี้คือยกโรงศพเราเป็นนายกคือยกโรงศพนั้นก็เราจะได้ปลอดภัยครับลำพูนกู้ภัยร่วมใจลำพูนบารมีพระรอดพร้อมนะบารมีพระรอดพร้อมหรือยังโอ้ยเสื้อกู้ภัยนี่มีหลายแบบนะมีหลายแบบถ้าได้อย่างละแบบนี่ได้จะดีนะเอามาแขวนไว้นะเป็นที่ระลึกเนาะวันนี้อยากจะเป็นกู้ภัยลำพูนก็เป็นลำพูนเนาะจะเป็นเชียงใหม่ก็ได้จะเป็นที่ไหนก็ได้นะครับพร้อมนะครับหลายคันนะครับประจำรถเลยนะครับตอนนี้จะสำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะปล่อยแล้วนะครับรถครับจะได้กราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์นะครับจะเตรียมครับเราจะไม่ต้องรีบนะเราจะไม่รีบอย่าไปตกใจนะปล่อยเสร็จเดี๋ยวพระพิรุณจะป่วยไปนิดหนึ่งนะอย่าไปตกใจครับเดี๋ยว
เจ้าหน้าที่ท่านสารถีนะครับท่านสารถีโชเฟอร์คนขับครับขออนุญาตได้ประจำรถนะครับประจำรถอู่ช่างต๋องนครลำพูนแต่ไปอยู่ดอยเต่านะใกล้กันครับกู้ภัยสำเร็จแล้วนะครับอีกนิดหนึ่งนะครับยังไม่สำเร็จเดี๋ยวใกล้ละรออีกนิดหนึ่งนะครับจะสำเร็จแล้วนะครับช่างภาพครับเชิญครับเชิญช่างภาพจะได้บันทึกครับถ้าเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่จะส่งสัญญาณวอขึ้นนะครับได้เป็นสัญญาณแห่งการปล่อยพลังบุญเรียกว่าปลดปล่อยพลังบุญครับจำนวนโรงศพ500โรงขอบุญกุศลนี้ได้ทราบอนุโมทนาแด่เทพพยาดาฟ้าดินได้ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลเราจะห้ามฟ้าห้ามฝนนี่ห้ามไม่ได้จะห้ามคนเกิดลูกก็ห้ามไม่ได้จะห้ามความตายก็ห้ามไม่ได้แต่วันนี้เราก็ห้ามบุญนี้ไม่ได้เหมือนกันวันนี้เป็นพลังบุญที่ยิ่งใหญ่พลังบุญวิบวับนะพลังบุญนี้จะเป็นพลังบุญที่วิบวับนี่ครับเจ้าหน้าที่ช่วยกันก่อนนะช่วยกันก่อนที่ยกก็ยกไปก่อนเป็นกำลังใจให้คนข้างๆเป็นกำลังใจให้ไม่ต้องห่วงครับนี่โดเรมอนเป็นต้นเนี่ยนั้นก็เจ้าหน้าที่โชเฟอร์ครับขออนุญาตได้ประจำจุดนะครับจะได้ยกจะได้ขับเคลื่อนนะขับเคลื่อนรถทั้งปวงนะครับขออนุโมทนานะครับที่เดินทางมาร่วมด้วยช่วยกันครับขออนุโมทนาบุญนะครับเป็นพลังบุญที่ยิ่งใหญ่ครับเป็นพลังใจที่กล้าหาญเป็นหลักชัยของชีวิตครับทำงานการกิจสิ่งใดก็ให้สำเร็จครับคนขับรถครับท่านสารถีผู้ขับรถทุกคันนะครับเมื่อขึ้นรถสตาร์ทรถแล้วเปิดไฟหน้าด้วยนะครับเปิดไฟหน้าด้วยคันแรกครับเพราะใช้เวลานานนะครับเดี๋ยวนี่คุณพี่วัดศาลายังรออยู่เป็นกำลังใจให้ นะครับคนละขับขอแต่คนละขับก่อนนะครับเพราะว่าคนละขับเมื่อสตาร์ทรถแล้วเปิดไฟหน้าให้ด้วยนะครับเปิดไฟหน้ารถให้ด้วยนะครับเป็นพลังบุญเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตนะครับขอให้ได้เปิดไฟหน้าแล้วก็หลังจากนั้นคนขับรถนะครับประจำรถนะครับวัดน้ำพุบอกว่าไม่น่าเป็นคนสุดท้ายเลยนะครับครับขออนุโมทนาบุญนะครับกู้ภัยร่วมใจลำพูนครับบารมีพระรอดขังกระเทียมดีลำไยดังกระเทียมดีกระเทียมดังนี่นะพระธาตุศรีหฤพูนชัยดิโอ้เมืองเจ้าแม่จามเทวีศรีหฤพูนชัยครับยังอีกนิดนึงนะครับครับคนขับรถดอยเต่าครับดอยเต่าช่วยอยู่หรือเปล่านี่ดอยเต่ากู้ภัยสุเทพเขตดอยเต่าปงทุ่งนี่อำเภอดอยเต่าประจำรถนะครับกินข้าวอิ่มหรือยังครับกินข้าวอิ่มมากดูแลกันไปนะค่อยๆนะครับสตาร์ทรถเปิดไฟด้วยนะครับสตาร์ทรถเปิดไฟครับผมตอนนี้ทุกคันพร้อมนะครับวัดศาลาครับวัดศาลา8970ครับ8970ครับพร้อมนะครับอนุโมทนาบุญทุกคนนะครับวันนี้หลายคนหลายท่านได้ยิ้มให้กับบุญครับยิ้มรับบุญครับวันนี้ยิ้มรับบุญรถหลวงปู่ครูบาอินตาวัดศาลาชัยครับอนุโมทนาครับ6844วัดศาลาต่อเนื่องนะครับ2คันต่อเนื่องเลยครับคุณพี่ครับอีกคันหนึ่งไปไหนแล้วครับอีกคนหนึ่งไปไหนคนละขับกำลังช่วยอยู่นะครับคนละขับอีก1คันต่อด้วย8970ครับต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องเดี๋ยวเปิดไฟนะครับเปิดไฟหน้าด้วยเปิดไฟหน้าให้ด้วยท่านอาจารย์บอกว่าให้เปิดไฟหน้าแล้วรถนำขบวนครับพร้อมหรือยังครับรถทุกคันครับรถทุกคันพร้อมนะครับให้เวลานับ1 ถึง 10นะครับให้เวลาครับคนข้างๆกรุณาขึ้นรถด้วยครับคนข้างๆกรุณาขึ้นรถครับขออนุโมทนาวันนี้ดอยเต่าสายบุญหลายคนหลายท่านลูกหลานพระธาตุเจ้าดอยกึ่งนี่พญาศรีสู่ข
ของดอยเต่านะครับวันนี้ขึ้นรถประจำรถนะครับประจำรถวันนี้ตั้งจิตอธิษฐานครับบุญนี้กุศลนี้ขอให้ผลนี้โดนบันดาลให้เราท่านทั้งหลายครับรอสักครู่หนึ่งนะครับเราจะได้ประกอบพิธีรถคันหน้าพร้อมหรือยังครับพร้อมไหมเดี๋ยวรอลำพูนครับลำพูนผูกมัดรัดตึงให้เรียบร้อยครับด้วยความไม่ประมาทจะปิดท้ายด้วยโชติกุลสุวรรณารามหมูบุญครับด้วยความชำนาญวันนี้เราจะปล่อยเราจะได้เปิดขบวนจะได้เปิดไซเรนแล้วก็จะนำทุกท่านได้เดินทางขบวนนะครับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับโดยท่านสารถีคนขับทุกคนทุกท่านนะครับที่เสียสละขอขอบพระคุณกู้ชีพกู้ภัยทุกหน่วยงานครับที่เดินทางมาร่วมด้วยช่วยกันได้สร้างสรรค์พลังนี้ให้กับสังคมไทยให้อยู่อย่างมีความสุขครับโดยเต่าพร้อมครับตอนนี้ยังของเมืองลำปางเมืองปานแม่ตุ๋ยพร้อมครับสุวรรณารามโชติกุลสุวรรณารามพร้อมนะครับอย่างน้ำพุครับน้ำพุขึ้นรถนะครับสวัสดีครับครบโชคดีเหมือนกันนะครับเนอะนะครับเดินทางกลับโดยเต่ามาคราวหน้า16คราวหน้าเอาไปแห้งมาเลยนะของดีโดยเต่าต้องมีมะนาวครับมะนาวครับวันนี้รถพร้อมครับพี่พร้อมไหมครับครับเดี๋ยวนะครับเจ้าหน้าที่จะให้สัญญาณครับวันนี้เจ้าหน้าที่วิ่ง4x100ครับตอนนี้ตรวจดูตรวจตาให้พร้อมครับครับไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบครับตั้งพร้อมนะครับทำใจให้สบายครับพร้อมนะครับทุกท่านพร้อมที่จะได้เปิดพลังบุญพลังกุศลนะครับขอพลังบุญพลังกุศลนี้ได้ทราบแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวาอารักษ์พระสยามเทวาธิราชท้าวจัตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่เทพยดาฟ้าดินที่ได้ปกปักรักษาวัดคันธารามแห่งนี้และสยามประเทศและทุกท่านที่ได้เดินทางมาให้ได้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพได้ช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติให้ยิ่งขึ้นไปขออนุโมทนาในกองบุญกองกุศลท่านเจ้าภาพผู้ร่วมทำบุญทั้งได้เอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดีได้ตั้งใจทำบุญแล้วขอบุญกุศลนี้จงเป็นปฏิพรย้อนสนองให้เราท่านทั้งหลายได้มีความสุขความเจริญความรุ่งเรืองในชีวิตได้มีอายุยืนยาวนั้นอยู่ราวร้อยจะมากจะน้อยตามปรารถนาทรัพย์สินเงินทองให้ไหลนองเนืองมาดังสายธาราอย่าได้ขาดหลุดมือยศศักดิ์โสพลผู้คนเรื่องลือเกียรติก้องระเบือด้วยคุณงามความดีดังนั้นขอให้คุณงามความดีนี้จงติดตามรักษาเราท่านทั้งหลายไปในทุกภพทุกที่ทุกสถานในการทุกเมื่อจนกระทั่งถึงความพ้นทุกข์กล่าวคือพระนิพพานในอนาคตการชาติหน้าน้นเทินนะครับตอนนี้ครับบัตรนะครับได้เต่าออกเลยนะครับครับโชคดีนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพครับวันนี้กลับสายใต้ทั้งห้วยห้อมแล้วก็ช่างโน่นะครับวันนี้อนุโมทนาสาธุครับดอยเต่าเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับคุณพี่แล้วก็วัดโชติกุลหมูบุญครับปิดท้ายด้วย5729 5542เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกคนทุกท่านครับอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุครับขอให้ผู้ร่วมพิธีทุกคนทุกท่านได้ประสบแต่ความสุขความเจริญในชีวิตขอให้บุญกุศลนี้ติดตามรักษาเราไปในที่พบทุกที่ทุกสถานในการทุกเมื่ออย่างยิ่งครับขออนุโมทนาครับขออนุโมทนาผู้ร่วมบุญร่วมกุศลเป็นแรงกำลังสำคัญนะครับเพื่อพัฒนาสังคมขออนุโมทนาในบุญกุศลทุกคนทุกท่านครับ
ครับวันนี้ขออนุโมทนาเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ เจ้าของโรงทานมีข้าวไข่เจียวเป็นต้นนะน้ำดื่มน้ำแดงจะถูกจะแพงน้ำแทงไว้ก่อนดังนั้นก็เดี๋ยวรอสักครู่ท่านพระอาจารย์จะประกอบพิธีขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ตำรวจตรวจชายแดนวันนี้ได้รับความกรุณานี่เทวดาได้ป่วยปลายพระพิรุณมาให้เราได้รับทราบได้อนุโมทนานี่บุญนี้ถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับศักดิ์สิทธิ์เป็นพิธีที่นี่เทวดาท่านยังมาอนุโมทนาด้วยการส่งพระพิรุณมาป่วยปลายโดยเล็กน้อยและหลังจากนี้นู่นนะครับ4 โมงเย็นถึงท่านถึงจะลงมาอีกทีหนึ่งนะครับช่างภาพจะได้บันทึกภาพวันนี้ SP Media ใช่ไหมฮะ SD Media นะครับได้ช่างภาพวัด 4G วันนี้ช่างใหญ่ชัยมงคลนะชัยมงคลอย่างก็ชัยมงคลศิลป์นี่ถือว่าคุณภาพนี่ช่างบอยวันนี้มาหมดนะครับมาครบเครื่องเสียงเจ้าน้อยเกษมเชียงใหม่นะครับวันนี้มาครบทีมงานคุณภาพครับแก้วแต่คุณพี่อะไรนะบริษัทอะไรนะช่างภาพอะไรนะฮะเพจดีที่ได้เที่ยวนะครับวันนี้มีหลายเพจนะครับติดตามรับชมอนุโมทนาบุญนะครับวันนี้เราจะประกอบพิธีแผ่บุญแผ่กุศลนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยท่านอาจารย์พระมหาบัณฑิตจะเมตตามาแผ่บุญแผ่กุศลการแผ่เมตตาการแผ่กุศลนี้ถือว่าเป็นหัวใจหลักเมื่อเราได้ประกอบพิธีกรรมทั้งหลายทั้งปวงแล้วเราจะแผ่เมตตาไปถึงเทพพยาดาฟ้าดินผู้มีพระคุณทั้งหลายในล้านนาบอกว่า7 เจ้นเป็นเก้าเจ้นเป็นแดนแสนเจ้นขคุณเป็นขนาดเราจะแผ่เมตตาไปให้กับทุกคนทุกท่านครูบาอาจารย์ผู้มีเมตตากับเราจะแผ่เมตตาอนุโมทนาให้กับผู้มีพระคุณทั้งหลายมีบุรพจารย์บิดามารดาและเทพเทวาอารักษ์ผู้ที่สิงสถิตณวัดคันธารามแห่งนี้ให้รับทราบประการอีกหนึ่งนั้นเราจะได้บอกกล่าวท่านยมมาบาลท่านยมมาราชให้ได้รับทราบอนุโมทนาในวันนี้ว่าเราท่านทั้งหลายมีท่านอาจารย์พระมหาบัณฑิตยานเมธีเจ้าวาดวัดกันธารามและเราทุกคนทุกท่านได้ประกอบกองบุญกองกุศลได้ถวายโรงศพ500 โรงโรงเย็น7 โรงโรงศพเด็ก40 โรงและผ้าขาวห่อศพน้ำมันเผาศพและประการสำคัญเราได้ถวายกองทุนบุญศึกษาแด่พระสงฆ์สามเณรและบุญเวชภัณฑ์เภสัชถวายอุปถัมภ์แด่ภิกษุสงฆ์ผู้อาพาธในบวรพุทธศาสนาเราจะได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับท่านที่ได้มาร่วมพิธีในวันนี้ขอบุญกุศลนี้ติดตามรักษาเราจนกระทั่งถึงความพ้นทุกข์ประสบสุขอันไพบูลย์กล่าวคือมรรคผลนิพพานสักครู่หนึ่งท่านอาจารย์จะได้เมตตามาประกอบพิธีให้กับเรานะครับได้เป็นพลังบุญกุศลนี้เป็นการแผ่เมตตาเป็นที่สุดของพิธีนะครับการแผ่เมตตานี้เมื่อครั้งพระเจ้าพิมพิสารได้ทำบุญใหญ่บังเอิญว่าพระเจ้าพิมพิสารท่านลืมครับท่านลืมกรวดน้ำและแผ่กุศลให้กับญาติเป็ดผู้เป็นญาติของท่านจึงมากล่าวอยู่4 คำเรียกว่ากว่าจะขึ้นมาจากขอบนรกได้นี่ใช้เวลานานกว่ามาถึงที่ขอบกระทะมา4 คนกล่าวได้4 คำกล่าวคนละคำว่าทุสะนะโสอย่างนี้เป็นต้นเราเพราะว่าพระเปรตพระเจ้าพิมพิญาติพระเจ้าพิมพิสารเราลืมกรวดน้ำให้กับญาติวันนี้เราจะได้กรวดน้ำแผ่เมตตาเป็นพลังบุญพลังกุศลหลายคนหลายท่านอาจจะไม่ได้ทราบว่าพลังบุญพลังกุศลที่เราได้ทำนั้นมีพลังมากเพียงว่าเราทำเล็กๆแต่ก็เป็นพลังมากมีนางเทพพยดานางเทพพยดานางหนึ่งนั้น
ไม่ได้ทำบุญอะไร เพราะว่าเมื่อตอนเป็นคนนั้นมีกำลังน้อย มีกำลังไม่มาก มีกำลังไม่มากแล้ว มีกำลังน้อยกำลังทรัพย์น้อยทำบุญก็ยากลำบาก นางมีแต่เข้าตอกวันนั้นพบพระปัจเจกได้มาโปรดบิณฑบาตนางก็เลยทำบุญด้วยข้าวตอกของนาง ปัจจุบันก็อาจจะเป็นข้าวโพดครับในโอกาสนี้ก็จะได้ร่วมประกอบพิธีนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับในพิธีการนี้เราท่านทั้งหลายจะได้แผ่เมตตาแผ่บุญแผ่กุศลให้กับเทพยดาฟ้าดินได้รับทราบได้อนุโมทนาในกองบุญกองกุศลกับเรารอสักครู่หนึ่งนะครับจะได้ประกอบพิธีนะครับSD Media รอสักครู่จะได้บันทึกภาพนะครับวันนี้นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะครับเราจะได้แผ่เมตตาแผ่กุศลส่วนบุญนี้ให้ได้รับทราบได้อนุโมทนาในกองบุญกองกุศลร่วมกันนะครับวันนี้ถือว่าเป็นพลังบุญที่ยิ่งใหญ่ครับพลังบุญที่กุศลที่เราร่วมกันได้สร้างพลังเป็นบุญนี่เป็นพลังอัศจรรย์อยู่กับใครอยู่กับคนคนก็รักอยู่กับเทวดาเทวดาก็ไม่ไล่หนีนี่เป็นพลังบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับบุญจะนำพาให้เราพบแต่ความสุขความเจริญขอรัตนาบุญกุศลที่เราทำตั้งแต่อดีตชาติจนกระทั่งถึงปัจจุบันชาติที่เราได้กระทำมาจนกระทั่งถึงณการบัดนี้มีการถวายโลงศพจำนวน500โรงเย็นอีก7โรงศพเด็กอีก40โรงและกองบุญกองกุศลมีทุนการศึกษาแด่พระสงฆ์ทั่วสังฆบณฑลทั้ง4ทิศและ8ทิศนะครับวันนี้เราจะได้น้อมนำตั้งจิตอธิษฐานนะครับได้แผ่บุญแผ่บารมีในเบื้องต้นเราจะได้แผ่บุญแผ่บารมีให้ตนเองด้วยการตั้งจิตว่าอะหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุกโขโหมิปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิปราศจากเวรอัพยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากการเบียดเบียนอานิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตนังปริหารามิจงมีความสุขรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นพันทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหนตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อนีคาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหะรันตุจงมีความสุขรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเทินเราจะได้แผ่เมตตาให้ตนเองให้แด่สรรพสัตว์และผู้มีพระคุณทั้งหลายเดี๋ยวจะได้ประกอบพิธีนะครับได้บอกกล่าวเราทวยเทพเทวามีท่านพระยายมมาราชมีท่านพระยายมมาราชเป็นต้นเป็นประธานในกองบุญกองกุศลนี้ครับในโอกาสนี้ถือว่าเป็นพิเศษนะครับเป็นบุญพิเศษที่เราท่านทั้งหลายได้ทำร่วมกันการที่เราจะได้มาพบกันและได้มาร่วมบุญกันอย่างยิ่งใหญ่ทุกวันที่16ในวันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ยากยิ่งเป็นสิ่งที่ยากยิ่งนะครับสักครู่หนึ่งนะครับเราจะได้ร่วมบุญกันอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวจะได้แผ่พลังบุญพลังกุศลให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายพลังบุญพลังกุศลที่เราจะได้กระทำบำเพ็ญนี้จะได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับได้บันทึกภาพได้เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะครับวันนี้รถขบวนทุกขบวนวันนี้ได้กลับเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วก็เราจะได้ประกาศจุดแผ่พลังกุศลนี้ให้กับบอกเก่าเราทวยเทพเทวานะครับครับในโอกาสนี้ก็จะได้ประกอบพิธีนะครับในเวลาที่ได้ถึงความพร้อมเพรียงของคณะนะครับเราจะได้ร่วมบุญร่วมกุศลครับรอสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อที่พิธีการทั้งปวงนี้จะได้สำเร็จและได้แผ่เมตตาไปถึงอย่างเทพยดาฟ้าดินมีท่านพระยายมมาราชพุทธนักน้ำนาคีพระเมตตรณีเจ้าที่วันนี้ขออนุโมทนาขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับวันนี้ถือว่าได้ร่วมบุญในตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงในเวลาเย็นที่เราได้สร้างพลังบุญอันยิ่งใหญ่นะครับที่เราจะได้ร่วมกันในโอกาสนี้ถือว่าเป็นพลังบุญที่สำคัญนะครับเราจะได้แผ่เมตตาแผ่บารมีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายถือว่าเป็นความโชคดีของเราที่ได้มาร่วมบุญนะครับวันนี้ได้มาร่วมบุญเป็นบุญประจำปีการที่เราจะได้มีชีวิตรอดในแต่ละวันนั้นถือว่ายากเราความเป็นไปด้วยความลำบากนะครับเป็นไปด้วยความลำบากเราก็จะมีโอกาสได้มาทำบุญอย่างนี้นะครับได้ทำร่วมกันนะครับได้ทำร่วมกันอย่างนี้เป็นต้น
ตั้งจิตอธิษฐานบุญบันดาลที่เราได้กระทำกับรอสักครู่หนึ่งนะครับเราจะได้ประกอบพิธีในการถวายครับในเวลานี้เป็นเวลาเย็นเป็นเวลาที่เราจะได้แผ่บุญแผ่กุศลร่วมกันนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้บันทึกภาพทั้งภาพนิ่งและก็ภาพเคลื่อนไหวพลังบุญนี้จะได้ส่งผลให้กับทุกคนทุกท่านให้เราได้รับทราบได้อนุโมทนาเมื่อได้รับทราบได้อนุโมทนาแล้วจะได้ดลบันดาลให้เราท่านทั้งหลายได้ประสบสุขให้ยิ่งขึ้นไปบุญกุศลที่เราได้กระทำมนต์ในโอกาสนี้นะครับจะได้แผ่ไปถึงยังพระยาอินทร์พระยาพรหมพระยายมมาราชโคดนักน้ำนาคีพระเมธธรณีเจ้าที่อันรักษาวัดกันดารามแห่งนี้และบ้านเรือนของเราจะได้แผ่กุศลนี้ไปถึงยังนวคาตทั้ง9มีอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และไปถึงอย่างนักขัตฤกษ์ทั้ง27มีอัศวนีเป็นต้นมีรวติเป็นที่สุดเราจะแผ่ส่วนกุศลนี้ให้กับผู้มีพระคุณทั้งหลายให้ได้รับทราบได้อนุโมทนามีปู่ย่าตายายญาติญาติกาและบุรพาจารย์เราจะได้อุทิศส่วนกุศลนี้เมื่อท่านรับทราบได้อนุโมทนาแล้วจะเป็นบุญที่กลับมาปกปักรักษาเราให้อนุโมทนายิ่งขึ้นไปครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ตั้งจิตแผ่เมตตาบอกกล่าวเราเทยเทพเทวดานะครับมีท่านพระยายมมาราชเป็นต้นในขณะนี้ท่านอาจารย์ได้เมตตาจะได้มาประกอบพิธีกรรมในขณะนี้ครับจะได้ชักภาพเตรียมพร้อมครับจะได้บันทึกภาพเราจะได้สวดพระคาถาแผ่เมตตาให้กับบอกบุญแด่เทวดาทั้งหลายให้ได้รับทราบได้อนุโมทนานะครับพระอาจารย์มาถึงแล้วเจ้าหน้าที่จะได้จุดเทียนชนวนให้นะครับเจ้าหน้าที่จุดเทียนชนวนให้ท่านพระอาจารย์ไฟเนี่ยอาจารย์เดี๋ยวจุดเฮ้ยมีที่ก่อนน้ำให้หน่อยไปแช่มาพี่ครับเราจะได้หลังจากนั้นท่านพระอาจารย์จะได้กับเราจะได้ตั้งจิตอธิษฐานร่วมกับท่านพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์จะได้จุดไฟก่อนไหมครับจุดไฟก่อนแล้วก็กวดน้ำต่อเนื่องนะครับกับเราจะได้ตั้งใจร่วมบุญร่วมกุศลจะได้สวดพระคาถาได้บอกกล่าวเราโดยเทพเทวาให้ได้รับทราบได้อนุโมทนาในกุศลบุญทั้งหลายที่เราได้กระทำในวันนี้นะครับจะได้ท่องแผ่เมตตาให้กับเทพยดาอารักษ์ณสถานที่แห่งนี้ท่านพระอาจารย์จะได้นะครับเพลงจะได้ขึ้นนะครับจะได้สวดพระคาถาแล้วก็เพลงก็จะขึ้นได้ประกอบอนุโมทนาในกุศลบุญทั้งหลายที่เราจะได้ร่วมกันในโอกาสนี้นะครับช่างภาพจะได้บันทึกภาพนะครับเราจะได้
ครับเปิดเพลงได้เลยนะครับได้กรวดน้ำแผ่บุญกุศลนี้นะครับแผ่เมตตาบุญบารมีบอกกล่าวเราโดยเทพเทวดามีท่านท้าวเวสสุวรรณอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธยะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายัคขพันตาพัทุพัทพระภูริโตเวสสะภูสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธยะบัดนี้พิธีการทั้งปวงได้สำเร็จเสร็จสิ้นสมบุญสมศักดิ์ศรีสมบุญบารมีสมความดีที่เราได้กระทำบำเพ็ญมาได้อนุโมทนาสาธุสาธุสา